ตุนีขยัดข้าสอมนี่เลสกิตุนี่เลสอมนี่เลทุมอันนี้ปีเสียงทนวมตะกินองจังสักอิบยักไปเสียมินธนาเข้มตัวตั้งมาสตาเฮน Bible study อินอิโซนี่ปีนี่ลีนาฮิตาอินาหุ่นนวมตะกินอิกิปัตถินาดิ่งอินาเสียทางเรเวนจินตันทางเสียทางอินาอามันหุ่นงับสักเห็นละอีเวกินะดิ่งโตอินะโตปาจะตักนาตัวดิ่งโตเดียไอมะมาจงมีมาเกี่ยบนาในนะอากิงเขียนเสียทางหุ่นเตียงงับสักนาดิ่งนะเจ้านี่ทุกเงินนี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา Amen praise God ฮาเลลูยา นุ่งดำมักนองไอโตปา Amen โอ้ Amen Bible study โตปาอุปนาลายกิลจินโตปาทุกิลเงกโตปาเคเลตินตัว Oh hallelujah Amen น้องกิปัสสักตัวโตปานิพิกาลีนา Praise โต the ปา Lord จิน Amen ตานิพิกาลีนาจังองต้นปีองวัลโซพิวานันโตปานาตัวลุงดำคงเนี่ยตัวนี้ Amen ปีโตปานาเซมปามูลกรรมโตปานาลอนซาบังลองเอล่าอมัวกรรมนักแกงไงบางโตปังแกงเงียตาอินสะท้าวนิลินาโตปานาขาวางเลยนะเต็มตัวเงียตาอินโอ้อาซาไงเต็มโตปาซากเลยไงนาเปกเลวินลุงลูตะกิมเจียมเตะเทียนุนตาปีนาอากาสวดเทดินโตปานังเอ็นทุพางเปียกสักตาอินนาเซียบางโตปากวลโซนานองเปียกเองลงกุลินมินมันพระเบลนายสุนัมินตะทงเงินินนักขุดตะคงแก่ปูฮีอาเมนพุทธเบียงอินโตปามินปะตอยคอมินะอนุวามินตุดิงฮีหังใครเละอุบนาลายกิลจีน่าสุงะนี่มาสเปนเป็นนี่นะอุบนาขัดเบกอนุงตาอุบนาชุมานทุตักอุบนาขัดเบกจีนอีเกนะตัวอุบนาบางเฮียมจีอีเกนมันเกฮีอันนี้นี่นะปอลปีอาหุนจุยกุบเขียนนะหุนสุงปานุปอลปีอิบุลปีฟาวเดชั่นอิจิเป็นเจสูฮีปีตาเตไอซงอินโซลตักเตไอซงอินะปอลปีตัวมเตฮิโลอินะอบุลปีเจสูอิจิอีเกนฮีตัวตักเชียงอินะนุงนี่ปีนี้ตักเชียงอินะบังเกนอิเฮียมชิเลอพอกลายยมตัมโมนุ่งนี่ปีน่าอีเกนอพกอะไรมีอะไรกว่าอิสราเอลอปุกนาโอลิฟเฮียงอากิตันนาตัวจิเกนเฮียงอินตุนินบังเกนดิ้งเฮียมชิเลโมนาเลโมไม่นาเกนดิ้งฮังอาตูนี่ตันเชกอีเกนเป็นเบลมิมัลดิ้งตำล้นไหนล้นตุนินตอมขาอิเฮลคดิ้งอาอาหวมปีอตางปี general วิเวกเกนอิมันนี่นะทุงไงดันอนุวมดิ่งนะตัวได้นะกิเกนเฮียงฮาเลตุนีทุลูดิ่งบางเฮียมชิเลโมนาชิเนเลเวกินะโมไม่นะโมนาเลโมไม่นะทุเยนไลเสียงโทมุนขัดอิสิมมาสันวามิฮีโรมาเลียนกุกอเนวสอมนิเลทุมนาโรมอเลียนกุกอเนวสอมนิเลทุมนาไปเสียนทุงไงนี่มหางเฮียมจิเลโมนาอินทามันหงเปียกเป็นสีนาฮิอาอหิจงอินอิโตปาจิสคริโตอิกิโปลมันินไปเสียนหงเปียกหงเป็นนุนตากตอนตุงนาอหิฮี The wage of sin is death โมนาทามันินสีนาฮีไอยองเจสุโดยกิโปลนาหางนะไปเสียนตุงโตไปเสียนหงเปียกของนุนตากตอนตุงนาจิฮีอีหุ่นเป็นในหลังอาหิมันนี่นะ PowerPoint ตกงกิตำกินาบวยบทกิจังขังมันไงเราเปลี่ยนฮีตัวน่ะตัวเล่โมนาอิจิบางเฮียมจีอามาสเป็น the definition of sin what is sin โมนาอิจินบางโมนาเขียนนาบางอาเขียนนาเป็น separation ฮีนะโมนาอาเขียนนาเป็นกิเขียนนาฮีโมนายจีเป็นบางองค์กิเห็นสักทีบางจีดานกิเห็นจีเป็นเนี่ยจังเห็นตัวดิ่งเฮียงตัวเล่โมนาอีอักเขียนนาเป็นเบลกิเห็นนา separation ไอฮิเล่โมนาอีทามัน the result of sin โมนาอี
aga pen bang hiam chile si na hi mo na khen na bang ki khen na ifakin ki khen na chene le mo na thaman bang si na death mo na thaman si na hiตัวเล่โมนาอิจิเป็นก้อยปันกิปันาเลยตุงปันกิปันโมอาฮิเกเลจูเอสปันกิปันโมก้อยปันกิปันเฮียมจิเลโมนาอิจิเป็นเบลวานตุงปันกิปันอีวานตุงปันจิเนเลโมนาเป็นเลยตุงปันกิปันโลฮีตัวเล่โมนาอโบลขัดออกมาอีเว the creator of sin โมนาอโบลเป็นกัวหิริมวนตัวเงนนั่นแหละเหตุปินาโตSatan ซาตานเป็นโมนาอเปียงสักป่าเป็นอามินซาตานคิดจิโลบางคิดจิฮิมจิเลลูซิเฟอร์คิดจิฮีวันตุงมีอามังหนพิคัตเตสุงปันอเลียนมาตัมพิเตโอมินะตัวสุงปันนะเครูปหลักอเลียนเป็นอามินเป็นจิงโซลตาปาจงคิดจิลูซิฟาฮีนะฮีลูซิเฟอร์นะอามาสุงะกิพัดสักนากิเลสสักนา pride I will เกี่ยมาอินปัสเซียนบางเงินก็คิบอลดิ้งเกี่ยมาอินนะสร้างเป็นปัสเซียนตะปาตะคิขลคมนักอมดิ้งเกี่ยมันเสียงทอเป็นมุนักไปดิ้งเกี่ยมาจีอิสราเอลเซนโอเลียนสอมเลลีอันเอลสอมเลนีปันสอมเลงไอซิมตักเชียงอินะตัวลูซิฟาอินะอลุงซิมซุงากิเลสสักนาปัสเซียนตกิกิมดิ้งปัสเซียนตกิบัดดิ้งทุเรนอมนาอังไงสุนนาปานินะปัสเซียนนลุงซิมานลอยมันนะจีนะตัวลูซิฟาเป็นถ้าขัดทุนถูกแค่นี้นะตัวคิดจะอามินตัมปีตักในนะซาตานเจ้าจงโดยมังป่าเจ้าจงอินเบลเจบุบเจ้าจงต่างลายกูปีเจ้าจงอินนะอามินตัมปีตักในฮีตัวมันเนี่ยนะโมนาองโบลเขียปะโมนาอีฟังดาพิปาเป็นกัวเฮียมจิเลโมนาอันนี้มาอามินเป็นบางทีดิ้งลูซิฟาฮีลูซิฟาโมนาอันนี้คิดตักเจ้าอามินเป็นลูซิฟาจิตัวคิดสำเงินนอเรานะซาตานจิบางไอจงอินตัวคิดตักเจ้าอินะโดยมังปาจิตเออินะกิสัมสุกิจิเกนัวมังมัลขัดกะเฮลขากเลยองทวบนัวเราดิ้งไกมันนะไปเซนนัวมียังอินซินจง definition ตามพิดาเกนดิ้งโอมินะอายังตัวจะโตมันสักดิ้งยังตัวเล่PowerPoint next เอ็นเลยหังตัวนี้นะโมนานัมปีลีอาจจะเรียกนะนัมปีทุมินเกนดิ้งหิงนัมปีลีนะอาขัดนาเป็นนะ origin of sinโมนาองกิปัดเขียนนาก้อยเต็งเฮียมจิเลวันตุงมีเตสุง among the angels วันตุงมีเตสุงองกิปัดเขียนมาเสเป็นนี่ among มางไล่ตัวเกลียงตมโซหิมันนะวันตุงมีเตสุงโมนาองกิปัดเขียนมาเสเป็นเดน่าอีกเกนเต็งจินี่อะไรเซนโอมุนเป็นอิสราเอลเซนโอเลียนสอมเลลีอันเอลสอมเลนีปันสอมเลงเอซิเกลไลเซนโอเลียนสอมเลเกียอันเอลสอมเลนีปันสอมเลงลูกาไล่เสียงโทอเลียนสอมเลยสักอย่างตักเชียงนะเจสุยนะซาตานเป็นวันตุงปันอักิสัตเขียดสุกมูฮีเกเกียบังนะมันลางโซเจนฮิจีไอเบอามาซาดกันเป็นมุมาโลเดียมาต่อตัวตักเชียงนะฮีออริจินอฟซีนักจิโมนาองกิปัดเขียนนะเป็นนัมเบอร์ขนาดวันตุงปันกิปันเขียนวันตุงมีเตสุงไอฮีนะมังมุนาไล่เสียงโอเลียนกุกอันเอลทุมปันลีซิมตักเชียงนะต่างลายกูปีจงอักิจิตัวอีนะอเมย์ตัวอักษิตอาซาตักเจียงอินะเสทุมสัวเสขัดสาธิยจีมุนกิมันินลุยสิฟานโมนาอันนี้ตักเจียงอินะวันตุงปันไปเสอโฮลเขียนตักเจียงอินะวันตุงมีเสทุมสัวเสขัดเขมมันโจฮีจีฮีตัวนี้ origin of sin among the angels วันตุงมีเตสุงะโมนาอมตักเจียงตัวโมนาอโบลเป็นไม้เทโมไม้เทโลอิดจีง่ายสุดตักเจียงอินะปีตานี่นาเลียนนี่อันเอวลีซิมตักเจียงอินะอามาเตปัสเซียนทุกเห็นดิ่งเบกงาคินะคมเมียปีสุงะเขียนสายนอมฮีจีฮีอเขียนวันตุงมีเตซาตานไอซงอินอามานุงจุยวันตุงมีเข้มเปลเสตุมโซเสขัดเตอโมนาวอกิสิกิเทนาดิ่งนะลำปีขัดจงอมลวินะโมกิสิกินาดิ่ง second chance ขัดจงในโลฮี origin of sin มันตาเฮียงวันตุงกิปันลูซิฟายองบอลเขีย God is not the creator of sinโมนาอโบลเขียเป็นปัสเซียนเลยปัสเซียนนาเข้มเปเปียงสักอายังโมนาเปียงสักเป็นกัวเฮียมจิเลลูซิเฟอร์ฮิจิเป็นมังนิดเราดิ่งเฮียงตัวเล original sin จิดิ่งเฮียง origin of sin และ original sin กี่บังเลย original sin จิดักเชียงนะโมนา
lấy tung mi tê to kỳ sai cho đâu phải xiên or sa van tung mi tê apa lâu chỉ là gen tua pen original sin pen bel Eden huan pan ki pan hi atom thế atu câu vi ven gen ding hi manina bang hang ina hi original sin pen Eden huan pan ki pan hiam chi le mona ana bol khema sa pen Lucifer hi atua amin satan pen bel evile adan khem ding ina Eden huana ong pai tak chiang ina ong khem hi nu mei khem adam khenina khemina mona sung lu tu chi jaw ni igen nom na pen amai na to gen khom nom na i man atom thei pen na zui suk ding hi hang ong khem tak chiang ina bang hanga hi pen mo na hi dena definition gen na mo nain ki khen na hi mo nain si nai chi ma bangina adan le evoi na mo na anei tak chiang nang pen na mo hi nang pen na si ding a chi pen satan hi ding mo pasien hi ding kwa hi zo ding mo na tunga thunei pa pen satan hi ding mo pasien hi ding pasien hi toy man nang na mo hi alai sanga huan lai sanga om siala pha khen theina singa na nek ni na si ding hi na ne ke ding hi a chi pa pen satan hi lon pasien hi a nu pate ane khak tak chiang na tua ki ban nang na mo hi ka thu khun thu kham thu piak te zui lo nei man na mo hi chi pa pen pasien ai manina tua mo na anei mi te tunga thu khen pen pasien hi a ai do hi original sin a kichi tua ming te mo na pen mai thei mo mai thei lo pasien mai sak thei lai mo mai sak thei lo chi pen tom gen ni silang mai thei hi Romalian thum ne som ni le thum na mi khem pe imo hi mi khem pe mo hi manina pasien mai phai zon na ding kitati comes short of the glory of God pasien wang le na pasien to ki zop na ding pasien i wang le na panina ki khen na ong piang hi kha si na jong chi te hi den chang be gel lan ding hiang to da chang na hi original sin pen bel den chang gen lai ni na amai the na bang hangina sa tan le va khia van tung mi te mai sak lowa hi original sin a kichi ming te mo na pasien mai sak the hiam chi le pasien ama lim le mel to kisuna abol pen van tung mi te hi lo nang le ke hi na hangai ve ming te hi na hangi toy man second chance pia ina Adamo ko yom na hi hiam chin zong ina Adam na hi akom hi chi thei hi manina pasien to ong ki ho thei to pa min thana tang ta hen mo na gamla pia itun lai takin koi yom lai takin yom na khem pasien mulwa hi ayang Adamo ko ya om na hi hiam achi tak chiang ina Adamina to pa ya kaom hi chi thei hi manina to pa hiya kom hi imo na pi ma to khel na pi ma to i hi na bang to pa hiya kom hi chia pasien ho pi na azading pasien ho pi na adong ki ten to pan nang le ong lam ni na to ding dei hi Romalian gu anel som ne thum na sim na hi mo na thamanin sinai chi to dak chiang ina amai the na den lam chiang belgian line na personal sin chi to gen hi liang dena pen Adam pana ong pai su pen lua suk mo na dong kichi na lua suk mo na khiat na bang hiam chi le en mo na bol tom lo i bol tom ki sam lo i nu le pa sung pana i lua suk mi heng i nak le mi vom mi kang akwa ma khem pe ikibat na lua suk mo na ine na hi tua pen mai khin ta chi pa ma gen na koi tang mai khin ta hiam chi le so ngalen khat ne som ni le kwana enun chi tui phum pa zo hang jesu pen zani na tui phumi ajing tak chiang na akhoda kala jesu ong pai phe mu tak chiang na behold the lamb of God who has taken away the sins of the world china enun leitung mo na pokhia pasien tu nong pai hi china tang ko hi ama leitung mo na pokhia dinga ong pai pa hi ang zo hi chinai lo na singlam te tung asi khit tak cha zo hi chi tua lua suk mo na hangina
กิเดดันนาจิวส์เลเจนด์กิเดดันนายจงอินทุกคำจุยเทเลทุกคำจุยเทลกิเดดันนาเข้มไปมาสิ่งลำเตตุงะเจสุนอามาองตัดเขียนนาโตกิเดดันนาปวนปีองเพลขามินจิวเลเจนด์กิเดดันนาองเบสกาอาดัมลัวสุกโมนาหางาเฮลขุกสุงอิตุนนาดิงทุกความมีจุยเทลนาเปอร์เซ็นต์ตะกิจอบเทลนาเข้มไปมาสิ่งลำเตตุองไม่สักไอมันนะไม่ขินตายจินาตัวหางฮีตัวเลคริสเตียนซินส์นังเลกเปียงทักตาคริสเตียนก็จะได้เจ้าตุลายคริสเตียนก็จะเข้มตัวอาชีพเจนโลกันโซตักเตนาตัวอักขิบังเลียนนาอันนี้สีตุยขาตัวเปียงทักกุบเขียนนานขัดเสียงดงงิงกำตัวปาวิงอาชีพกุบเขียนนาอ่างขินสามีเตนโมนากิบอลเทลายกิโมเทลายมันตัวเป็นคริสเตียนซีนิเจียตัวเป็นไมเทลายฮีอะไรที่น่า personal sin ขัดองการตั้งนี้นะ personal sin จิตตักเจียงนะอาตุงอาดัมลัวสุงมนาตุกบังเลวินะนั่งนโมนาโนเลบอลตอมเทโนดเกเลบอลเลวเทเจสุนโนเลเทโนบเกเลนวมเลวเทนั่งอิมมิมาลี choice free choice จีนะ free will จงกิจินเอ้มิมาลีเข็นสันนักขิงอาเป็นเบล personal sin เนี่ยเจสุนบเลเทนบเกเลนวมเลวเทตัวมันนะฮีเป็นนุนตาลนามายนุนตานาเลสินาก็ฮีทุลกินาเลียนสอมทุมอันเอลสอมเนงาสอมเนกัวนังเล่นส่วนเลขานุนตานาดีนะสีนาเตลกิลนุนตานาเตลโซอินจีฮีตัวมันฮีเป็นอิมายนุนตานาเลสินาองกี้ก็ไอมันนี่นะอินุนตากเลอินุนตาเราดึงเป็นไอมีมาตุงอมฮี personal items เอกิลัวสุกฮิโลฮี now อาไว้ตัวกิไซตุยพุ่มไว้ตัวกิไซอดีตเทลินะหมายละมาอิสินเดียตุนี่อตางปินาเกนไลดิงเฮียงตัวเลคริสเตียนสินเดนักชิมาบังนะนังเปียงทักขินเจสุเป็น not able to sin ฮีอัมโมเทียดลอยไปมาเป็นอังคริสเตียนในเปียงนักจะโมนี่ก็ชิไหนกินะเอเป็นอัมโมโลเทียเฮียงโมนาเป็นอีโบลโลดิ่งไอ้ขันสันนาตรงอมฮีเปล่าโนจิตะกาจูอีโดนโลดิ่งเป็นไอ้ขุดตรงเลี้ยวว่าอมอีกคำสุงอมนังอนจงอามาทัวองลูสุกสามโลเจไปโมอามาฮีโมนาบอลเราดิ้งอีขุดเองไงสุนัขสงออกมาอีมันนี่นะไม่เท่ไรอากิสิกิกมีเตไม่เท่ไรตัวเลขอากิก็ไปไล่นี่นะ number one ปันกิน original สินะเจียเนียวค่ะเงินพักนี่นะอาสานีสุงะฮี original สินะคิดจะเป็นวันตุงปันกิปันฮิดิ้งโมเลยตุงปันกิปันฮิดิ้งนูปีเตลักปันกัวเฮียมจิเลนุนวมoriginal สินเป็นวันตุงปันกิปันนิโมเลยตุงปันกิปันฮิดิ้งตุงปันกิปันฮีบางหางยามจีเล original สินโมนังกิปัดเขียนนาเบลวันตุงปันหิน original สินที่ได้ชนะมิหิงเตอีขังทูอเกนไหนพัดวิจิเกนนัวมั่งเอเดนฮวนปันกิปันนะเปลี่ยนเฉลียนทุมนาอิซิมดักเจียงนะอาดัมโมนาคิจิฮีอาจีจงไปสามนาปีนอาจีนะเอวีนะสิ่งการเนี่ยอะไรตั้งเจนะอันเนกตั้งเจนะโมนะทุกเห็นสันอมนายโลหิอังอนุเป่านะองเนกตักเชียงนะขัดเวนินจงสารมุนละกจงกิเฮลขายนะปัจเจียนทุกคนทุกข้ามทุกเปียกอเปียกเป็นอาดัมเฮียอนุเป่ากิเกนคอมจะไล่สนุสุงะอาดัมอาเจียเลอันนี้วัวนูปามาสเตอเกนนาฮีตัวเลฮีออริจินัลซีนตัวมีหิงขังสุงะโมนะอมตักเชียงนะอมนามุนเปลี่ยนเฉลียนชมนาโซกิปานินนุ่งนี่นะสารมุนตัวมีกี่ขัตุนิตองเฮลฟัดนี่นะปัจเจียนนิกุกสุงนาเซมฮีอาเซบดินแค่บนนิกุกสุงโซยนะอะตอมนาเป็นนะนิกุกเนี่ยเซเป็นบางเฮียมจีเลอาบุกวักกันหิงเตบอลฮีอันนี้นะอาดัมมาบอกคือจะอาดัมนี่นะอาบุกวักกันหิงเข้มเปล่ากันน่าแค่อามินพวกสักฮีตัวกิจเชียงนะกันหิงเตอากบก็ป่าอาดัมไม่ไปปีนปีนอาดัมขัดเบกบอลหอยสลวยมันนี่นะเอวีบอลฮีเอวีเป็นอันนี้บางจานินบอลลิงปัจเจียนนิกุกสุงเบกนาอาเซบอันนิกุกนินบอลลิงไงเว้อาดัมเล่เอวีเป็นอาบอลอันนี้กี่บังอายังอาดัมบอลมาสักเดียวตอมชิเล็กอุปจเดียวเอาอุปจเดียวนี่ชิเล็กอาดัมสังจงอุปจเดียวอาจิงสังลำอาบอลอะไรเจียงตัวเล่เปลี่ยนชิลเลียนเลียนเหวขัดอิสิมตักเจียงนี่นะอาดัมอาจิลูปีอาเจเว้อาจิลูปีเนี่ยตัวจะคายนะอันนี้ฮีจีเป
เปลี่ยนสิละเลียนลีอันเนวขัดเป็นเอเดนฮวนปันนะอากิฮอลเขียดโซฮีอาเอเดนฮวนสุงาอาดัมและเอวีเป็นลุมคอมมันเล่าหิเพียนและกิโลมีอาลูกขบเพียนและส่งตาในมันเล่าลิมบางอย่างสิเลอามาอุนี่นะโมนะอันนี้ขิตักเจียงอัตันในกว่ากายนาอิตักเจียงอะไรตัวเป็นอีกอย่างบุลปีเกนะฮีอาดัมโมนะอีอาริซัลที่นี่สีนาเทลกาอัทวฮักสเปนเป็น the consequence of sin กิจตัวโมนาหางอามาเดียฮักสาทวกมาสักเป็นหมายซุมนาฮีอีเวกินหมายซุมนาชินเอเลกวักตังฮีนากวักตังอาอมนาชิเลเลวเนเลมิงเตนุนตานาสุงะกวักตังอาอมนาเป็นอามาซุมหอยเป็นนี่ปวนในโลนาตัวมันปัสเซียนี่นะอาชีขาละมาชีมิเตอนุงตะดงบอกกิตักเชียงนี่นะปวนองกวนฮีโตปามินทันนาตังตาเฮกาเลติเลียนชุมเนสอมเลสกีนาเจสุคริสต์มินดักติบุมดักเชนะเจสุปวนบังไอซิลิจีฮีเจสุปวนบังอาซิลกิกเลวเตกวกตังอมอหิลำอันไว้สิมสุกลายเดียงยังเลยตุงโมนาจีนะเดนไอเกนสามาบังนะเลยตุงโมนาพวกเฮียไปเซนตุโนจีมาบังนะอาดามีโมนาเป็นเลยตุงโมนาหิงยัดอาดซาตานลูซิฟาโมนาเนี่ยแต่จะอามินซาตานเฮียซาตานโมนาหางนะบังมาสัมเสียนานี่เลขาเต็นทวกนายโลหิเลยตุงบังมันทวกนายโลหิไอ้ยังอาดัมเลเอวีนะโมนะอันนี้ตะกุเชียงนะนี่เลขาเต็นสัมเสียนาทวกินเลยตุงเงินสัมเสียนาทวกินปัสเซียนโบสานาเข้มโบนะสัมเสียนาทวกีเลยตุงโมนายเชนาตัวหางอีลัวซุงโมนาโรมาเลียนงานเนี่ยสวมเลนี่นะมีขัดหางเลยตุงอาศีนางเพียงอีอาดัมโมนะหางเลยตุงอาศีนาองเพียงอีนะอาดัมหุนอาสวกอะฮิโลตัวหุนอาสวกเตนงอนตัวโมนะอุกสุกาอาดัมขังปนินโมซีขังเจียงสีนั้นอุกสุขีจีฮีตัวเกณฑ์นะบังอาดัมขังปันโมซีขังเจียงชิดักเจียงอีนะสิงลามเตตุงอาดัมขังปนินโมซีขังเจียงโมซีทุกามีอุกนาอินะสิงลามเตตุงอาหุนตบสักหิมันินอาดัมขังปนินโมซีขังเจียงอจินาตัวหางฮีมาเตเลนกิดสอมนี่เลขาสอมเลนี่อิสิมตักเจียงอีนะมีขัดินาเจสุนุงจินวามีอังมังจิเสร็จจะเยี่ยมจิเลตัวป้อนนันองจุยสักินละไอ้จงกับป้าซีไอ้มันองกุยสักมาใส่ตัวกิจนันองจุยสักจิเลเจสุนบังจีมิสีอบังฮิมีเตนะมิสีนับวิเห็นละนั่งกันองจุยเจียเปอินุนตักลายอิเลยตุงตักสาบละสิลวายังตัวเจสุตัวอีกจบนักกีอนุนตักเกเลเจสุมีฮิเกเลมิสีบางนะเจสุองโมฮีเพียงทักเตเบกนุงตานเจสุมวยจิบักเกนนัวมีบางโมนาจีเป็นโมนาทวันสีนายมันขาสีนาฮีเว้ยเลยฮีออริจินัลซีนเป็น redemption ตัดเขียนนาตกิไซนะบางจะบางเฮียมจีเอ็นดิ้งยังจองมาซาเลียนขัดในสวมนี่เลยกว่านะเลยตุงโมนาพวกเฮียไปเสียนตุนเอาอาชีมาบางนะเจสุนะเลยตุงโมนาองบังจิพวกเขียดเฮียมเฮเบเลียนขัดในสวมในทุมนะทุเจียมลุยกิจังเทไลและทุเจียมทักองกิเปโลดิ่งฮีทุเจียมลุยนะบังมานาเซมโจนอนเราเซมเทนอนเราไอ้มันนะทุเจียมทักองกิเปียตัวทุเจียมทักกิบสักนาดีนะอาศิสันบังนี่หลวงเฮียมจิเลกัลวารีมอลตุงะทุเจียมทักกิบสักนาดีนะอาศิสันกิหลวงสักมาซามัวสวงกิผูดักเชียงนี่นะมัวสวงผู้น่าเป็นกิมาซาลุนอาศิกิบมาสักมาซากันกิโกมาซาตัวกันสิ้นกันลุงเตเป็นสวงโตอบุละขังลุยไลนะกิพุดขอมีตัวมาบางทีนะฮิทุเจียมทักองเปียไปนะเจสุยนะอามาตัดเขียนอาศิสันหลวงเคสกาไอ้จงอินทุเจียมทักเนี่ยนี่แหละเป็นมาเตปันกิปันลุยนะโซตักอเลียนนี่นะปันกิปันฮีเซนเทลมีเตจงอินเจวิสมีเตจงมีเข้มเปล่าอาดิงนะทุกคนทักองบอสกาตัวทุกคนทักเป็นเจสุเขาจะเอามีเตอโมนาปันกิสิกินเจสุคริสต์มีนักตุยพูมินข้าเสียงตัวอ่างนี่นะทุเจียมทักนิวเทสต์เมนต์อากิปันเลียนเฮียกุบเขียนนาทัวตัวมันนี่นะ
อาดัมโมนาเป็นกัลวารีมัวตุงะเยซูตัดเขียนนาสิสันโตอิโมนางไม่สักฮีคิดได้ยันนาอเบหุนีมากุลินสมในงานเอาสมนี่ชุมเล็กยันนาเยซูสิไลตะกินะคิดได้ยันนาปวนปีเสียงทูเป็นและเสียงโนเป็นมุนาอาคุงปนตัวดงกิเพลคามิจีฮีนี่นักเรียนสาดัมหุ่นปันโมสิหุ่นดงโมนันโอคีจีฮีไอ้ตรงนี้นะเยซูอาศิดิงตักเชียงนะ it is finished อาโจฮีจีนะอากูนฮีบังโจฮีมจีเลมีขัดหางโมนาองลูละฮิเลเยซูเป็นอาดัมนี่นาฮีอาเยซูขจินนะเสมนาเป็นเลียนจะลายฟังเนี่ยเลียนจะลายดิ่งฮีจีฮีตัวเล personal sin เอ็นตัวนี้อาจจะมาเวเนตกุกในลาย personal อิจินจีเป็นมิมาลีโมนาฮีอาดัมปันลัวสุกจีเป็นอินูเล่ปาปันอากิลัวสุกไอเซปิโลยมิมาลีบังซิโมนาคิบอลเทียมจีเลเยซูขจิตกุกเขียนตัวเกษยาตัวเยซูเป็นโตปาเลปัสเซอหิลัมอิวเกเลสิงลามเตตงตูนี่ตงอาเยซูทัดลาเฮียงตัวเป็นมิมาลโมนาฮีต่างพิโมขบนาจงฮิโลโครินมาซาเลียนนี่เนวเยนนาอามาเตนามินทางโตปาหิลัมเทวเลทัดเฮลโลดีงี้จงอาเลียนกันเนี่ยสวมนี่ลีนะเกี่ยมันตัวปาใกล้ลำนู้กิเลนน้ำโมนาสุงวันสิดิงหุยเจมันนะตัวเยซูเป็นตัวปาเจ้าว่าปัสเซอหิลัมอิวเกเลไอมิมาลตงกิงไงมัน personal สินะมันนะตัวนี้เฮลขกส่งตรงสักดิ่งฮีเยซูน่ะมานุนตานะฮีอาศิสันอนุนตานะตุยเละอามานุนตานะขาโตทุจยมตักอาโบลนะทูอิวบนบเกเลอิโมนาเลียนมาให้มันนะตัวเป็น personal sin ฮีอากุมนะอ่างนายโลมิเตโมนายาอามานะดิ่งลำปีอมโลฮีข้าเสียนโอเกนเสียนายฮีโปลปีหุนะกุบเขียนนะทูลังปันนาเป็น personal sin นี่ข้าเสียนโอเกนเสียนายที่เป็นบ้างฮีกุบเขียนนะหุนะทุกคงกุบเขียนนะทูสานโลนาเป็นข้าเสียนโอเกนเสียนายนักห่วงตุ้มเกนเสียนายไหนเฮ็ดเลยนักกำตัวป้องกิเกนเสียตัวไหนเลยข้าเสียนโอเกนเสียนะอโมนากิมายสักเทโลเนี่ยกิจีเป็นไอ้ตรงนี้นะข้าเสียงโทเกนเสียนะโมนากิมายสักเทโลอจิเป็นตูหุนะกุบเขียนนะทูสานโลนาฮีตัวนี้ฮิตเองเข้มไปมากุบเขียนนะ redemption เห็นหรือ salvation กุบเขียนนะง่ายเทนาดีนะนัมบัดขณะอุบน้ำมันนี่กิสามีอุบน้ำมันนั่นกิจีเป็นอดังฮิโลวีอุบเตตานาฮิโลวีอุบกอมนาฮิโลวีอุบนาอากอลมานำฮิโลวีนะตัวอุบน้ำมันนั่นกิจีเป็นเยซูเป็นกาโตปาเลกับเปเซียนเยซูเป็นกาโตปาเยซูเป็นกับเปเซียนเยซูเป็นกะกุมปากะฮอนปาเชียอิวเบลตัวเป็นอุบน้ำมันฮีโตมาสนามเทฮีโซตักโพลอเตจิปันนะโซตักอเลียนสวมนิเลนีอันเอวสกิปันสวมเล็กกุกนะตัวเยซูเป็นกัวเฮียมจีเอาตักเชียงนะเอานามานอพุงเพียงกิปันปันนีน้ำมันเลยมาโลบังปันกิปันดีเยซูเป็นกัวเฮียมจีนาตัวน้ำมันเลยน้ำมันโลกิงไง article of faith อากิจีนัมบัดขนาเป็นเยซูนวังจูเพียมจีฮีอัตเสียมนั้นตัวปนางเสียมตาเห็นอันนี้นะเยซูเป็นกับปัสเซียนฮีปัสเซียนตั้มเพียมโลปัสเซียนนี่เละทุ่มจงพะโลปัสเซียนขัดเบก็ไม่นามิงแต่ตัดเขียนอะไรนะองสวกอามินเยซูฮีจีน่าอุบขิดตักเชียงโมนาคิสิกิดิ่งอากิสัมขัดตัวมีตัวนามโมนาคิสิกิน่าเป็นบางเฮียมจีเล่ใครนิมวมกิสิกิน่าหินายโลนูเลปาโมนาโบนากิสิกิน่าหินายโลมิทานามีทัดขามีเห็นไหมมันจะทัดขาตัวโมนาเป็นกิสิกิน่าจงหินายโลกิขอมจงไงโลวินะกิขอมไงตัวโมนาจงหิโลเฮกูเขียนงานนั้นกิสิกิน่าบางเฮียมจีเล่เยซูอิทาขากโมนาฮีโมนาละกะโมนาเลียนเป็น capitals of sin กิจีเป็นปัสเซียนทาขากนาฮีเยซูอาซีนาเป็นเมลกาลกับเตนอาโซเกยมันฮิโลวีตัวดักเชียงนะเบียนามากายเตนอาเฮกโซมันฮิโลวีนะเลยตุงโมนาพวกเฮจิมาบังนะนังเลกีโมนาหางอามาคิทัทีก็โมนั้นเยซูทัดิจิอิเตลมามาดิงกิสามีตัวกิดักเชียงนะเยซูบังหางกิธานะอามาอีอาเคสตึงสิมดักเชียงปัสเซียนสันโจลงนะกิธาได้เบเมเซสันโจลงนะหางกิธาได้เบคุมเปียกิสันโจลงนะหางกิธาได้เบอัลฟาและโอเมก้าปัสเซียนขัดเบกหินะสังโจลงนะทัดไว้มันตัวหุ่นลายตะกินะ
Jesu tu ma kum tu ni la ase khit zen zen ha Jei pasien khat be ko mina tua pen mi hing bang ong piang in singlam te tu ka kithathi sina zoina ani thum ne chan thoki ki pasien khat be ki ji pen tua pa hi chi yup tak che o ka mo na in Jesu that kha a hi ve mo ke zentel ka hiang ka mo na hang Jesu si ai tak chiang china to pa Jesu imo na atha khak na pen kisi dinga to pao tua ki ka mo na ka kisi ki nang ka pasien na hi nang ka hon pa ni nang ka gum pa na hi chi isan na pen imo na kisi ki ngai mo na kisi ki ka le na vek pun na mo na ong ki mai sak the na ding in Jesu Christ min to ki pum la chiun na mo na ong ki mai sak ding chi to pen pi ta thu gen aza te be ki zen zen lo mo nei mi khe pe hi in pasien sap sa mi khem pe wa ding hi no te na suan na khak te leitung mi khem pe pasien sap sa mi khem pe wa ding hi chi to pa min thana tang ta en gum na ngai chi ko te thum Jesu na bang ding ki tui phum te tunga pasien pia khong kha siang tho ka anga ala mu kam ta ke na pau ding hi chi ma ku len som le ku anel som le ku pan som le sagi na a atom na zat ma ka kam man lang ma le le na ong zo man ni ngai net khat chong en mo minute thum aching bukala kale praise and worship tan mai sak bo tu ni Christian sin nang Jesu min tak ti phum khin gum na nga khin mo na bol thei lai bang chi bang ina mo na bol thei hiam chi Christian te na so tak te na jupi siten chi jaw ne jak no abai dina khas yang to ida sak dinale mo na ki bol hi Ephesian lian el som tum na atung lama belsin na om lai khai siang dona da sang ngai kyun khai siang dona sem na sukmit sak na khai siang thona sem na te dong tang sak kyun khai siang dona se phong i dong tang sak sakale mo na bol ive thul na man lo te sia te nung zui na timote ni na alien lian ne thum pan li thul man lo zu tup chung pan i pol pi khonga siamin thang che mok sap ding hi lo thul na aman lo mi te i thul lim azui lo dim chai ve na zui le Christian ten mo na nei anung tol kik mi te pen Christian so mo na nei te hi hebelian go ne thum ban ke sim nak chiang ina pasian kha siang do nga khin van tung nom na khem pong chiam khin ai jong anung tol kik au ma le amarin Jesu pe ani ve na singlam te tung silo ding ai manina thu khen na bek angak ding hi ki khel na anei lo thu ma ki chite ke piang thaking ken kam tuam nga ching kam tuam zuaw to kam tuam pau azuaw pito lam tamma ma anun ta na ki khel de lo piang thak mi kha pen new Croatia mi thak hi chemani na mi thak na hi kele na ki khel nam kele namo na lian ma kamo na lian ma chinai amai sakna forgiveness tom en pak ni khas yang tho da sak thei te man na ida sak lo na ding na Ephesian nga ne som le nga pan som ne sin na chang khas yang to kidim den ding chai be khas yang no to na kidim den the na ding ka kidim the na ding na atunga hi Ephesian li alien nga ne som nga pan som ni na song omi chin e sian tho na to nung ta ding thum mi te piang thak sa mi te mo na sunga yok chip lo na ding mang chi sian thâu na to nung ta ding sian thâu na chi pen bel po khaten sung lam pian siang thâu na hi apu lam piang thâu na siang thâu na hi ke chi na sung lam a sian do na pu lam a siang thâu ding hi zu ngon zu don ni na alung sim siang do chi bang gup khen na vai om lo e ve kha siang thâu na ne ya le zu ong du sak lo ding hi zang du sak lo ding hiตัวนักเชียนน่ะเสียนน่ะนำชิ้นเป็นองเปรสักดิ่งไอ้ตรงนี้นะเพียงตั้งมีแต่โมนาคีโบเทลายบอดี้ก็ชินาฮิโลฮีโมนานะบอลขากเซนเซเพียงทะเลกิลำดันนาเป็นโมนานะบอลขากเซนเล่องกิสวงตักสักมาดิ่งฮีโมนาบอลดิ่งนะใครเซนองซงสังฮิโลดิ่งฮีนั่งเป็นปัสเซียนตาปานะฮีมันปัสเซียนตานูนะมันนะปัสเซียนเดลุขันนะบอลอะไรก็เลยใส่โตปันฮีบอลองเดเฮลโลฮีฮิบังกัมพาวดิงโตปันเดโลฮีฮิบังนุ่งตานุ่งเดโลฮีจินาลุงซิมซุงะองกิสวงตักสักมานัวมองสักมานักขัดเสียงตัวนัวมองสักดิ่งโมนานะบอลสวักเกดิ่งฮี
เพียงสักตานะฮิเลตัวมันนะจงสัตนาคิดจีนนำเอาให้ขัดเด็กอมเลวะจงสัตนาให้เราเข้มเปียวมาอัปเปิลดิ้งนะตัวปันนังเล็กยังเดียลุงกุลนาโตอาเซียลุงอามาอิสักเทนาโมโมนาคิสิกินปัสยันเกียงอาทุ่มดิ้งจางมาซาอเลียนขัดอันเอวกวนนะอิลุงซิมตักปีโตอิโมนาติโตปาตุงะคิสิกินปุลาคิเลงอามาเฮปีนาเลดิกนาโตคิดไม่มันนะอิสยันเท่าเรานาเข้มเปียวปันงเสียงตัวสักดิ้งจีโมนาเพียงแต่ไม่โมนาขัดบอลไทยมาอายังอโมนาบอลนะปันกิสิกิกาโตปะไม่พะอาจุดทิกเลปัสยันนี่นะอามาอิสักละโมนาอมโลหีอังเปอร์เซ็นต์กว่าแต่มาอิสักเทโลหิมจิเลอากิสิกิกเล่านุนตานามาอิสักเทโลหีเดี๋ยวแกมันนอนเกินตัวจากที่นี่นะลุงกุลนาโตเสียเตสามินสถาวจูดินองจุกินสักนาโตโมนามาอิเทจิโมกันไปเจมส์เลียนงานเนี่ยสวมลีสวมเลยงาบางครั้งอาเซียเตทวงกินสักมันอามาฮิโลวินะนั่งเสียไปนะทวงให้สัตว์ลุงกุลาปัสยันมิดมัวอมเทโลมันซ้ำนึงไอ้จีนเสียปัสสามินะทวงให้สักนานามาดิ้งนั่นนี่ลงดำดิ้งจีอีกกินดิ้งโตดิ้งเฮียงพระเจ้าสิมาไกลเตนะอามามุนองลาเฮนละอุเทนเอาเตียวตุนีอิสินเป็นเบลอาตุงทำเต็งเอาไล่เบกอาสินเฮียงอาดีเทลเขียนตัวเป็นอี PowerPoint นะสมมติเป็นไลฟ์ออฟไปยังกี่ขาอินจินไลฟ์เสียงทงมุนเตเลนังเละนังอินะสตาร์ดินะบอลินอินะสตาร์ดินะบอลนะดิ้งนะหูนะเอาไล่เบกฮิตแต่เป็นหุ่นนุ่งไอ้มันนี่นะใครเสียนตัวคิดอะไรตั้งองดิมสักเหล่าดิ้งอีหาอะไรตั้งองหาสักเหล่าดิ้งตัมพีตักน่าเสียมนอมอมฮีไอ้ตรงนังเล็กเฮเป็นอามาตาเตหิมันนี่นะอามาสุวรรณนวมอาศัยเซมดิ้งอาจจะหัดเซมดิ้งอาหังสักเซมโตปันนังเล็กยังเตหิโตปันมินชนะเข้มอุตังตาเฮนบาบุสารีจอนาดิ้งนะฮาเลลูยาสักอีเวยองดิ้งโตปันมินพัดเจดียา praise and worship กิจกรรมโตสวกดิ้งอีเจสุมินโตฮาเลลูยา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 อะตอมนัดเกยมาไม่ฮาเลลูยา Bukan nata pagpapatoy ko siya rin hallelujah hallelujah Dunia bolsa ni dia musakin siya rin tau patulong dam ko masahang Dunia ikipat na rin na lais siyang daw sitang murkan na inuam laing Kalalian chumanew som ni lekat napan simsum nuaming Ahizongin kapok diw yaw tukanin lamet na katong na itay saki Abay tay law tau pahongin nale Ahe pina akizong pay swaki ha Sing swak pangin chak swak ton tunga Ni ahong swak beng mo mato akibang ahihi Amen Amen Tunin na Sani na kuwa susiya siyahi Tunan ni sa lew lewi Kaun deki kel kel ni ayangin na Nilay siyang tawin na Kaun deki kel Agin na tuway daw pay nga di kel ngay lawi Tiyo din out there Kan ni jangan tuan nian ibu muni dai munol hunong muni ai hangin na tuan jai suan ai ni te nanuntang na kanuntang na mai na ki khel ngai lowi amen amen tuan ki khel ngai lowi tau pa tu khat kai nam kong na nei sia sia ni yang na pai pi ban ki khel lowi tau pa tu mak suan na ban ki te khel na mak yang suan ni na oh ki kau sia sia ni yang ban ki tuan ki mi da ka ki ngam pa tu na hal ki le kai ma kol sa om khel na chi tau pai Hallelujah, hallelujah, lumdam ito pa. Ao nang mainan kitsing hitaw pa. Abay chaylaw nang ma-happy nan kitsing hitaw pa. Oh, sing ni swak melwa mamay atang swak ton. Nung inagaw tiyari kitsing ton tung hitaw pa. Kun na nang mahimuna. Oh, na-talking nita nang mapatchay na. Kun na hunwa mong peking sel na mga lumdam chukong kong hitaw pa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah ito pa. Tuda jam lo mida jam na tong tia saktai. Akehen mida swata na tong tia saknya tan tau pa. Oh, nang malungkul ajang tang mida tong atau pa nang makyang pa na luntang na tui tak tau pa nang manon don kwa tai tau pa. Hallelujah, hallelujah. Hello, happy nale ina
Bali Nông đô tôi Bạn tôi na lê Bà tôi na lê Min thân na tô Karuna Nông hê Sa khi năm na hoi hê Năm na hoi hê Năm na hoi Nay na kim tôn tung hê Nay na kim tôn tung hê Na kilom hito pa Na kilom hito Nang pek mapatin na kilom hito pa Oh, lung silke Tutup yakin na kilom hito pa Na kilom hito Na kible Hebi nai Mihing na Ng mong patuhi Tâu ba na kong patuhi Lây vui ba nhiên Nhong lang tô à Miên quan ba ni Nông tô tô hi Ba tôi na lê Ba tôi na lê Thanh na tô Karuna Nông hê Sa khi Nang nalian hê Nang nalian hê Na chuman hê Na chuman Nang toki pa kong longi luma Nang toki bang om longi Nong lasa Nong lasa Bạn hồng làm tôi tàu ba hê Miền quan bạn hồng công tôi tàu ba hê Miền quan ba đi Nông thôn tổ hi Bà tôi na lê Bà tôi na lê Miền thành na tô Karuna Nông hê Sa khi Nang na hoi hê Nang na hoi hito pa Nang na hoi hito Nang na kim tôn tung hê Nang na kim tôn tung hê Na kilom hito pa Na kilom hito Patini Na kilom Nang kong panuhi Tâu ba na kong panuhi Lay vui pa din Lay vui pa din Hong lang doan Nil puan pa din Nong kong tohi Pa ko'y nali Pa ko'y nali
Naliani Natumani Nang toki bangong lohe Nang toki bangong lohe Nong lasa tu namdam teha Nong lasa tu namdam teha Kadai om mok te kehi Panang kong hanuhin Panang kong panuhin Leipu'y panin Leipu'y panin Nung lang doa Limpuan panin Nung totohin Patoy natin Patoy natin Bintang na Hallelujah! Hallelujah! Leihui panyong jom toa. Min kuwa panyong lam to itaw pa. Amen. To'y biyak si Jesus ben ahoy pasyani. Ama pananay kom siya siya niya. Sampai nanti lambung nambang pasian omlo Nama kita so hilo Nakubikan kinting elo Sinanong len solo Itungan so Akonto Akon kung nang nahoy Tupa Hãy subscribe
pa to ito pa. Kempel ng betong isi Itong kempel ng nauki Kahit natin ng kumbiyahi Ganong si kempel ng betong Yo te saca de tu kempel. Itong kempel ng nauki Kahit natin ng kumbiyahi Ganong si kempel ng betong isi Itong kempel ng nauki Kahit natin ng kumbiyahi Ganong si kempel ng betong isi Vale, they kempel namin nung pati Bilang kempel na kumbiyahu Namin sanghi ng ngayon hito pa Vale, nakutin Nariyan presenso, may lakutin Nakusukong, ahoy pasyan Nang narinundan Dele kempel. They kempel namin nung pati Bilang kempel na kumbiyahu Namin sanghi ng ngayon hito pa Vale, nakutin Nariyan presenso, may lakutin Nakusukong, ahoy pasyan Nang narinundan Vale, they kempel namin nung pati Bilang kempel na kumbiyahu Namin sanghi ng ngayon hito pa Vale, nakutin Nalian pisenso, may lahutin Nakusumong, ahoy pasyan Nang narinundan Dele kempel. Namin nung pati Bilang kempel ng kumbiyahu Namin sanghi ng ngayon hito pa Ito pa. Pangyan nakutin Nalian pisenso, may lamunte Nakusumong, ahoy pasyan Nang marinundan Dele kempel. Vale, they kempel namin nung pati Binam kempel ng humbiyahu Namin sanghi ng nalian hito pa Valian nakutin Nalian pisenso, may lamunte Nakusumong, ahoy pasyan Nang narinundan Ikaw ba pagsiyasyalan niya? Cầu Giêsu sẵn man cả van công khá cả đi đây cầm đi lô cùng lắm đi Giêsu xin lễ cho kỹ na lễ la cầm lúa đi ta thế hi a chân không hàng Hallelujah van đi van qua lễ tươi na đây van cầm đi Hasana nilay tuwa kwa sinlay Noon tumaligay na di batang buwamali Kamoy sa lungkurin di sinmin di tubig Tangkik siyaw ding lay tunghoy natin hong zola Nasagam suan ibay nung kikoloy Tamayin kong kaya pasyanin na to Hallelujah, familia Magkware ko'y hinagay man kami Asa na nila'y tumagpasin Noon tumayo
dam ko khom sia zari tong pa tu maum pina te halung dam ko khom sia sia ding yang haleluya ama kyang panat nop sangat halung dam ko khom sia sia ding yang Nagilong ito pa nagilong ito pa nagilong hatingin to pa hallelujah nagilong ito pa nagilong ito pa nagilong yatingin to Nagilong, ito pa nagilong, ito pa nagilong, pagtingin ko pa, hallelujah, nagilong, ito pa nagilong, ito pa nagilong, biyak tingin ko pa. Ipile tuy walay sakchay pa. Ipile tuy walay sakchay pa. Sodan kun di ko sakchay to pa. Rung kamboy natin ten sakchay pa. Usang chay Kebel paten Nagilong, ito pa nagilong, ito pa nagilong, pagtingin ko pa. Hallelujah, nagilong, ito pa nagilong, ito pa nagilong. Nang makian panapay nop sang ate nga hakay man to alungdam tu kong kohi van tung lelay to nang makipat den tahen to pa o nagam kumpi kam zai sem tahen to pa na kumpi kam mimal khat kim chet ken kwan su ka por pi sumang tung den tahen to pa ugzo na min chana wang len na kempe na za khomi jesu christ kuswa nang makusung kong ap ke kuhi amen to kit Hallelujah. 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 Ama kanop sang natong tuam zel to pamin pan masahang. Tuni punoy unpang pia un kilo mga sakto pamin pas kikang. Ina tuni ama sai na hibang ina hun nong pia makai te siete tunga nungram ko masaing. Na siang thong mun kharong sim ning late namba som thum lakuk tang khat pan ama hoi ahi manin to pa tunga lungdam na koun bahang yam chile ama ina khoton tunghi lungdam na pen pasien tunga koun bahang yam chile ama ina kip ton tunghi lungdam na pen to pa te to pa tunga Kawun bahayam chile ama ina kip in khauton tung hi la sang tho simna te to pan thupa pek sakhen tuina hunte abana ipai dinga por pilampan upalampan thuzak sakna ambang bang samdinga to khit cheng ina mai thang mok na le sumpit
อาบนาเสียส่วนนินองสัมจีองอามาสัมหินินอามันสุมดงดิงเตจงเห็นอากุมาหุนเชียงสัมเห็นละตัวคิดเชียงตัวสุมปิดอนสุงมอละสดิงเกรย์นวมตัวกิงยิงสานำแล้วมอเห็นตัวน่ะอุปลัมปันหมายทุจักสักนาสัมนี่คุณเป็นนาต่อมอนี่ทุจักสักนาปอลปีปันินาตุนีออกัสคากาลตอมนาสามีเลสกินีอินาขัดขามิติงอมัยมันนะบอลมิติงอมัยมันนะบอลมิติงมาตันเตจักสักนางในนิงอันนี้ขยันข้าสามีเลสกิตัวนี้เลสามีเลทุมหุ่นในซ้อมปนินาในตากในขัดเจียงอามุนซาลซ้อมนี่เฟรนสตรีทเนสวิลเทนเนสซีทุมซีนี่ขัดเบมมีทิงก้าบอนเมมเบอร์ซ้อมและทุมกิพาฮีอุปาสุมังอินาหุนองมากาอินาเสียไมเคิลอินาทุงเงินนาโตองกิปัตสักฮีอาเจนดาขัดนาเฟลิกคราวดาองไปดิ่งไว้ตกกิไซนาเซปเทมเบอร์ข้าซ้อมทุมนีเลออกตูบาคันนิขัดนีSaturday Sunday นี่หุ่นจัดดิ่งนะหอยกิสาฮีcontact person ดีนะเสียคูปินะองบานดิ่งเวกปีอยากกิตังสัมบังนะองบานตัวดิ่งนะกิเสฮีนามันนี่นะ General Jude UPCI Move Mission สมุนาเป็น ZPC PYD นะดอลลาร์จันนี่เพียงดิ่งนะกิบสักนากินเอฮีบปีขวายูปีซีเบียกินลำนาดิ่งหุงเงินนาต้องกิไซนะใบบาตุงตอนี่นะดนดิ่งนะหอยกิสาเสียไมเคิลเลียนอินะองบานดิ่งหอยกิสาฮีปอลเปียกอสเปลลองไปเตซีเนียปาสตาเตอินะตัวกิงอามาสัดดิ่งตัวปนินาอเลมดานดานนะเกี่ยวกับไว้หอมโตดิ่งฮีอาเบซ่าฮาร์มอนเกรซเชสอินซีเนียปาสตาไมเคิลเลียนหงสับนาขเกียรข้าสอมนี่สอมนี่เลทุมอินะตุยพุ่มดิ่งเล่หุ่นจัดดิ่งตกกิไซนะองสับนาไว้บาสงกิบสักฮีอุปาโกศลมวงเตอินกวนอินเต้าปาตุงะลุงดำโกนาดิ่งไว้ขเกียรข้าซ้อมนี่ละสกินี่ตัวนี้ละซ้อมนี่ละทุมนี่ฮีไว้บาตรงต้นนักกิบสักฮีตัวนี้ฮีปะฮีเสียไมเคิลเลียนเตอินกวนอินลุงดำโกดิ่งขกัวข้าซ้อมนี่ละลีนี่ตัวนี้ละซ้อมนี่ละทุมนี่ไว้กิบสักนากินเทฮีเซปเทมเบอร์ข้าไม่ข้าโมซ้อมนี่ละลีนี่เสียไมเคิลเลียนเตนะลุงดำโกนาในดิ่งฮีPYD เตมาเลเซีย Gospel ไปดิ่งไว้ PYD เตฮิเลGospel ไปดิ่งฮิเลอไปดิ่งเตอินะอามาวเลอามาววินวาเลงซาบกิสิกดิ่งเสียคูปงเงตนาวตรงต้นนี่นะเสียคูไปฮิเลปอลปีอินยลติเกตสิกสักดิ่งฮีfinalized ding pen ahun jui na ki kup to zelding in hoi ki sa hi September khan ni kwan ni local sport day pen donation local sport day donation pen khang no te na kitang sambang ina ang wani in hoi ki sa hi ZIT zomin kwan Tennessee ina khodo muak na ina kilom tan na kimol na vai Paul P in kimol na vai tha kipia in team fee te Paul Pin kipiak sak ding sport makai te ki phi nekle don zong kisik to ding hiตัวนี้
นี่พอดีไงมันนะบอลุงสุยเละบอลุงเบ็ดดีไงมันนะกิกินนี่เตะทุงเงินนาอมเลวินาปอลปีบุปินทับยักดีนหอยกิสาฮีอายะเสียทางมุนขายเสียขายเล็กองไปนาตรงตอนนี้นะนักพิจารณากิลุงดำมาไม่นะปอลปีมินโตสมปีดอนสักดีนะเกลนักกินเอฮีอะตอมนาต่างทางเบียกสังเละเลียกามลูนวงเตโมปอยดิงโอตูบาข้าซอมนี่เลยขัดนี่ตูนี่เลยซอมนี่เลยทุมอามุนดิงนะว่าซาเลยซอมนี่เฟนสตรีทเบียกินดิงเฮียอากิตังซัมบังนะดิเครชันจงองบอลดิงฮีฮิสันมุนมอนะออกตุบาข้าเซปเทมบาข้าจิเตปอยโตวินะอาคากิจอมมินะปอยในดิ้งละเมนมาลายให้ยังไงมอข้าซ้อมเดนี้ทุกุมบังขันีออนไลน์มอตัวจัดโตดิ้งละเมนลายยังไงตัวมันนะตุนีอุปากศลมวงเตอินะลุงดำกูนาอันนี้ฮีนะบอดมิติงเตจิงันจงวักทั่วลายุฮีจิลุงดำนาเดียนปีโตตุนีมิติงกิจฮีตัวมันนะฮีมิติงเต็งเตลลูนาจิดิโมจักเขลนาจิของอ้อมเละอาหุนจุยนะกิดงเทฮีจิตัวเต็งปอดปีลำปนินะจักสักนาฮิเละลุงดำเมฮาเลลูยาเจสุมินโตองเลนมาสังเงนะเวกุนะฮอลไลปันกิคอมไม่จงอินะฮิลากิคอมแคมเปญโตปันฟังพิตาเฮนนี่ปีนี้นัวมาสดินดิ้งอินะจิดามาลุดามาเบียกเปียงนันนี่โซดิ้งโตปันฟังเปียเฮนอินะคอยเทมาเมาเจเบียบวงเงินฮาเลลูยาคอยมาเจลมจินนักกิเลนดิวนะเคียงอาเจเคียงอาเฮ้ยมาเชยลมฮาเลลูยาเชียร์แมนปาเลหุนปีปาจะเฮ้ยมาเชยกิลมเลยตั้งวาลโนมาวางหัวเชยหนูหังไงข้าจีสุงะทักษะลิกเล็กหมอหังยินะหมอคู่เจจิเลงเก็บปาลูดิกิจหมอหังยินะหนูหังไงตัวปานนี่ทักเตียงเป็นเซลทางอะไรวะนี่ทักเตียงเป็นเซลินลุงดำมาไหมไม่ทักนิทักคุณทักคุณลิมจิงบอลสักตัวปานมินทันนาปาตอยนางามาสตาเอ็นไม่ทักมวงนายในดิ้งตุนีฮิลายะนิปีนีขัดไปยังสันนัสเสียขายเล็กแค่ปีนาต้องดิ่งที่เฮนูคุณเป็นนาตมวกเสียนี่คิวเทวไม่ปิลเมลมาโมเสียนเทวเมลปิลเมลเปลี่ยนทักเมลตั้งวาลเมลอาเมนลุงดำไม่เลนะตัวอามาเป็นตอมขันแกนนี่ไงนะขลุยงัลบัวลตูไลตัดเตนเอาเตดิมเฮนะเสียส่วนเลียนอาทิตย์ตั้มปีตะอมนี่นะอีอัตปาเฮนะทั้งมุนขายมุนขายอูขายอาทิตย์นวมเต้นต้องกินอะไรจีจองยาปะขังอามาจงตุยบังกเซียนเท่าไรฮีจีด่านขัดแย้งเล็กกิโลมินบ่แต่จังไงนะอามาขายเสียขายเล็กกอลกามาอีพอลพิซางะบีทีเอสมันนี่นะฟิลิปปินส์ปันนี่นะเอ็มทีเอสมันนี่นะตัวเต็งอาโซขิดจังอินเตดิมาเชสปาสตาคุมขัดเซมินาตัวขิดเตต้นจางะตัวขิดจังเตดิมายุดปาสตาอาเซบไลตักินะORU dimin sindingan visa ai ton di visa to onga theina tulai takina asing akipan ta he toy man na pit ai lungdam hi khang no khat kum tom khat khang no lik lek khat ina thi banga pilna to visa nga ina
อเมริกาอินเตกเตะยังพิลนางสินเทยอิลุงดำมาฮีจิตุนินามาปุลาคิงพอลพิเวลกิยามนาอิมานูเอล UPC บัลติมอร์ยะเสียป่าวบอยเตะยังเฮนะตุนีกอสเปลงไปสุขีจิตัวขัดนะหมายทักเกนยังนะอากิจิงโซเกนตัวหลายอันเลยซงเดนเตเบลบลายุนจิตตังเกนนมเตนี่นะกอสเปลต่างกิมสันป้าต่างกิมสันเฮฟินะต้องดิ่งดูป้าจิขัดเด็กตังฮาเลลูยาฮาเลลูยาอีกำจงตัวปานอันไหนกวนที่อังโลคอลสักอาเมนตัวนั้นหมอกสวะเลยนะตัวนี้มันเนี่ยนะมาส่งตัวละออสมันไปเซลนะเสียขายเล็กมอตัวฮอลสักนะนาพิทักษ์ลุงดำฮีมาส่งตัวปากิตังซ้ำเข้มเปทุพังเปียกสักตาเห็นมองมาหางตัวเจียงนะตัวนี้ไหลมากิโคไม้ทักอิมัวเลียดัลไงจริงเฮปีนาโตป้าเดินเตอังดิ่งเดตตัวนาวามนังดิ่งเดตตัวมวงไม่เนาะอันนู้นนุกิมเตป้าวงส่วนเต้นตานูเมลห้อยมาวอลซิมเมลมาขัดตัวปานองเปียฮีลุงดำมาไว้คุณเป็นตัวหมวกดีนี่นะหมายทักตะกี้องคัดไปกิคมนาฮีนะนาวสวดเห็นตัวจงหมายทางหมวกข้างตัวโลดังให้ปีนาโตฮิลายะเอาวับดิ่งสักคนไม่ดีเนี่ยเดินเตงตุงอับเลยจงพมอกเกน่ะยะพมวงเตลุงดำกูนาฮางาปอลปีอหิโลอหินายโลจีเนียมอปอลปีมีอหินายโลเตเฮปีนาต้องดิ่งสินวัวเลยเฮปีนาต้องดิ่งนี่บ่อังเลียวสักเกนูไงดิ่งไลบ่ดิ่งไลบ่มันจะตัวไลตั้งหม้อมาเอาเตงินอินาต้องมวกจีเดียมอลุงดำปีนางลักนะลุงดำมาอินเตกปันงวลขามิงปอลปีปันจงวลขามุงจีตัวปันฟังเปียกสักแห่งตัวโลอดังตุไลตุนี้ไลก็คัดไปกิคมนาเจียมเลยปีนาต้องดิ่งไลดิบุอำนดกี่เล่ทุจักสังนาตุนี้ลุงดำกงเตจงบุตรีน่ะกีอาดมังฮิลขายน่ะเอาอะไรตุยกลางตัวกีอาดขายแต่จีตัวอันนั้นหมายสกุลละอิบุลิทีน่ะทุจักสังนาเป็นต่างทูอีปอลพิต่างทูไอเทโตปากีกันดิ้งไอเทจีอากีอาที่น่ะกีอาดขากอินหมายนิพิเตอันนี้จีตัวกิสังเสียมเซลนี่ตัวจังอินะปาสุนเราเล่นนูฮาวส่งให้นูฮาวนังดิ่งสิโนนูฮาวนูมาดิ่งสิโนนูทุ่มตั้งดิ่งไปนะวอลคัมตั้งมาเฮ้ลุงดำนั่นนะตัวมาเอาส่งจุลัยข้าส่งทุ่มเล็กขันนี้ตูนี่เล็ส่งนี่เล็ทุ่มนี่นะซีทีเอ็นอ่ะอินทาวิอปาสิหินบุรุษที่น่ะอาจข้าเกยมอกข้างนี้นะอาจข้าเกยมอกอิงนะโนโตหมอกหอมเกยนี่ไม่สักเห็นละไม่นิพิจังอามาลกอลเบเบกันอาสังนี้จีตัวหางนี่นะกิมังยิลนะอิมังยิลจงอิโมนาฮีอินแต่ฮีตังทุเป็นอากิพาลฮีนะอาจค้างลมเลยจงองเกนเลี้ยวจินหอยดิ้งฮีหางอินไม้กุมแต่กุมขัดต่างทุยาจังกันฮิตึงไก่คมเดียชี้เอาไว้โม่ตัวไอจังกิเทสักเซลนี่จีตัวมาเอาเปลพมอเซตเกยนะยาดายาเกยจงอนุยโจหินไอจงไอลำปันกิสวงไอเตจียตัวงเกนหิงตัวปันอะไรปีจงอินกวนหุ่นขัดแต่งาสักดิ้งหินะตัวลูฮิไลสาเตเปลอากิมังฮิโลเตเปลเกนดาไม่นิงองเกนเล็งเกนเฮียลขจดิกไอเจไว้บางกิขายตัวนั้นสิมสกุลจีตัวเต็งทุจักสังนาฮีตัวเล่ตุนีลุงดำโกเตเบลเดนเตหุ่นขัดอมเดเตเกนนอนดานี่นะซุมดงดิ้งเตเฮปีนาโตองไปชินวัวเล่องไปชินวัวเล่ชิบองไปวูไปชินวัวเล่ชิจักกีฬาอีตัวกบังเงินมั้งต่อองไปวูเฮปีนาโตองไปชินวัวเล่ชิดาเอ็นะไอซุมดงดิ้งเตจง
เสียตัวผู้เต้นจงอินฟินิตี้จีนะนัสมาบางในอินลุงดำปีมาหังไงลุงดำไม่เลยตัวนี้หุ่นหอยตัวปานเปียนะตัวปาอิสระต่างได้นะคัดไว้อีดิ่งคอมเดียมทุกเงินนะในนี่นะสมามนางในนี่เองเลยกันฮาเลลูยาตัวป้าวเสียนลุงดำงไงตุนี้นะหุ่นหอยหุ่นมันผ่านเต็มเปลี่ยนตัวป้าข้าเสียงเรานะเสมนาเต็มมุสตักินะตัวป้าจีดามินลุงน้อมตักินะเบียกบวงส่วนสักตัวป้านะตัวลุงดำนาเลียนปีกงกูฮีมินทันนาป้าตัวนาแค่เบลนังมันตังตาอินอาลัมตังตัวป้านังมาหอยนาเต็มมุสตักินลาตัวป้าวเสียนตัวนี้ตัวหุ่นินตัวป้าเบียกเปียกนาลุงซิมตักษาข้าในสาเตตัวป้าน้ำไม้หน่วยคงไปอยู่ฮีตัวป้าวเสียนนังมาอินะตัวป้าอาลัมตังนังมาทุพาสุงปนินตัวป้านงกำเจียมนาวิเตคอลนาวันตุงกองหนนดิงาโตตังนองเปียกโซมาขัดโตปานาไม่น้อยกองลุยฮีอาเปียมิมัลเตอดิ่งอินควนสุงอาดิ่งขานุนตังนาตักษานุนตังนาสมเลปายจนนาพิลนาเซียมนาจนนาเตเลยทุพาวันทุพางะนาเตนังมันโตปานกำจำมังทุพาองเปียกสักินโตปาวเสียนจิตเปียงนายจงบิลดิ้งพันเตไอจงอินะอันพัลเตไอจงโตปานังมันโอ้จะสักินลาโตปาโลจินนังเปียกสักินลาอาเปียมิมัลเตตัวโตบาวเซียนขายตุนาเตมองนาสวงไงเราดิงาโตบาวเซียนตัวเบกทำเราอินโตบาวเซียนอากิตุขายจิโปงไงดิงไอมันอินโตบาวเซียนอาปวักอาปไว้ดิงโตปาโกเตเททุยละวันนังมาไอมันอินอาลัมดังอินโตบาวเซียนนังโปสักินลาอาเปเคียเตโตบาวเซียนอาเปียมาเลเปียคิดอาลุงดำนาเตในสาลุงอาหาวนาพิลนาเซียมนาเตกิลัมดังยาตินตุงลามกาโตวาโตปานังมาทุพะงานาตาเตสุสักดิ่งนาเฮปินาเงี้ยนักขุดกงอามเงียดูฮีสมเลไปเข้มเปตัวปานามินทันนาฟังเลนาอินกิลังเฮนกิสังเฮนลาตัวบาวเซียนนกำใจนาหิงยาตาเฮนนังมันองจัสักินลานังมันทุพะองเปียกสักินตัวป้าตัวเบิกทำนุนตุนโอ้จะเสียตัวผู้เต้นกวนซองโมโตอาเบสานาตัวป้าอุบิเหตุนี่ละหิมาเลตัวป้ามาบังมาจิลาวินน้องเก็บสักาตัวอินตัวสักโอ้ยโซพะโซโอ้ตัวปานองเปียกสักตัวนี้นะตัวปาโตเตะมอโตเตะอามาอุคุสุงตุงตายมันตัวปาลุงดับนักองกูสักฮีตัวปาโอยมอโตนังมันจัดปีนลานังมันฮอลปีนลาโอ้ตัวปาวเสียนี่มุสวงนาอาคิปันินเอ็กซิเทนเดเอ็กซิเดนเทนาเข้มเปไอซงอินะตัวปาวเสียนสิเทนาเดนลาวไวนาเตกุตาบลูเตตัวกิเปลานังมันจินสักเก็บสักดฮอลปีดิ้งตัวปานักขุดกวางอาปุฮีตัวปาฮิมอโตนะตัวปาเดตันโตปาจังเทเห็นลาโอ้เดนเตตงตั้มปีตั้งมาจวกเทนาดินนังมันโตปังเก็บสักาฮิโมโตลุงน้ำนาเปียงสักินสมนูสมปาลามินจิดำดูดำนาอักกิจังโมโตฮิดิงินตุนนักขุดกองอาบุฮิจังน้องนตุนปีนาลุงดังกงโกวิโตปามินทันนาปะโตนาแคมเปนังมันตังอินลาตุนเนี่ยเปียกเขนาแคมเปโตปาเปเซนนังมันทุพางเปียกสักินก็โตปาเจสุคริสปาเปเซนนังมินโตทุกงเงนุฮีอาเมนลุงดำเมเลน้องตักตุนีโลฮาเลลูยาตัวนี้หุ่นหอยหุ่นนัวหุ่นมันพังเพียเบียกใจสู้มินพัดมาซาห้างอินากองละสักดีงะฮิเลโตปาอินาเลียนินสางฮีจิตปะเซียนมินพันนางในนี่
น ทุจากสักนาเตจงสางนพิสัยอะสางนไปไม่ได้ทุจากสักนาเตจงอินะลาสเตจงอินสางนเทมามาฮีปัสยานินะตัวปาปัสยานินะทุพังเปียกสักเซมเซมเฮนตุยนะอาบานะนาวอับนาเสียพี่ปาเสียไมเคิลอาสามินีอาคุณเคนเปมาอาเพนี ฮาเลลูยาลุงดำเอองกิคอมแค่เปเตมีตัวมงกิคอมสิลุงดำเปไหมพระคำตะปอดสองไอ้เนี่ยมันเทสิเสตมาตัวนี้หลายของแบบลงกิคบน้ำมันดีดอกกันก็ง่ายสุดเจริญตัวนี้นะจะทำตะกินตัวพันกว่าสปีเบกทำลวินตาหนูตาป่ายเนี่ยแต่เป็นวักไว้หรือว่าตัวป่าตอนตรงนู้นต่างนากมาตุนเทนนี่อาบเทนักคนลงเปียอีตัวไปสุภาษิตมินทนักว่าจนอาปาตัวน่ะตั้งตาเห็นแต่มันตัวนี้โน้ฮิลาต้องไปเข้มเตจงอีตาเตเป็นหมอกก็ก่อยดีลวินเสียเตเสียปีเตไอ้ยงเสียมปีเตน้องอาบสักละว่างอีนะหนังมาจนเปอร์เซ็นต์ตัวนัสตาอีอาบอากิสมาฮีตาเตเป็นไอ้เตตัวนี้นะตัวนี้นะอีงูเราไม่คำหรอกว่าเฮียตัวแต่เป็นมองหน้าตายดินตัวปังเดลว่าเฮียมันนี่ตัวนี้นะตัวปากยังทุ่งอันน้อยตักโตตัวนี้ปาอุ้งส่วนเตเลยนุกิมเตนุไปนะแต่โนเมลเลยมาขัดตรงนี่ไอ้มันนี่ตัวนี้นะเจสุมินตาเปลี่ยนหมายละมาปุลปิจวนดิเจสุมินตาอามานุปาสมังเอตัวปันทวงเปียกสักโนนาวาปจีเป็นเบลนาอาบจีตรงเตนอันว่าปาเตนักอาบมาก็สมัยเวบางอย่างจิเลฮีนาวเป็นเป่าเทนาลูสวกจิตเป่าเทนายลูอันทรงเทนายลูไปเทนายลูตุเทนายลูนาเข้มเปล่าสิละเตนเดียทรงอินบางอย่างมาตั้งเส้นจิตไม่นาฮีดีเข้มเปล่านูเตปาเตอามาบันดีเข้มเปล่าอามาวิตาวะฮีมันนินนูเตปาเตอาบอากูลมาซามาฮีจิเป็นตุนอิเทดินกดีอาลายสังโตซิมนาตอมข้าหุนกงลับปักเดียบางเดือนอาบกูเลี้ยมจิเลพัศยานี่นะตาวันอลักเทนดีนักยามีอะไรพัศยาตาวันอลักสักเกลตาแต่เป็นเลยตุงคริสเตียนมีอะไรตรงนี้พัศยาทุ่มเราแต่เลยตุงอาวากไว้หุ่นลายตั้งไอ้เมริกาคำทรงนี้เทสมาบางนะ no อาตุงสเตของยาเสียใครลักเตของบางองเลียนสานมาคาเทอามาสอดไปไหนโลอาขาของฮิปานียเลยของฮิปานีมันไอ้ยังนะอเมริกาก็ไม่ตุนตักจังนะ human rights นะมังเตนะจุดานะตายดีที่อเมริกาก็ไม่กุกนาดานะเฮียไอ้ยังตุเป็นภาษาหน้าตกกิดงัดเหรียญไอ้มันตัวนี้นาตาเต้อีจีตาเต้ภาษาเต้จงอินกวนปีเต้จงปอลปีเต้จงนักปีตักินตัวปัสงอาบดินเดียงไปแค่นาเลียนนี่อันเอวกว่าฟาโรตันุอินไปแค่นาเลียนอันเอวกว่าฟาโรตันุอินอามาเกียงอ่ะนาวฮีนาวปังลาอินละเกียดีกินน้องคอยสักินนัทมันคงเป็นอย่างนี้จีตัวแจงอามาอินนูปีนุอินนาวปังลาอินอาคอยฮีทุพิมาก็สักลายเสียงถูกหมดให้นาตาเตมาเฮียนังอดีนาตาเฮียงหอยตานักหอยตานักแกปอยตานักมักไก่จอเลยอาทมันปัสยานงเป็นอย่างนี้ตาเตงหัมพาตัมปิตะกุมตาเตงหัมเสียตัมปิตะกุมมันนี่นะหอยตาหอยสักดีนะทมันคงเป็นอย่างนี้จะมาเตสุงี้อิสิมตักจังนะตัวไปสนุกดีเตต่ออามาอุมไลตักินะตัวเจ้าเราปังตุงอาคุตัวอักเทนาดิงทูอังเกตสักดิ่งินเดนาโตเยซูแกงอาไปปิวะ
อันนุ่งจุยเต็นอาขามุฮีเยซูอินนาวปังเตอมสักตาอุนตะเกียงอาหงไปดิ้งอุขามกันยุนบางยามจีเลวันจุงกับมินตัวบางเตกับไม่ฮีจีนนาวปังเตตุงาคุณอังขิดเจียงอินตัวมันปันไปเฮียฮีจีนที่เป็นตัวนี้นะนาวปังเตเป็นตัวปากยังไปเปียตัวปากยังอัตโตยดิทัวเปียกดิอดีมาบางตัวนี้นะเอเตเป็นคริสเตียนที่นุนต่างนะอันนี้เตเบกทำลุนปัสเซียนตั้งกิสมเงียดินหนังเฮยตานักกิสปาเลนาตาจงกิสมเดียเฮยตาหน้าหนักกันนาตาจงปัสเซียนตาวันลักสักจีเป็นตัวนี้นะเฮียตัวนี้นาวโนเมลเฮยตั้งไหมตัวนี้ตันูก้อยดานาบอลยามจักเทโลไอ้มุดกาลวัวเปียงตัวปานาตันโอเฮยตักตรงเปียมีนูปาลูกขมมันอาเปียงสักโลปัสเซียนเปลี่ยนสังเกตที่ตาเตโมแต่มันตัวนี้นะตาเตเป็นปัสเซียนเกียงปนาทุพาเหตุจีบางมันตัวนี้นะฮิเลียดาลไงจริงมั้ยอะไรกิลำดังขัดจงเนี่ยอย่างนี้นะอย่างเงี้ยตัวเสดานี่นะตัวนี้นะอาบเช่นนะคนลงเปียงปัสเซียนเนี่ยปีน่ะพัฒน์งี้ลงดำเจสุมินตัวสร้างนะอาบน้ำนี่นี่ปีน่ะดิ่งตะวินาอาบน้ำในเดียตัวนี้นังเลียดาวไงจริงเลยตัวนันูนปาเตสุงานงเปียงอาโมในสานงสวากาโมนาสุงสวงนาโมในนั่นมันกุมปาเลตันปานักสมาหนังไม่น่ะเยซูกุมปาเลปัสเซียนเลตันปานสานมาอินนามอนาคิสิกิกามอมาสังดัดอินเจสูมินโตเกียวตายาข้าเสียงทงอากำตอมปะบาตุยเล่ข้าเสียงทงตอนนั้นสวกเกียงมาอินองแกมองจึงดีอินเสียนนาน้ำกิมละกะสีนาน้ำกิมบวยนาน้ำกิมละองจึงองแกมองคอยดีอาคุตะกวางมวยสองแกมดีนาความเจสูคริสต์มินเอ็นนังดาวไงจริงเยซูขุดกวางมวยหน่วยสงะนาความมีเจสูมินกงอาพีตัวปานตัวอันนี้บางต่างเองราคาบางต่างเองละนั่นนุนตากตอนทุ่งเสียนักเตนนาเตบวยนาเตนองกายสักลูกดินเจสูมินตัวถูกคงเป็นอย่างที่ตัวปานทักทุบางเปียกสักละตัวนี้เวกปีนอาปินทุกันนายนี่คิดตักแจงนะเวกปีนทุกเดียงตัวนี้ลายตาดาลไงจึงเป็นอามาอินุนต่างนาเตตัวปานอนุอาปาเตนต้องสักกิสักเทปีดิ้งปอดไปมีแต่งสักเพลียปัสเซียนไม้ผ่าเลยมีแต่ไม้พังปัสเซียนทูตอขังเลียนะปัสเซียนอดียปัสเซียนมิจัดมินทางอสุอาเทนในจงอินพิลนาเซียมนาสินาตัวป้าเดนาบานุงตั้งเงียดตันูสวกดีนะดาวไงจึงเยซูมินโตทุบาเปียฮิตัวปันทุบางเปียกสตาเฮนลุกน้ำมีทุกนายนี่ตัวป้ากับลุงดำฮีนาตาเตตัวป้าเซนตัวนี้ป้าบุงสวนเล่ตัวปานุกิมเตนังมันทุบานเปียตันูเฮ้ยตั้งไม่ลงเปียนาตรงลุงน้ำจุกกงเขาพี่ฮิตันูตัวปานังมาปุ่มเปียลงสิมปิจังขันสิงานังมาไม้ผ่าเลนมีแต่ไม้พังนังมันตัวปาโซมีเตอันวัวปาเตเล่ตัวปาสังกมุลนาเปียนเปียลายจมเตทุกอย่างดินเยซูนังมาขุตกงอาพี่เสียนนาน้ำเก็บบวยนาน้ำกะเลยตุงเสียนนาละกะตัวปองเวียนสักกันละอาปุ่มเปียลงสิมปิจังขันสิงาปิลนาเสียมนาสินานังมาทุสงอาขังเลียนานามินท่านนางเอตัวปาเสียนตันูอสุอาเจนันทุปานงเปียสักดินเอปีนากงเอนี่ตัวนี้เห็นตันูตัวปานังมันบิดตะกันงเก็บสักกันละนูแต่ปาเจนก็ตัวปาสูเลซานเกมเทลูเดียมันคอมเมียลักขุจินลักกานันนาสนาซาตานนัสนาเลยตุงวางเลยนาลักปานงเก็บสักกาทุปานงเปียสักกานังมันตัวไปนัตันูนังมามินทางสังเยดินนังมาที่นากาสนาทุปานงเปียสักเดริกอมินสันมันพาตรงเลยนาความเจสุนามินเสียงทุกส่วนอาทักนักหัวตาอาปินลุงดำทุกกงโกฮีลุงดำเมเลนักปินนัตุกิกโวโกเต็งลูบวงให้ลุงดำเมเลตุนนาลาย certification of dedication จีน่าเลียดังไอจิงเดอบาทออกัสต์ทุ่มโซตุนี้และสอมนี้และทุ่มปัสเซนเลมิเสียงตัวเตมาตัวปาเยซูคริสต์มันตัวกาพีตัวไอ้มันิน
อาปาวุงส่วนเลอนุโคเลกิมตุงะฮีนาวามนาลายปีกเปียฮีนาวปังเตกะเกียงองไปดิคำเกินลูกาเลียนสมเลเกียตนะสมนี้ตัวนี้อาบนี้ออกัสนเกียตแต่ออกัสกาตัวนี้เลยสมนี้เลยสักตัวนี้เลยสมนี้เลยทุ่มนี้ที่บัวเลยไอ้ยังน่ะหลายอ่ะเกณฑ์กองสิมเขียวต้องหลายอ่ะมันตะกักเกี่ยวมั้งเบียกันสงไอ้ยันตัวนี้น่าเกี่ยมาเสียไม่เกี่ยวนะน่าหลายปีที่สุดมันต้องเปลี่ยนไงตัวปานฟังไปตาหนัวไม่ดังเต็มไปหลายเวียแล้วปอบไม่เรื่องคุณฟังก็มาก็จุดเตียวเต่าแต่ก็ตัวปานฟังเป็นหนัวไม่กิมหอยตะกานาวงับสักเสียปาตรงอารมณ์ดำก่อหังตุยน่าคนเตะบ้านนายไปตู้ดิ้งเสียคายอดีงสุมปีดนสังนาเสียตนทางมาสามินีตัวสูงมันหุ่นอันเล็มสักบางคุมเงาชีมาละอันเล็มแหละมันสัมจริงงี้ฮาเลลูยาจานิตากินาอีเวกปินลุมสักินจิงสังเต้าปานอีเวกปินพงกิมินะเบียกบุกเต็มปุลเสียงเท่าเตอังัดเทดินะอินุนตานังต้นปีวางเลียนเต้าปาโตลุงดำทุยเกาฮีฮาเลลูยาตัวนี้นะออกัสนี่ปีนี้น้องเป็นตัวนี้ซ้อมนี่ละสักตัวนี้ละซ้อมนี่ทุ่มหินนะจินมังเปียนาจิมนาเต้าปานของเปียกสักเสียขายเล็กยะต่างเกมสันโตอามาวเกลอมตาโตหุ่นวันไพสังเทียนักปีตะกินะอิลงดำมาฮีเอ็นไลเสียงโทมนขัดองซิมนี่ไงอีหุ่นเตกิสวงซอนไอ้มันนะไปเจ็ดดิยังมากวเลียนกว่าอันเอลสอมลีเลขัดคริสปอลนะฮินาหางุนตุยไฮขัดของสวามีเปิกไม่นทำมันงาหำตังดิงอหินาพอกุนจีนเจสุนอเกนฮีฮาเลลูยาตัวนี้นะนัตุจะขายจีอหิดิงินตัวปานสถาองค์นิสักดิงให้มันนะตัวนี้นะนัตุขายจียะเสียปาเสียขายเล็กเป็นอิตาดิมกามาเรเวนทางส่วนเลียนอิตาปาอันนาวตุ้มลำปัดอันนี้นะเห็นนะนาวตุ้มลำปันของมวยเซมหอยเซมสิขัดเห็นไหมเต้ตัวน่ะตัวสาเดนไอจากซาบังเงินะดอกทาพิลนาซอมเทดีนะตัวพิกาลองกายนะจุเอเซขมวลองสวากินตัวนี้นะอามาตุงะสุนเสียตุนนะบอลปินบอลเทดีเงินะอามาตรงจิดามินโตปานองปัวกินเอตะกินซงอามาตุงโตนินพิลนาขายจีตุเทดีกิมันนะนักปีตะกินอิฮัมพายฮาเลลูยานัตุจะพิลนาขายจีบังเงินโตปานทุพางเปียกสักเห็นละนัตุจะนัตาเต้นซงอามาพิลนาเสียมนาอตอยดีเงินพิลนาตุงตัวนาทุพาโตปานเปียกสักเงียตาเห็นฮาเลลูยาอีไลเสียงทงนะตุยสิกหายขัดตัวตอนนักเรียนจะฮีตุยสิกหายขัดเกยมามินหางินองสวามีเปิลเมนเปลวินาทำมันงาเดียถูกยิงนางอาหามตังดิจีแต่ในตัวนี้นะอีหุ่นเตตายโตเจ็ดดิงะสุมพีเตองไก่ขบสักดิงนะองหูดีนะมีเซียนลำดิพาร์ตเมนเตยาปะเกนยาอัปปดาลเจ้าเงินนะเจียนขุบตวงหม้ออามาวเต็งชุมอามายองไปอุเฮนละสุมพีเตงไก่ขบสักดินะใจสุมินโตกัสามีตัวนี้นะอิงาจะเป็นพิลนาขายจีตุนาทุพาปอลพิมินต์จะอิตุนาฮีนะเอมิมัลมินต์อิตุนาฮิโมกีแต่มันนะอิสมบอมเตนักพิตักนะเอมาเกียปินะตัวป้าอิสมบอมเตอิลองสักดิงะ
isum bom te ama vel sakin ama hong sak ni hiang akile kiek pa ding hilwai manina check ta jong kinga in sumna kigin man kai phial le zong namin le sayan sumboma na khele chin sayan len te na hoi takena ong confirm ki ding hi to hina isum te ikai khom dinga sum kai khom te na ya lai at pipa thu sek pipa tunga sayan te ai zona ong puak ki ding hi to ne na sia khai le ka dina na pi takena itu hiat ding khai chi te summan pha te na pi takena api hiat ta dina sum khong lo bai khong lo ina thupa aza tampi thu kinenga thina ni na to pa maya amna thunge na nei ni hallelujah hallelujah oh kapasia ni na kempe una sem thei oh na kempe una hi thei ming ti adi hak sakama ding hi ayang pasien na kempe hi thei china na lai seng tho ki gel ma bangin tu ma nong sim khiat sak keima min hagin tui se hai khat pello ang suami in pello ina thaman nga ham tang ding china nang ma kam tek tekin to pa na pula ka na gen hin so hi oh hallelujah tuin to pa oh hallel ka nei man hu ke to pa oh turi phal na le to pa turin to pa i na le ve na tak to pa tunin oh na ta pa tunin na pil nang sindinga juese tipikala nong puak sia khai le ka rin to pa sumpi te don ka ki pan tau hi oh ka pasian zeon tanute zeon ta pa te sumbom pai bom te nang manong vel sakin la nang manong sakin la tunin tu khiat za to pa agui ga to pa na mi siang tho ten at nyat ta hen at nyat thinen to pa ke manan sempan jesu min ta thupa ka piak saki hallelujah hallelujah na ta pa jang to pa tunin sia khailek ama ban te to pa tunin adong tang sak thei tele to pa ama to pa abo se thei tele ka to pa nang man ong ha siang sakin la pil na sin na siam na sin na o to pa mai pha jong piak sakin la sia pite sia mate o mai phang piak sakin la lei pi wan pi bol nang ma mai phang piak sakin la alai te to pa tu ni na akikala to pa se phi nam lawa o to pa man langa lam sang taka zom thia sin thia sol lawa to pa o dok tha buai lu khadel kai te ong khuthe na tapa hirin zong hilai mun pa jai sunami to thuge sakin thupa ka pengya to he turin to pa hi ka tu khiat du so pa sumte atoma tabin to pa na manang chepte sakilla amari man phatakin kise khen la apekya to pa in konle mimal chiata yong to pa thupa ko hon na to tang bang hidingen ong san sakla thupa ang piak sak tain na kempe nang man min thada thupina tang yat tain longdam ko wen min man phabel na isunami thungenin na khuda ko nga pu hi amen la sading se ontate la sading te Jesu to sampani hallelujah ko teng he la sading na kalamin hu pen khum ngau hila pen ke yading ina thang pima ma kharina katha hong nem chang ina tha ong pima ma kharin in to chang kalom te to ong sakhom no mangai tuni bel nop nge dei khasiang thon ongom pi chang ina nop nge thi okay
เฮ พันนองนี่ตาเตตุปันทุภาเปียกสักเซมเซมเฮนตุยนาบานาละปอจีละปอละปอละอัมเตคุณเป็นนาตมองนี่ละปอจีน่ะกลุ่มขจินขัดดีบังของดินเจ้าเลยหินจินใกล้ๆของดีใบลอยมันนี่นะJoel se kampen na sep na kamachi ma bangina na kisemina ki kai khom zolo khat dei la sak di pen jing sang khat ki to ba china lem suk chau chi da hina tu ni na kala sak deu pen trim la bu anam bat thi pak teng na to pa se shun hom na hong pe ding in a chin anam bat la chiam ke ei khapa ke ngai se shu ong pai na ding minท่านนาต่อเสียช่วงไปนาจีทุลุปีเองทุลุปีจีแต่อคอกปีส่งปนาทุลุปีนะทำไมว่าHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
đi ngọc đi ngọc thế nào thế cha dấu nhà đi khai ngọc luôn na đi na để kỳ kiến san hồng mù điao na kinh đâu cả hồng bay đi ngọcไปเดียงักเสียมเต็กดินโตปันฟังพิตาเฮนละปอหลงซาตาเตโตปันทุพาเปียกสักเซมเซมเฮนทุโลดีงี้นะกินยังซานอมีนจีตัวงัดสังนี่มั้งทุโลผมเราละปอที่พอได้ใช่ไหมตัวนายงักลามาเสียปลาขายเสียขายเล็กสำนวนมีไม่นินมีปีเตดิ่งตัวนะฮาเลลูยาทุ่มเวจีนี่นะเสียปลาสำนวนมีมันอินเวกปินดิ่งตัวพ้นนี่ฮาเลลูยาจีนี่มาทุ่มเวคานิทุ่มฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาคุณเป็นนักมนี่ฮาเลลูยาวันนี้น้องพังไปเกียกแล้วอีเบียกใจสูมินผัดมาสังที่นี่เป็นตัวปลาหงเปียงนี่ฮีอาเอเตลุงดามินเอกิปากดีงี้ขัดเวลาที่นี่เป็นตัวปลาหงเปียงนี่ฮีอาเอเตลุงดามินเอกิปากดีงี้ขัดเวนุยไม้จะเดือดไหลมั้งลุงดำจีนุยโลจิเขามั้งโอเคขันนี่ทุ่มที่นี่เป็นตัวปลาหงเปียงนี่ฮีอาเอเตลุงดามินเอกิปากดีงี้อะไรเช่นเราหมดขัดสิบมาสันนิงกรณีน่ะอเลียนงาอันแนวสมเลสกิตัวหิมันินมีขัดเปลคริสโตอากิปอจางเงินมีทักสวกาอามิลุยเงินนาเบยินอามิทักเงินนาอันเนตาไอฮิสิมเกียรติกัมมัลตัวปานมีมากิมาดิงฮิสักเงียตาเองอันนู้นเทเป็นตัวนี้มั้งเห็นนะตัวนี้ฮิมุนะด้านหน้าหุ่นงะที่นาดิงน้องไวโฮมปอดปีตุงเละฮิบิยักปัสยันตุงกะลุงดำมาฮีไอ้นะฮิมุนะกระดินเทนาดิงกลุ่มสอมนี่แหละกลุ่มสกิบังมาเตกังนาเกนะในขั้นในนี้ของกองดินคักอะไรจ่องหนังอาคนจิมั้งองทูนวมมาซาเองจิองแกน้องไงเอ็นะเดนินเสียส่วนนี่นะตั้งวาลเมลองจินะตั้งวาลเมลจิได้เป็นหนุป้าปีของแต่ตั้งวาลเมลกิจินะไอโซเป้าจ่องมั้งตั้งวาลแต่เป็นตั้งวาลที่ชิดากันเนี่ยนะแกเป็นอเมริลอนตั้งวาลที่จิมั้งไอโซเป้าเป็นคาร์วิจังแกบังสักอักจิลิมเป็นเด็กพาโลเอมจงใบสับพาโลจงแกนเงี้ยขึ้นยังไงนะขณะสวงสักของแกนใบซาโลสวยเขาเรียกมั้งนี่นะอักภาษาของแกนใบซาโลแล้วจะอักปิลสักของแกนใบซาโลสักลิมเป็นใบโลนบลอยเวตัวมาบ้างอะไรเด้ตั้งวาลเมลจีของเปลี่ยนทักเมลจีของเมลไปกันเลยเปลี่ยนทักเอจีมาเด้กินขดเมลสีเจียจีนะกินเหี่ยวโลจีของต้องตำปีตะกมเทมั้งอินะไล่จากมาบางอินะ
ไอ้แต่เป็นตัวปัจเจสุงไปเดียงอักแต่หิมันนี่นะไอ้กิกิงเขาตักปีเฮียมตัวปัจเจสุอินมาแต่อาเซียงเท่าแต่อากิกิงเขาเตียงละดิ่งให้มันนี่นะตัวดิ่งอินเอเรดียามจีจงตัวนี้ง่ายส่วนเขาแรงลุงกุฎมาหังจึงยันน้อมเองตัวนี้อีไลสังทซิมนาบังกิมุทยามจีแหละมีขัดปุยนักคริสต์ออกิปอจียังเงินมีทักษะขี้จีมีทักษะจียังเงินอามิลุยที่นาเบนมีทักษินาเนฮีจีตัวเหตุมันเนี่ยนะตัวนี้นุนตะนะสงฆ์มาเด้ไอ้ทุลูดิ้งเงินบังจีริงChristian conversion จีริงมาเลยตัวเหตุเลยส่งเบลต้องใจรวยนะนุนตะนะทั้งมาเด้นุนตะนะทั้งจีเนี่ยอินาตัวสงฆ์ส่งคริสเตียนกิจนะไอ้ขัดไปจังเอ็นเป็นเกี่ยคริสเตียนกิจเสียวเจอนะคริสเตียนไงอีอาเขียนนาตักส่งอีไงส่วนไงตามจีขัดมาเด้อินาคริสเตียนจีจังนะคริสเยซูโตคริสเตียนคริสต์ไลน์เนสมั้งเยซูโตกิบังเตจีนะให้นะเยซูโตอีกิบังตักปีมาเฮียมเยซูบังนุนตักเสียเตเนี่ยเยซูนุนตักนะสงฆ์เลยตัวกุมสมจุมบาลสงอมไลนะบังนุนตักเสียบังกำตัดเสียบังกำเป้าเสียแต่กิมุขยาเทียมจีเป็นอิสุนนะเฮียมเกี่ยคริสเตียนจีเบกนังวันเป็นกำมัลออีอลซัดมาหังอโมพวกเลียนลงมาอาไว้พวกเลียนลงมาให้จีจงง่ายสุนพลังเดมาหังตัวมันนี่นะตัวนี้นะอีเลยตุงเขียงนะอีเลยตุงเปลี่ยนทักนะแต่ขารเวจังนะเกี่ยเปียงทักยิงอามาเปียงทักเกี่ยจีเป็นไอ้มิงเต้นเขียนสัตว์ขัดเองไอ้จงเอ็นอีเขียนสัตว์สร้างนะองมูเต้นเปียงทักเปียงทักนายเกี่ยหงจีเป็นอามันจอในเถมาขารเวจังตัวมันนี่ขารเวจังไอ้มีเต้มาเด้อไอ้เล็กจีจอนยาเทต้นเกณฑ์แต่นะฮิตงะมิวจิงไปเลยก่อนก็มาละเสียมามิวจิงไปเลยเกย์ละเสียมขาดีเงี้ยยงจีกุลไล่ตามกุลเล่าดีไงเว้ยเอ็นอีเวกาเทเขียนเสียไม่เจียงอ่ะเกย์เปียงทักเองไอ้กิจไล่เสียเปียงทักไหนตักเหี่ยมมาเด้เกย์กี่เขียนเลยจีไล่เสียไอ้กี่เขียนไหนเหี่ยมไล่เสียงเท่าสูงมาเด้แต่จีนี่เลยทุ่มอมเลยนะไอ้หมาแต่จีไอ้หมาใหม่กี่ปังเทโลเจเว้ยเกณฑ์นั้นนะนักกิเขียนนะเป็นมีขดินมีนี่องมวยนะอามากิเขียนตะเกอนุนตักจะกำเป้าเสียหงจีเป็นปัสยานิคอนฟ้าไม่เว้ยตัวมันอนุนตักนะสมอากิเขียนนุนตักนายเนี่ยเยซูอิจุยมาเลยอิจุยเห็ดอากิเขียนนุนตักนายเนี่ยหลายเสียงดูสมเปลี่ยนทักนานำตำปีตักของกิโมเทเว้ยขันน้าบางกิโมเทเยี่ยมจีเลยไอ้มีหิงเตะเลยปัสยานกิการเปลี่ยนทักนะตัวเปียงทักลายเสียงดูสงะฟาริเช่เตะเขามาเด้มังไล่เดวิดกับบาดาก็เปลี่ยนจังเป็น human towards God มั้งปัสยานเลมีกิการเปลี่ยนทักจิตาเปียงทักกินะปัสยานเลกิการเปียงทักกิสลวยจังปัสยานมายไอ้เกมีเตมายกำตัดอิสักโลขัดเป็นไอ้เปียงทักกิสันมาหางานน้องกายสลวยนะมุทัดาใส่ตัวเต้นงอนถ่าดิ้งทูอัปเปงำเตเป็นฟาริเซเตมาเตปัสเซียนแล้วมาคิกาลเปียงทักลัวแต่น้ำขัดเร็วบางอมยามเจเลยให้เป็นทุบิบามา human towards neighbor มีไอ้เล่อีเวงเตกิกาลอีเปียนทักนะลายเสียงทูสงเย็ดจังนะลายเสียงทูลุยสงะทุกคำสอมเรามีลายเสียงทูทักดงอ่ะอัตุปิเป็นจีนะลายเสียงทอกทักมากูอเลียนสอบเลยนี่สงฆ์กิจเจียมเตะบางกิมุทยามเสียเลยอังเสียมสุขตัวหนึ่งมากูอเลียนสอบเลยนี่อันนี้สอบนี่เลยกว่าเยซูอินทุกคำเลียนเป็นอินอิสราเอลมีเตโองายุนอิโตปาปัสยันเบกมาโตปาอาฮีตัวเป็นนักขัดนะอันนี้นะบางยามจะเลยนั่งมาปุ่มปีนะอินบางอินนาเวงเตอีดินจีน่าฮีเจอามาซาเป็นพิชินสอมนอนหล่อหิงอิสราเอลมีปอลเตโอซาอุนตัวไปเปอร์เซ็นต์ตัวปะขัดไปกับฮีเกณฑ์เป็นที่พิชินสอมนอนหล่อบางองพิชินหลังเกย์ตั้งนงมูยาเกย์ขัดไปหิงองจิตไปหลังโยติอมเดีย
ก็ชิเกยจงขัดไปหินไกลไปข้าพเจ้าพิเศษกูหลบเป็นตั้มปีตักพิเศษขายหม้อเก๋กจินก้อยๆจะปอลขัดเต้นนปีปอลขัดเต้นจีนี่นกเปอร์เซ็นต์เยอะจีน่ะกันดองเสียแล้วบ้าดองลังแกหายสวกดิ่งเอาด่าน่ะโดนดิ้งให้หรออีไทยดิ้งปอลขัดเต้นกรีกเฮบรูไทยแล้วจีนน่าอุ่มนอนแกนี่แต่จีน่ะกรีกเฮบรูปนามมังไล่บาตาเปียนนี่นะมังไล่ปันกอลไล่โจไล่บาตาเปียนUPSC วันเนสแต่กี่เฮลโลเย่เฮียบาตาเปียนนี่เราพี่ตัวปากขัดเบกมีอาจิตเตตัวจะกันพิเศษกูสนอลล์UPSC แต่บาตาเปียน UPSC แต่ translate เลยอดีตบอลหีกิจขัดอย่างงี้ยังฮิโลจะกันพิเศษสมนั่นหรอเกณฑ์แต่นั้นกันตัวปากขัดเบกไม่ประเสริฐขัดเบกไม่จริงๆลายเชิงโทบังเป่าเทเลยกวนขัดตรงเสียอมเงียองจะยังไงไปตัวจะกันที่เป็นพิเศษสมนั่นหรอตัวขัดเบกอนุตาประเสริฐอินเนน่าบังจิลงกิมสักดิ้งบังดานาเจสุงักดิ้งดอนดิ้งบังดานาเรดี้ดิ้งจีเป็นอีกอัปเกรดกูตายไปประเสริฐขัดเบกอุปนาจังอีเกนเลยเป็นมั้งกูนายจังอันนี้เนี่ยถ้าสารเนี่ยดิ้งท้าดิ้งสักดิ้งอะไรแรงดิ้งแรงน่ะเรดี้ดาวดิ้งอาเมนตัวมันอีคริสเตียนนุ่มต่างนะคริสเตียนลิฟวิ่งมาเด้บังดานินเจสุงักดิ้งยังตัวกิสัมมาไม่เห็นเก็บเพียงทักอีจีหลายแต่งมาเด้มีน้องเนเทนายโลในเกี่ยมีน้องเนเทเลนางกิจเนี่ยกูเกมีนางหงเนองซิมองเนดีหงเตะดีนางกูเตะในยามเตะดีเป็นเจสูเบกีตัวมันในเจสูตัวอีกิสุดมาเสียคงต้องอัตายดิ้งเตียงอาเมนบางปอปีจิทุปิเกทุปิมาสักเกไอ้จงทุมานามุจังเงินกิทุปิมาไม่เย่ขัดเวต้นจางกรมลันบางตัวกระเฮียมเสียแหละก็ต้นจางก็ต้นจางกว่าจะพิจารณาเตอมินะเกี่ยวกับดิ่งอมเลยจังกว่าจะลำต้มน่าเสพง่ายนะส่วนนั้นบอลินะหัวนี่สาหัวนี่นะเจ้าหัวนี่นะเกล็ดกระตังวาลโนเตขัดินแม่ขอมินะแม่เป็นตุยซาเลยเว้ตุยซานี่นะกระตังวาลโนปานเป็นเกียงจ่าตากลัวบางมักก็เห็นแล้วเสียดานขัดใกล้จังมั้งจ่าตากลัวนะเสียอีเมจีโสเดียงจึงอำโลดานไอ้เว้ฮีนะก็กวงขัดในคอมฮีนะจีอย่างไรนะอามาล้ำเตียงโสไอ้เว้กวงขัดมั้งตัวเป็นแม่หาเหี้ยหรอแม่ตุยไอ้เว้อามาล้ำเตียงสองฮีนะองสอตักจะอัดไปข้างอะไรเว้ตัวจะกลัวตะกิสุขาในเฮียมกลัวตอมคอมในเฮียมบังกิโสในเฮียมจีเป็นทุพิมาไม่นุนตานะจีนเป็นเข็นเนลอีตัวมาว่าปัจจัยจีบังอินนาอลุนจีก้อยอายมจงอินะก้อยมุนกวนมันน้องมุกเกยตะเลยมาเดมีมุนให้ตะเลยมาเดฮิดานามีมาให้ตะเลยมีมุลเป็นอากรมขดายมตาจงนะจีบังอัลเลนดิ้งกลมปานเป็นอามาลัมโซเจียวเนี่ยเกลัมอัลโลดิ้งสายไปอันนี้จังบังมาลัมเบกสัวกันไปตัวจะกลัวตัวกิสุขาในเฮียมกุยมุนักกิเฮลในเฮียมทุพิมาไม่เฮน่าแค่ปลุกขายจีเฮจานี่จงทุ่งเงินนาจงนั่นเกนี่นะขายจีเฮเดนินบังมาโลปีเกียดิ้งสมองโดนสักคนจินกำไอซุมกิสวางยิงส่งซุมยิงมั้งไอส่งตัวเตะขายจีฮีขายจีเป็นมวดพอดีนะอังโปดิ้งฮีตัวอโปจึงยินนันตาเตนัตัวนันตาเตขังวัดตัวปานตัวขายจีอันนี้เงียดิ้งทุพังไปดิ้งฮีจีเกมาทุ่งเงินไหนโดยมันนี่นะอิมุกเป่ากำเป่าเป็นแขนปุเป็นขายจีฮีจีมั้งที่นันตาเตอดีตเป็นมอตัวนัตัวสักโจนายเกจงนะทุพาเปียอินทุพางาอินนัชิเบกเป็นมันพาโลเจนีกล่าวเป็นนี่นะกันูกับไปอินหงซ้ำเสียดขาดหนึ่งลาวเองคัดไปจังลงกิมสักโลเองแกนสองมอมีเฮงฮิเวงลงกิมสักโจโลไอซองคริสเตียน
คริสเตียนเตนุนตานาบางกิสัมดินายแกนไม่เตเอลิปัสยันที่กาลเปียนทักดิ้งเป็นออลโลเจนายเวออลโลมาเปียงทักปัสยันตกเปียงทักลวกกีเลมโลมาใหม่นะยังอินุยปาตัวเลมโลอิวนาวตัวเลมโลเบียกินสุงตุงินะทูงายสุนหลังเอียดีงายสักลมมีตัวเองสักเลยหอยสินเตมอจิฟีเวของสัวทับปะตัวอินุนต่างนะนักกิมนับปามเตียดินนงตายอาขัดน้านังอาดินนงตามาไซน์นังอาดินคนมันเสพสักเทเกนังอาดินนงตามาไซน์นังอาดินนันุนตักอาหอมเปียกระวิจังเทดานะอีอ้องไงวลเทเวตัวเตเป็นสอดขมลุยนะสิงกุ้งตัวเข้าใบเลี้ยงหลังสาเกี่ยวสาวมกอบเทมอตัวจังอาหอมโลดิ่งข้าตัวกิดิมดิ่งเจสูงังนะอาหอมกิงะโลอาเมนตัวเป็นนุนตักนะอีอ้องไงมาสักโลดิ่งอินาเซปนาเป็นเขาสักดิ่งอีปีศาจมูเลียนสักมาสักดิ่งเจสูนงจุยนะซุมนาอมดิ่งได้นาอมดิ่งข้าพเจ้าล้อมเลือกวอลเทนองเด็กกงองจิลวังองเด็กกงจิเลยูโซหุ่นไม่เว้องเด็กกงองจิลล้อมด้านข้างองปมเลี้ยรวยนับปินองเด็กพัดละว่าองเด็กกงจิโลเป็นหลักโลมาไม่เว้องเด็กกงจิเลจิเกลเลเอกเฮลลนไว้เสียองเล่นเล็งลงนี่นะยังองขาเด็กๆเมื่อเดกิเลียรวยเล็งลงด้านใครอมเป็นใบโลเว้ตัวของกิตัวเทตัวแม่นี่นะนักกุมต่ำนักกุมต่อมทุบไปเกยข้าพเจ้าอิอุบนาอิเจสูเนนาเป็นอินุยป้าอุบนาหางอาจุยอีขาเดียงได้ยังไงเกณฑ์จุยกายกันจังอ่ะกับป้าปาสตาปาเซียนนาเซมลายเสียงทูสังกัตุนนงเกณฑ์กับป้าอุบนาอาจุยไกเวไกลายเสียงทูกัตุนับสังกัตุนาง่ายสุนสารไกเวกันุกป้าให้เบียกนายเกลฮิวนักสังโดตั้มจิเกลเกมีคนตั้มปีตักกิจเกลฮักษณะตั้มปีตักผูกเกลเกยามากกว่ามาใช้ปีขอบลัวตัวเข้มเป็นองค์ยินเจสักองค์ปีจิงสักมาเตข้าพเจ้าฮักษณะไอ้ตัวจังนะปัสเซียนเป็นมีคนกิจขัดให้ถกเกนี่จังอีถกนะถกเขียนเกนี่มาเตไอ้ปนาคิปันกุบเขียนนาเป็นปีจึงปนีทว่ามีนะลายเสียงดูสงะซาซานาปีหังยินะอนุนตานาถูต่างถูอีกันคนลมีขาดออกไม่เวนุ่งจุยสอมเลนี่แล้วก็แอนดรูปีตาอีสังกัมปามะตัวนุนตานาตัวทางอะมากไม่เวแอนดรูเป็นบางเฮียมจิเลมิชชันนั่นเสมาปีจึงเละปะตาคุยกษักมาขัดทีฮีน่ะฮีปอลพิมินโตกอลกัมสุงามีซ้อมชุมเล็ขัดบังมีเชนข้าจีเอ็นกษักเจงินะกะลุงดามินะกษังนุ่มนาเลียนพิโอไม่เวบางอย่างเจเลเลยตัวปอลพิตัมพิโตก็มันมังเต้นเป็นมิเชนเวโลมิเชนนั่นเซมโลปอลพิเป็นอาศัยฮีจริงเนี่ยที่ตัวจังครูชันนุนตานาเป็นไอ้เบการิงกินุงตาฮิโลฮีอิจินะมั้งมีอาดิงตัวนุงตาดิงอาคณะไอ้ดิมพอดิงไอ้อาดิมจังนะมีหอมซอนเทดิงตัวนุนตาในจังมิชชันเซมดิงตัวมาบังฮีแอนดรูอินุนตาในแต่จังมาเกี่ยวกับยามเจเลยอาสังกัมเตเจสุเกียงตัวนี้นับเพียนทักนากับเพียนทักนายนัสังกัมเตนันุนปาเตนับเวียงนับปามนัลอมนักกอลเตเจสุอามุสักโจตัมโจหางเลียนขัดนาสงไอสุกตักจังเงินบางจียามเจเลยโจหางอีทุเกตอาซักตักจังเงินแอนดรูอินบางจียามเจเลยอาซักตักจังเงินแอนดรูอินตัวจังเงินเจสุเกียงอาอูไซมอนอาไปปีเฮเจนับเพียนทักนายนังเบกานวมสานลามินเดียงินนอมเลลขายมแอนดรูอาเพียนทักตักจังเจสุกุมนาอาทิตักจังเงินบางจีโอ้ยกะอุ้นทรงเทเลป่าไม่สิกะอุ้นทรงเจสุเกียงตุนนี่ไงเจนเอาเป็นเจสุตัวเมสอะไรเวตัวเป็นมิเชลเลียนปีเฮปอลขัดเต้นมีของเวย์มากไหมนะอาอูนาวอสังกัมเตเวเฮลโลยะกระไม้ตั้งผัดนายโลกับปูกิมสัน
จานฮัลกงไปวะนะปัสยันทุกข์กุมไกลกิเววะปัสยันน่ะเสพนักของเกณฑ์จังมอตอลกองเพราะคิดตุยของลามินะคิดตุยของหนูเทเสอะไรเวฮินะตัวนั้นจังอามีตาตั้มกัดตัวเสอะไรจ้ะปุกิมสมก็วอลไตจีเสไกลเวเกเป็นลาวเสอะไรมั้งอามาเป็นคิดตุยหนูเสเลยนะตัวก็มาอาแค่ล้ำหนาโซตัวเสอะไรจังอ่ะมีตาหน้าตั้มจังเกเป็นกามิดนักขดักดักไกจ้ะมั้งนี่นะปุกิมสมก็วอลตัวเสอะไรจีนะกัน second driver มั้งมอเตอร์ฮอลนี่นะบางน่ะเซมเสอะไรมั้งฮินะอามาเป็นจานยังเตจิปันดาเลียนห้องเกณฑ์ด่านสร้างโซอนุนตานะอนุปะอูนาวเตียดิงกับเงียวกับทุ่งเงสักบอลลูนกรีน่ะกับอุปเปนมินะดัมเฮดโลเอเวกระตุ้นจังเมลบัลติมอร์อังไปน่ะดัมเฮดโลเอจังอามาส่งเป็นข้าส่งว่าเกเห็นมาขัดเห็นน่ะกับปูกิมิเป็นทุ่งเงปีน่ะกับเงียวเอเวเกย์นังอนกับวัวดิ่งตัวจับปีอะคิดตุยหลวงกับเชนแล้วมันคิดตุยหลวงตะกับเสียทุ่งเงสักไอเวตัวนั้นเวน่ะอินเอดิ่งเป็นเยซูนงจุน่ะจิตักยังจิตักเยซูนงจุตักเต้นตัวนั้นเวน่ะเนี่ยตัวมันเนี่ยเวน่ะเนี่ยดิ่งตัวปานชุพังไปตาเองอันนี้นะบางกิมุสุกลายยามจิเลยแอนดรูว์เอาปะไซมอนเบกเยซูยังนั่นตุนปีเราเองจอหางเลียนกุกนาสุงเอตักจังบังกิมุทยามเจเลเยซูน่าลำเด็กบอลนากิมุทยเยซูเขามุนปุ่มงาและงาสาตอนนี้ต่อมีตัวงาวาลนาบาคีตัวอาวากนาดิ่งปัสยานินน่าลำยังอาเสพตินาดิ่งกว่าเล็ดเชนไม่ได้ก่อแต่เปล่าแล้วกว่าขุดมาเฮียมเจเลแอนดรูขุดมาเฮียกว่ามีคนปีเตกิลกิอาลินะเยซูเบกงากินะอมลาตะกินะนงจุดเต้นบางจีดิ้งเทลงเยซูอินน่าอาเซปเทนาดิ้งบางจีแอนดรูว์บางจีเฮียมจะเลยเยซูกันเสียโอมาสเตอร์ฮิตงะตั้งวางนาวขาดินเขามุนปุ่มงาเละงาสาตอนนี้เนี่ยจินตัวนาวปังนาวเป็นเยซูเกียงนาตุนปีตุนเยซูเกียงอีตุนปีดีมีตามปีตะก็มีขัดไปกินนบตัวมเราดีไงมีตั้มปีตักเต็นนุนตาหน้าอันงานานี่อินเนดีไงตัวมันเยซูเกียงอีตุนปีเป็นอิวนาวอีสังกัมจังเบกตะลุงเกมโลดิ้งตัวเตอีตุนปีหิดจังนะอีเวียงอีปามนาปังนัวกี่ปันไม่เตปีเตกปูเตกเตเวียโคยาอีนาเป็นเยซูเกียงนามีตั้มปีขมังทางตั้มปีตักปวกเบกเลยนะอามังทางตั้มปีตักขาอีนะกิลวะตะกินขานคำดิ่งตัวมันเนี่ยนะแอนดรูว์อินไซมอนปีตาเป็นเยซูเกียงตุนปีหิดตักจังนะเขามุนอันนี้ปานาปังโนปาเยซูเกียงตุนปีนมีตัวงาไม่ได้ภาษาเบกจีนะตั้มปีตักเตนะกิลเกียลนาดานปนินะสวดตางนางไงตัวนี้นาหางินมีตั้มปีตักเตนขากิลเกียลนาถั่วขายยำเปียงทักมานะเปียงงินมีเดียดิงขลัมขาของอิสวะขายยำกวยกิสิเตลหัวเย่คริสเตียนนุนตานาเป็นคาร์วิจังคาร์วิจังไงส่วนอย่างอีน่ะตั้มโจเกย์มาไม่เตะโน้ตเป็นเทกิงลายเส้นเราส่งเจสุนวันกิกปัวกิมมีโตกักยังไปหินเกย์มาฮักกอลกิจามุนบางยามจิเลเกย์มาฮักกอลพวกโนเป็นกับวันส่งอาจารย์เอ็นตัวฮักกอลเป็นคาร์วิจังนะอีคริสเตียนนุนตานะนัดเลสัตของอีตัวน่ะเป็นตัวฮักกอลเจสุนงจุนะฮักกอลสักอย่างเงี้ยฮิโลเย่อีโซนน่ะของเป็นเจสุนงจุนะอีฮักกอลเจสุนงจุอีมันอีโซนเป็นโซนมาดิจิขาดยังฮิมาซาโลเย่เจสุนงจุนะอีฮักกอลเป็นบังเจสุปอเดนเจสุสิลเดนะอีไปน่ะเป็นฮักกอลเลียนเป็นเย่เจสุอินอีขาเบงกุมฮิโลอีตักซาจงกุมตัวมันน่ะโซนที่องเดมาซาเปมาโลไอ้ยังน่าเอาเกลือเยซูอันนี้เกย์อาจีฮิเปมาโลเลยอย่างเงี้ยอีเทลขัดตั้มปีตะกงเยซูนงจุนะอีโซนน่ะตัวลุงกิมินะเยซูการนุ่งองจุนอมเต้นอามาสิงหลังเตะป่วยนงจุดีนี่จีเอ็นตัวอีสิงหลังเตะเป็นอีโซนน่ะอีเงาน่ะอีนัดน่ะสัตว์น่ะเข้มเปเยซูนงจุนะอีพวกตันดิ่งน่าสัก
ฮิคินโลตัวอีพวกดิ้งโลนะดินาไม่แต่แอนดรูอินเยซูสิงลำเตะพวกบังฮักสมามาตะเลเอาไซมอนจงเป็นอุลโลปีมาเยซูแค่ปุงตุนปีตัวเป็นเยซูสิงลำเตะพวกไหนไปตัวนี้นุนต่างนะอีกไงสุดดิ้งตามปีตะกมอีคริสเตียนนุนต่างนะอะตอมนาบังกิมุสุกเทลายามเจเลจอหางเลียนสอมเลนีนาสุงบังกิมุเทยามเจเลแอนดรูอินกรีกมิปอลตามปีตักเตเป็นเยซูตัวไม่เสถีตัวนี้นั่นควรส่งน้ำมันจังอินะนาเวงนาปามน้ำมันจังเลยตุงบุบดวงมีน้ำบุบดวงเยซูแกอัตุนเลียนโตปานองเดียแอนดรูบังอินะมีแต่อีตังทูเซอุนซาเกมาเลยมีแต่เซอุนซากิสัมเกขมังทั้งตามปีตักเยซูแกอัตุนนาดีให้อินักเลยเอ็มีนักกิดอกเกจงอินาเซปดิงเป็นปัสยานินเดียตัวมันเลยตุงมิชชันเป็นตามปีตักอินเวโลฮิมันนะฮิมิชชันเซมมาแอนดรูเป็นตัวจะเปียกิเกนขลอยมิชชันน่าเสพน่าหางเงินน่าห้องกิปะต่อยลุดเลยจงด่าหวยขัดเองห้องกิปะต่อยเกลเละลุงเกนนั่นน่าเสพหล่อจริงที่สุดแต่โน้จัดพิเศษมีสอมทุมกลุ่มซิมินองกอลกามะปัสยาน่าเสพดิ้งห้องปวกลุงดำมงยังองกิจิจิกี่อะไรลุงดำโซนวันทุกภาษาของตัวดิ้งเก็บบังก็เสพน่าขัดเลยต้องกิปะต่อยลุดจังpasien tung pan ka nga ki ding thupa ka tan lo tam che da zo kai ve ong ki pa toy se ke yan la hi le ken ka sep zo za chang chang sem din to pen ke le pasien ki kala kai ma ki pia khian na hi le ke wo zo le tung mi te pa toy na pen mo so ve ki mang lo the to men to te zong lung gol som ke ni le tung pen e ya ding ina ki mo na bang khade le training feel khade le ma te ikisin na van tung gam tung dinga li chin thapai ma ta sia por khaten bolung sui lo ding ak jawak tu bang ne kholin sui khalo chi dan te hi lo na kisin khol ding ina the bang a hom ke hom lo ding ready ding ina a leng sat sat ya ki ging ding ma ta amen tua ding ki sam ye nun ta na so khar ve chang ma ta ada hoi tam pi ta kom he pian thak na tam pi ta ki mo the le lai san ro sungaเจเคนนุนตานันสุปักนี่เจเคนเป็นเยซูมูโจโลเฮข้าพเจ้าจังเยซูอิมุนาดิงตั้มปีตังดาลข้าเทียฮิยูเอสกองตุนจังนัดทุพิสักมาขาดุกำมัลขาดอมสาไกเวappointment มั้ง appointmentเนี่ยเราจึงเป็นrapture อมจงเป็น appointment ไปมาสันนิงห้องจีนวมหลายเราจึงกิโลมสาไกเวตัวจังกี่ขอมดิ้งน่าจิ๋วซะอภัยเมนนิ่งที่เราจนกันองค์เด็กสักปงเว้งบางอภัยเมนเบียกินขอมดิ้งจีดิ้งไงองค์กี่ดดเบะตัวอะไรสเต็ปขาดองค์กี่กาตัวแล้วปัสยันต่ออภัยเมนที่เราจนกันเด็กสักยังไงตัวให้แหละกี่ขบของนักทุพิสักจะเดี๋ยวลายเข้าตามจีขันว่านี่ปีนี้แหละอภัยเมนเนี่ยจีต่างๆนี่ไว้เห็นนะเจเคเป็นอภิญทักตักเชิงบางเจสิงคงตัวรวยน่ะต้องไปสู้งาฮีเจฮิมุนัทธากังอาเป็นบางเจลายเสียงทวนบางเจเจเคอินเจสู้มุนอดิงสิงคงตุงไก่นะเจนะอัตัวคิดเชิงบางเจเจสู้จงเจเคมูฮีเจอันนี้มูฮังเจสู้น้องมูเขยขัดตามขัดเวจังมั้งอีเกนต่างๆด้านอิโซลาจงทุบพิสักเหลงมั้งเขียนน่ะตามปีตะกมเจแค่สิงคงตุงเจสุกะนั่นดิ่งอินมิสุมุดดิ่งกะตัวฮีตัวคิดจังมันเจสุจงเจแค่มูฮีเจจังสิงคงตุงกะเจสุมุดิ่งแค่ปุ่นเจสุมูฮังเจสุนอากาศตัวแค่ปุ่นมูโลตัวกี่บังไงเว้ยงั้นไงสุนข้าวนั่งไว้เกณฑ์เดนั้นกี่บังเดนินเดนินกี่ก็คือขบสินมาแต่ลามตัวเขาไปดิ่งที่หลังกี่แนวกี่สลัวก็จะนมโมซาไกเว้ยนี่นะอีนาวแต่ไอ้สังกุมสอมนาวตัวแต่อีเลี้ยงตันของกิพาเบลเบลินนบสะพาโลเอมั้งนี่นะเกณฑ์แต่ไหนนะเดนักกะเกณฑ์เป็นเบลเตลขินสามนู้นจังฮิตงะเจซูมูดิ้งนะหงกะโตมีตั้มปีตะกะโตนะไอ้จงนะเจซูนเจแคมูฮีจิเสยสิงคงตุงกะโตแคมปุเจซูนมุยจิโลเยตัวมันนักกะโตนะบังดาเนี่ยเจซูตัวกิมุตักจังเจซูนบักเจเจเขาในนักกงตามดิ่งฮีจิปะเราเย่บ
บางทีเจเขียวหงกุมสุกินจีเจสูตัวกิมุนัดงากินเนียมเขียนนักกิสามีกวยเจสูนงจุนักกินเนียมเขียนนักกิสามเจสูนงกุมสุกินจีมาสายไหนนักกงตามดิ้งจีมาสโลตัวมันเจสูเป็นเยรูซาเล็มเขาสุงะกัวโซนาโตหงลุลายตะกินมีฮอนปีเต็นลำเปียปวนุภานิสุกงเตภายนะกินเนียมเขียนนักตักโตลำเปียนาดอนโยไอ้ส่วนกัวมันตัวปอกไอ้นังตามินจินไอ้ดงนาดอนโลยตัวนี้ลำปีจังโอ้งงเตยมเยซูอีนังตามเกยมเยซูอีนัตามจีเป็นกุบนางะจีเอสักนาฮีตัวกัวโซนาโตเยรูซาเล็มขวาอัลลูลายตะกินเยซูเยรูซาเล็มขวาตามโลมอคีนี่ตักนี่ตุ่มดิ้งฮิตาเยซูเป็นกาลิเลลำไปดิ้งนะขอนอลตรงนี้ทุนเยซูดอนนับพิฮังนะอีกเขาส่งนอกปีนับพิฮังนั่นแต่อินข้อต่องสักขลัวไปสวกสักดอนแข่งวาลสวกของยมขายยังกิงให้ส่วนพม่านี่ตัวมันนี่นุนตานะขัดเวจังเจแค่นุนตานะเยซูตัวกิโมจังเยซูนั่งตัวนั่นดิ้งสกอลหอยเป็นเลี้ยงหอยเป็นกงเลยสักหิจินเยซูเป็นเลี้ยงตัวสกอลตัวกอยมาสโลอเปียนทั้งนั้นบางจีอาจารย์เลียนเมฆงเตะกับเปกิดิ้งฮีจีตัวเป็นมีและมีกิกานังเละนาเวียงเตะกิกาเปลี่ยนทั้งนั้นตัวเป็นเยซูเด็กเปลี่ยนทั้งนั้นเฮสอตักปอลูเยซูนงจุยเยซูทุกแกนเยซูกุบนาทูโตขาโตกิดิมมาเตะชัดดิ้งบอลเสดียมไปลายตะกินบางจีข้าเสียงทนกราบตัวกินตัวลายตะกินกลัวน่าเฮียมจีเดือดเจงบางจีตัวข้าเสียงทนบางจีนัทดิ้งทัดดิ้งอันนับไปมีนับไปนามีเตอีปัสเซียนิงจีโร่เย่นาหงบอลเสียปัสเซียนิงจีสอลตาบอลเนี่ยบอลเสียเจสวยนะฮิโลมีไอ้เว้ตัวมันบางกิมุเทไอ้สุงะตัวข้าเสียงโทอมให้มันนินไอ้หงบอลเสียเปล่าไอ้หงแกนเสียเปล่าข้าเสียงโทตัวเจสุอเกนเสียมันนินเจสุดอมโลดีตัวนี้น่าหินะน่าหนามาน่าหิมันนินหางสันตะกินเจสุกุบนาแกนเฮียนอาเมนเจสุนตาวันองลาดีฮีมีแต่น้องแกนเสียนโกเสียนหงสิมมอมาเลยเจสุนตัวองสิมมอแต่แกกินน้องสิมมอฮีจีนี้กันเสียนป้าสิมมอแต่จิโลดีเกี่ยงสิมมอแต่จีนี้ตัวนี้เจสุนอามาปุ่มปีกุบีตัวนี้อีปอลปีจงกุมนี่อาเมนไอ้เตเป็นข้าเสียงโรเตนนาเบียกินเตหิมันนี่อีเบียกินต้องเสียงสักนี่อีสุงอาเซียนังอีปัวอาเซียนเกลเป็นเล็มขินลงมั้งอีลุงซิมเสียงนี่นะเสียงโถยนะอาปัวเซียนเกลเล็มโลอาปัวเสียงสุงอาเซียงเกลเลยต้องแนกไถ่ตัวนั่นโลด้วยจังเสียงโถไหนจีจังขัดไปจังเอ็นเต็มเลยหมวกพร้อมเบิกจงสักขามั้งมีแกนเสียงนาต้องลาหวยเป็นนี่กิมูเทลว่ามีอัจฉริมามีแกนเสียงไหนเย่จานินกะแกนไม่ได้ทุ่งเงินนากะแกนกี่ข้อมองไปคัดอามาอมโลนานาลมเตะของตะกิกุมินไปโลนาของกิกุมเซกันตัวเป็นอามันอาจจะกิจังนาสาลมาไหมเป็นนักกิกุมนาเป็นตัวต้นมันเจียวเลยทุกคดีนะตั้มปิตะกิเปนะมอกิเปนะตัวนักกิกายวิลกอบินไม่ได้เลมโลจานีบางจีเกนก็เฮียมจะเลยกี่ข้อมองไปโจโลเตะทุ่งเงินนาตัวการนินสิกันเว้นังเบกนมหลายตะกินการนินสิกันเว้เจสุตัวการนินกี่ข้อมองไปโจนอนหรอกตัวปอตัวกสังกัมปะตัวกันูกระเป๋ากี่ข้อมองไปโจนอนเกยอักษณะโกเทปีกงทุ่งเงินสักเงินตัวปานเบียกันสองตุนปีดิ่งเอ้เลยกี่กันจังมั้งกอสิบสวกเทตัวเป็นกุยเทคำเทจัดสังมีสุดร้อยกุยเทคำเทเป็นหอยจะเก่งไงมั้งตัวเป็นไอเบียของสุเสบิลเบลเลยมีเกณฑ์เสียนั้นตั้มปีตักสวยกิมเลยปามสุเสียตัวเป็นเนี่ยนะอินุนตานะเสียงโทตักินน้องตานี่อีเลยเสียงโทสักนี่เลยอินเป็นเฮลกับมงตุนเทหิเจลายเสียงโทอินอาไปเทลูฮังมั้งกิเลบเสียลินมั้งลาวหวยมากไหมเว้ตัวจังตั้งวาลของเมลหอยคนเราน่ะเป็นสิหอยมาของไงจีเป็นน้ำมันอะไรเบตเตนังหาลมอกเทียมเลยตัวงาดีงาตัวจังเ
ปิลเมลเวลวัลเมลห้อยเวลวัลนั่นเป็นจีหินเนบหนาบของงาเตเป็นมั้งอะไรยะเป็นประเสียนอมปีนานาตั้มปลาเลยตั้มว่าเลยตุงอาดีงาอินะตัวจะเลยเป็นนี่นะมีอินุนตานะตุนคาร์เวจังอ่ะมีเป็นมันพอดีมั้งมันพะโลดีมั้งจีเป็นกำป้าเห็นซะเจอเย่เก็บังปีเฮลโลอินะมีต่อมินินี่ของเกี่ยวเรื่องเป็นอนุนตากจะดิ้งซาสมสักอีบังเก็นขัดมันเทปะไกตัวเป็นนับเป้าตรงตอนปานไหนเว้ตัวจะเกี่ยงก็หิที่จากกระเป๋าเป็นดิ้งเป็นไงสุนีนะก็เขียนเราจงเป็นถุ่มดิ้งเก็นหักษาสลบอินตัวจังเกนแต่นักเก็นตุนถูเกนนี่นะเดินจังกำหุ่นมันจังเสียนตัวถูเกนหอยเกยไอ้เกลตัวจีเดียวองจีเราจึงเกยนวมดิ้งยังกงSCBC สังกัดกะจีเลยนะบางจีเห็นจีเดียวกลุ่มนี้นะก็ตุนตักจังเก็บเป็นลายสนุสังกัดก็เล่าเป็นมีไม้ถูเกนดิ้งเหลาเปลี่ยนเป็นไงเว้เหลาลงมากลุ่มนี้นะตุนตักจังยิงสังเกตแล้ว morning devotion มักกะอีกขัดเองฮิตากลุ่มทุมนาจังนิตาเชเปลจังหุ่นทูเกนขัดเองเปอร์เซ็นต์ทูเกนขัดเองกลุ่มทุมนาจังเปอร์เซ็นต์ทูเกนขัดตักปีนะตัวเละเฮียก็ไม่ว่ากันนุ่มเตะขัดเองเอาไงนี่นะกุยเสียเสียกุยเสียเสียน้องเกนลอนนึงกับทูเกนทางเดฟเสียเลยจีนะเก็บอังตังเดฟแบบมั้งนะหุ่นมันจังส่งกิบผู้ช่วงไหนเก็บวอลล์แต่กินโนเสร็จง่ายๆเป็นตัวนี้นะหุ่นจัดช่วงนี้นะตุนจงป่าขัดเองมั้งจีเบกซาเลสอมงาเวจีเจองจีเวตัวเป็นเกย์เบกซาของจีเลอุ่นมาเกย์เวมีเต็งมาของจีจะจุ่มรวยนะไอ้ยังเกย์เหเลยนะตัวตั้มปีตักเกย์เลยเกย์กีบอลพายมั้งตุนพัดตัวมาตาฮีนะไอ้กิเตลโลเกย์เป็นกระทุเกนะเกย์เลยเกย์กะลุงกิมละมาอีนะเกย์หอยมาในสายไอ้ยังตัวนู้นเบกเป็นน้าป้าออกไอ้จะเบกเป็นซาเลสอมงาเวที่จีเจจะอักกุยบางเป็นกุยเนี่ยสอนไปจริงจังนักกุยเพย์เสียอะไรมั้งเอาจีน้องชิมสักเดือนชิมได้นี่ไงจีกลายเป็นนี่นะตัวจังไงคริสเตียนนุ่นต่างนะอีกองมูเตนเป็นไอ้สังองเตลจอยมันนี่นะมีตัวจีเตะองจีเลยโอ้ยก็ตัวจีข้าตั้มโมจีไอ้เล็กกินลุงไงยี่กะกิปุอภากิปุอภานุ่นต่างนะเย่คริสเตียนนุ่นต่างนะมั้งกิปุอภานุ่นต่างนะกิเอ็นผ้าดิ่งมันบางกิเอ็นดิ่งอีมันดิ่งเป็นอีปีรันนี้เป็นบางที่ย้ำจีเลยลายเสียงเท่าอี้ตัวมันกันถูกกับแกนจังตัวทีโอโลจีนบางแกนที่มันจะตั้มแกนเราดีไงทีโอโลจีนจะแต่ที่ลายเสียงเราสิมีนะที่ลายเสียงเราตัวจีนที่ด้านที่จะดีจีนะทีโอโลจีนจีนะลายเสียงเรามุด้านสังอันน้ำดังขนาดมุตักจะทีโอโลจีนจีนะมินกิปีไอเวตัวจะกันลายเสียงเรามุด้านสังอันดังมุเตกันปากตะตัวเราเองไงลายเสียงเรามาปากตะจอกันลายเสียงโทมาปากตานี่ลายเสียงโทมาตอกเขียนนี่ลายเสียงโทเป็นอีเกียนนามานิสังนี่อาเมนตัวเป็นคริสเตียนนุ่นตานะเอาให้เป็นกาลวันเฮตัวนี้นุ่นตักส่งอินบังอะตอมนั่นละมาบังแกนนัวมีเฮียมจิเลอินาคาร์เวจังมั้งอิเซซุปนาจงให้ตั้งไงส่วนเด้งกิแขกกิกเทโลเยก็เป็นที่มาใส่บอลินมั้งใส่บอลินอาคาจีหลังนี้ไทยได้อาคาเบมินตันตัวเตะของจัวกินขัดไปตั้งวาลนู้ขัดองไปใส่มั้งวันเลี้ยงไปก็อุเทนใส่งากินอาคาของเปียวจีน่ะอาคาเบมินตันเตียงเลยนะบัจเจกี่ไงเว้ส่วนในขั้นไหนนี่ของอันนี้จังในขั้นไหนนี่ของจังไปกี่กินโอ้จีน่ะตั้งวาลใต้ไปตั้งวาลนู้ตาหมายสิเดียดัวเปียsorry ตะเกียงแขกกิกสักเวฮีอาคากันุนอาคังเลยสักเป็นฮีกิโมนะดิโลนี่ตางเมยิงอาเพยงเลยสักอาคามอของเลยสักฮิโซจีเอมอคาร์เวจังเจสุมนะจงตัวเมยิงเลยกิมลากิโมนะดิงคอยเลยขตัมมาเด้เจสุมนะจงกิเลยเทกิเทเฮียเทเยตัวอนุอาโซลาเป็นนี่ตางเมยิงอาคาเจียอาคาเลยดิ้งนะตัวอาคากังดิ้งนะอินกว่านาเมในดิ้งอาจีเป็นอันนาปังปันอันนู้นอาคาวัลเลวอาจีเจียวจังอาคาโอ้ยกิมอนะหินเต็มว่าจีอาคากิสัตยังเลยไอเวตัวไอ้คริสเตียนนู้นตาหน้าตรงตัวด้านนี้เฮ้ยตะกะดีเทลตะกะอีกอย่างเกลีนาปังเต็นเตลเคียลเทคดีไงตัวลาเวมาอาคาเลยบังเคียลกิเทโลดิ้งยังไงเลยบานตรงปันตัวปากันเตลเคียลยังไงจิเทโลดิ้งยังไงอาคาเลยเคียลเต็นเขียนกิกเทอีนะอสมลงกี่อันนี่นะอดีตตักพิวอาคาตักเน็กเทเป็นเลยกิกเทไอ้ตรงนั้นฝันตุ้งกับเตลเจ้าหน้าอิงอาคักเลยโอ้ย sorry no
sorry แบบกิงหานอนเรากิเคลกิเทเราดีไงตัวมันเจสูนะลายเสียงโทตัวบังกิตัวตัวอีกการส่วนเกลมอลาไว้ดีไงตัวมันเนี่ยนุ่นตานะสงะอีเปียนทักดานแต่บางด่านเนี่ยกิงไอส่วนแซวนี่คริสเตียนกิจนาปีนเจสุยส่วนเกลลัวเฮียมตอนนั้นเนี่ยบางเอ็นสุกน้ำลายเฮียมเจแหละจอหางเรียนสมนี้เลขาสงะบางกิมดเฮียมเจแหละไซมอนปีตาเล่ตัวไปเจสุกิโหนามาฮิมุนะอันนี้เนี่ยคิดว่าจะเงินเจสุอินไซมอนปีตาเกียงจอหันตาปาไซมอนอเฮียดังเข้มเปเตหงเอียสังอินเกยน่ะหงนักฮิโซเฮียมเจไซมอนปีตานตัวเปล่ากงฮิโซอีนัทเทียทุ่มเวสิสดงสุกัยเปตัวเละเกยนงยีเดียเละกระทูเกนินจีโลเยจีมาซาโลบางจีกระตูเตนะเกมินจีเจสุนัตูเตอินมาไม่ทำไมคริสเตียนนุ่งตักหน้าตักเป็นอีเวียงเลยปามิเตโตนุ่งตะขอมาตัวเตเป็นเจสุเกียอัตุนนิงเตเฮียทำไมตัวด้านนุ่งตักหน้าอินเนยนาเฮียตัวนี้ขังโนเตลาของดิ่งไม่ได้ worship ของมาไกอีไลลามตัวลงลามินะปัสเซียนมินพัดาลามปัสเซียนมินพัดเราให้เลี้ยงอีปุ่มเดียนของเป็นนกตัวเราไม่ได้ซุมนาไดนาเต็งทวงมาไม่ได้ขังโนพี่มาซุมโลบังขาราไม่ได้ปัสเซียนมินพัดกินยมเขียดตะไคร้ลามน่ะเป็นเจสุสุนนาฮีอารามโลเตเจสุสุนเกจีเก่งไงอีลุงซิมตักปีเลเจสุกิจบดิ่งทุปีมีน้องเนกเทดิ่งทุปีเบียกินสูงเจียงเบียกิโลอินไม่ได้เดนายจีมาบางอย่างนะก้อยตุ้งตะแลงจีบางอย่างอีอัลดิ่งทุปีตัวเป็นคริสเตียนไงนายคริสเตียนตักเตนนุ่นตักเสียตัวเป็นตัวนี้ง่ายสุดเองเกย์คริสเตียนจีดินก็กิโลเมียมเจสุนงจุยเจสุโตอากิบังป้าอากิบังโนจีดินก็กิโลเมียมจีนขัดเวกิง่ายสุดนี้พอขัดเตนเจสุมินต์ดูพุ่มนาเบกอุ้มเตเจสุเบกภาษาเนียจิเตเบกจูปิฮัลโหลจูปิซีจิปะปะค่ะจูปิซีเก่งกว่าอินวันตุงกำนัตุนสักสองนู้บางจากปุพักกิสานในวัวเจสุเบกอาจิเตเจนะวันตุงกำอดีมเลดิมโลนี่เขาบวยมาตัมปีตะเขาไม่เว้ตัวสังมีอดีมเลดิมโลสังอีตุนดิ่งตัวบวยจนี่อดีมเลดิมโลเป็นภาษาเนียทาวันละเลยลิมั้งตัวจังไอ้บวยเราดิของบวยเสียเราดิไอ้ตาวันนั่งวันโจสามเราเต็มอ่ะไอ้ฮัดเจียงดิ่งหันเจียมดิ่งนะไอ้บวยเราดิ่งแต่บวยเสียเราดิ่งตัวมาบางไอ้นุนตานะคิดภาษาหน้าอมเจียงไงนะซาตานน่าเซมปะไปกินยำเขียนนามาตัวเจสุนงซุยนี่ห้องกิปะตัวรัวดาเลยจงนวมปะเกนละนั่นนัวมาเลยจงซิมนัวมินไอ้โจมีแต่เป็นอีเปียนทักจังวิของอาของวกของเสียของการนิงของโกเทเตยอีเปียนทักตักจักจังการนิงของสิสักเสียกินละนัสุงอโมนัสุงอนุนตานาลุยสิสักจอยนะเมนขัดเวจะเอ็นบองของเสียของนุนตานั่นในดังแต่เหตุปีลนโกเกียบวินกิพัดสักนั่นเองเวอีเปียนทักจังหมอสิดิ่งตัววกเลยอักเตยเกยอีนุนตานาลุยสิดิ่งอีเวออาเมนจานี่จีดานะจูบิลีของไลน์นะทุสาของก๋วยแกนการมาเถอะมีนจูบิลีลักจังอะไรบ้างแค่ปุ๋ยไม้สักแต่ละมาทุสาของตุกแกนการสักนะมีเจ้าคิดจังบางจางจีของลุงกุลมาของผมเทียจูบิลีเขียนนางไงสุนุนมีไอตัวงโมฮัลโหลไอตัวเลยบางในแค่อีไม้สักนี่ดิ้งทุสาของโตองรูดดิ้งซุมบางจางรูดดิ้งจีลำเบ็ดดิ้งเก๋ตัวมาบางนุนต่างนะมาเด้เจสุนงจุยนะมีขัดินคริสต์กิปอจังอนุนต่างน่าลุยซีอินอัทักโตนุงตายนุนต่างน่าทักเนฮีจีมีขัดินเจสุโตกิปอจังอินวอกโกดิ้งเซียลโกดิ้งเกล
ตัวซาโกดิ้งจิโลอันนุนตาน่าลุยสิสักดิ้งจีเฮกไว้ตัวมันอีเพียนทักนะอินุนตาน่าลุยสิสักยามเกตัวเนี้ยกิปันเพียงทักใต้เงี้ยจีน่าเซลฟี่ของอิสวยยามตัวนี้บังสิสักเนี่ยยามเยซูนงจุยนะบังสิสักกะยาม convert มาเด้อฮิโลขัดปนะอายุทารดีไงเป็นมาเด้ไอ้เป็นก้อยเงี้ยวเส้นจุยเกียกวัดจิตแต่บอลเห็นนะตัวฮิโลอายุทารเนี่ยดีนะกิเลสวิรวลดิ้งนุ่นตาไหนเวไอ้เป็นก้อยเงี้ยวทีเวตัวจังอ่ะมียังเป็นกีฬาวัยรัวมั้งกีฬาวัยรัวกิก้อยเงี้ยวเป็นกิตุเงี้ยวทีมั้งลาวัยมะมาฮีตัวมันเนี่ยนะอินุนตานะเยซูส่วนนี้อินุนตานะลุยสิสักนี้เยซูต่อมิทักขาทักขันินข้ากิโลเตนองลัวจอกลุนี่เยซูสิลเดนะปวนบังอาศิลาปวนปากศิลาเยซูกระดอนแจงจ่าเยซูโดนะอเวดีเดนดินตัวปานมีมาร์กิมเขาปิงเงตาเฮงลงน้ำเมล่ตัวปานสกางเปียสกันเยซูส่วนนี้เยซูนงจุยฮิมานินะเยซูบังเงินะกาส่วนนี้ชีหันทนางเปียเสียปาตงอาดุงดำมาหังทุมันพาตอนปีใจนะตุยนะอบานะappointment appointment ทุกปีมาเสียปาทุงเงินเจียมแต่ป่านนี้นะ appointment ทุกปีมาขัดในหลายหังนี่นะตุยนะปอยของลาลุงดำโกนาของลาเตมุนเป็นนี่นะฮิลายะประมวงเตหินกัวในทรงอินฮินามังตัวแหนลาตัวสุงินเดงาลาซาคุมเงาอจิตัวเตอเลมเละสำนัวมังอีอเลมเดียคุมเงาเจียละปอลของสเตของสำนัวมังอีของไปบ่เลยตัวสุงินายะปอยละเตประมวงเตนกวนของไปทีละมั้งพุทธเวทนาตัวมังนี่ลองไปงักก็ไม่นะนบเอ้ตัวนี้เสียไปชุกเอ็นแต่จากนบเงี้ยได้ลุงซิมฮององรูปเป้าหมายจากนบเงี้ยได้กระทุ่มวัวกระเบกวัวฮัลลุยาทุ่มเบดียงพดยังไงละสักมาneed to hallelujah hallelujah hallelujah
เงาเงาว่างี้โตปาเจสุมินผาทางตุยนาโตปาดึงอะไรเสียงโทกงสิมาบางอินะโตปาตุงะลุงดำคูนบางยามชีเลอามาอินากิบเขาตอนตุงเฮียชิมาบางอินะตุนี้ลุงดำถูงเขาทิ้งลุงดำนาเขาทิ้งไอ้ทรงอินะฝ่ายแค้นเปียวตุนี้ปล่อยของลาประมงเต็นกวนแค้นเปียวอามาเพียงอินะสามีป่าหังให้คุณเป็นนาตมองนี่ฮาเลลูยาโตปานฮิตบังนะลุงดำโตปัดตุงะลุงดำโกนาเนเทดิงนะหุ่นมันพาองเปียกเป็นนักปิตักินะลุงดำมาไม่นะเลยตุงจีเลสาปันินะลาเม็ดเบอินะดำโลนาตัวขี้มาตะเลองปัสเซียนีนะตูนี้ไอ้บังนะลุงดำโกนาเนเทดิงนะหุ่นมันพาองเปียปัสเซียนและตัวคิดตักจังนะเบียกินซงฮิดานินะจัดเทดิงนะหงจังสักฮีปอลพิมีมาไกแต่ฮิซงอินะนักปิตักินะลุงดำมงโกมาสนัวมิงอินเดนเตกงกำเงินดิ่งด้านขัดเป็นอินเกนลุงดำโกนั่นลำและเกลจิงอิดำโลนาตอมของมอตอมของเงินดิ่งนะอามาจงปัสเซียนินะฮิตงากำเงินเทดิ่งนะตู้ปานดำนางเปียกสักให้มันนะมันอดีตเทลเดวินองเกนดิ่งเกนเบลไปปีขัดินองเกนดิ่งหิ่งจิตัวองเกนมาสนัวมิงอินะตัวนี้ฮิบังอินะหุ่นไอบอลเทน่ะดีงี้นะตัวปานหุ่นองเปียกบ้านนะเมลเทอฮีซงงี้นะปอลปีมีอฮีซงงี้นะองไปองกิเฮลอากวมาเปียวลุงดำมาฮิองจิตัวอามาไซนะองเกนนัวมิงเอ็นะฮิตยังปานินะเดน่าองเสียไปนะไม่เสร็จจินซงองตุงนายโลซงปอลขัดอมินะเอ็นตัวเอ็นะตุนตุนียโตปาตุงาลุงดำโกเนียองไปปอลพิมีเทเบิลอันดัสตุจินีมั้งอันดัสตุจินีนะตัวโลปอลดังปานินะเมลเทอุเลนาวเตแฮปปี้นะโตนงดินนะเดียงอุตัวองเอ็นนัวมิงเออากิเจียนตะกินะเกียนกิกดินี่เดน่าเบลนุงให้ซาของเอทินมั้งแฮปปี้นะต้องเดียงโวเล่เดียงไลโวตอมพันนะเดียงไลโวตอมพันนะเดียงไลโวเงินที่บางเงินนะอีเบียกินเตมุนตัวมจะกอมหิมะตะเลโตปานดำนาองเปียกนางลุงดำปีนานงไปมานุนะโนเตียงตุงะนักปีตักินะลุงดำนางแกนนวมกีกิ้งโตปานทุพังปีตาแฮนลุงดำไม่ได้ตัวคิดตักเจียงนะตัวถุงเป็นมีมาลีนะโกดิ้งจีแรงตรงตั้มมาอินจีนี่นะลุงดำโกนาตัวคิดไซนะบองโกดิ้งจีนะกังไงสุดตักเจียงนะบองงอสักให้จะเสียส่วนกับส่วนให้จงนะตัวคิดแต่จะอุดยมังประทังเซนเลียนทางให้จงนะมาตรงจงนักไปตักินลงดำตัวคิดแต่ตัวจิงสังสาวงัดสักกวมาเปียวให้จงนะบวงหวนสักนุปีเตตัวไรตักินะอนงหวนสักให้กิคอมมันเล่าเลียงแมงมอลสักแมงหวนสักเตตัวจงนักไปตักินะลงดำนะตัวคิดตักเจียงอินเดนเตขังโนเตนซงเสียนทงนั่นลำองตาวน้องละดิ่งจีดานขัดที่นะตัวซงนักปิตักินะอามาตุงะลงดำมาฮีจีตัวเล่หิตังไปมีมัลกิมเจียตุงะนักปิตักินะลงดำฮีองจีตัวองแกนนัวมิงเห็นตัวโลลงดำก็นาจิแรงเบลลงก็ตัวตุงอินะดำโลนาปานินะดำนางะตักเจียงอินะเอ็นกลายเสียงโทซิมนบต่ำมาไม่อินเชมเมนปานทรงขัดองหูอินะเห็นตัวทรงอามาซิมเป็นอาซิมโตหิปานิงเงินะตัวคิดแต่เกนขัดลาเตนนับบัตซาเลทุมนาเป็นต่างลีเนต่างานาฮันคูกตุงดิงหงสวกตะสกาอินาเลเฮปีนาตัมปีหงเปียฮีมูวานไลบังอินกถาอาหารเทนดีงินทุพานำกิมหงเปียฮีซิมเขียนลายเสียงโทกามัลเปเซียนทุพังเปียกสักตาแฮน
ลุงดำมินตัวเจียงอินะขัดเป็นกองซิมแล้วเดียงอ่ะให้เป็นอดัมโลสุงอินะกระทุงเงียทีนะมาเตสุงะเงินมาเตเลียนซ้อมนี่ละขัดซ้อมนี่เดนิสุงะนาโตนังเงดูเละนังเงเปียวหูอเวกปีนนังะเดียงฮีอาจีฮีจีตัวเตนี่กองซิมเดียงอ่ะไล่เสียงเราซิมตอกิใส่ตัวฮีเดียงอินะตุนกองแกนนพินะตัวตรงนี้นะเกลจริงนะอามาอาหาบทนะตัวปานินะอาหาดงบทนะตัวปานินะอามาจงดำป้าดิ่งจียงไงส่วนเปียนามันได้นี่บทดิ่งนั้นนี่ปีนี่กี่ข้อมันดิ่งจีดานขดากังไงสุดหุยนะหิมาทะเลคันนี้ส่งเป้ามานวมตะกินะขัดเวไปลงกี่ข้อมเกี่ยวอินะตัวนี้จงอาหารเจียมกว่าพี่นะคันนี้ส่งเป้ามากี่ข้อมเทเราอินะดำโลวินอมฮีจิตัวมาสั่นแกนัวมิงนามาเป็นบทนะบทคิดตักเชียงนะกลางนี้คิดขององจิงสังอัฐนักเลยโตลเด่นอันดูโลบางมาดูโลอีจานอีมุเทโลจีดานขัดนะอมินะจานต่อมีมุเลจงขังโลปะจีดานอมินะแล้วโตไปเซลเจเซลทูเงินเซลโตปันดำสักดิ่งฮีจีของทูเงินเซลนี่นะหิมะตะเลเอาหุ่นตอมคัดองสอดโตสอดโตนี่นะปัสเซียนี่นะดำหุ่นจริงทนายเราเยี่ยมคันนี้ตุนคันนี้อจินนะดำนาปัสเซียนองเปียตัวนี้ลงดำมาโกเทียงจีตัวมีนะกองแกนดิ่งอามาเป็นอาจจะตัวรูปปั้นองแกนคิงนี่ไงนะอาจจะตัวรูปเป็นจูนค่าซ้อมนี่ละกว่านี่สันนี่ต้องคิดตัวแค่น่ะตัวป้านี่นะจะโตตุงนี่นะจะโตก็ตุนหัวตักเจียงนะอีลุงซิมเป็นเบยจิตกินเบยนะจิตเด็กน่ะเดียงอมนอนเราจะโตป้านี่นะจงเสียวันแต่อันนั้นน่ะบางเหรียญเฮียมจีจงกลัวมาเทยอมเราตัวมันจงซูนเลซานี่นะเกยจงอีมุเทยเราอีเกยอีมุเทยเราขัดอมเป็นไอจงอีมุเทยตัวเราอีเจียงขัดเวลจะเสียไม่เกลินะอิสราเอลไปลายาโอลิฟสถาองปวกเป็นเกณฑ์แก่มีนะตัวแต่ของจุดเจริญนะถูกเงินสักเจริญนะอลูของสถาของนุสักินถูกเงินสักเจริญนะหอยดิบังเจลไอ้ยังหอยเสียงไทยมาโลจะตัวกระตุ้นหุตักเจียงต้องเสียวันแต่อันนั้นนาเลียนไทยโลไอ้เจียงลุงคำมะไม่นะจะตัวกระตุ้นหุเป็นสันยินีฮีนะอันนี้ปีจอนนินนี่ตักเจียงลุงสิมาเป็นฮีเป็นเสียวันเต้นทรงนันนาเลียนเทโลฮีเละฮีเป็นจีนัทถูกกังเงตักเจียงโอ้โตปาฮีเกลจิงเป็นอันนั้นนาจงกิเทโลนังเบคียดำสักเทเสียวันเต้นทรงเทโลฮีมานินะนังมันดำสักเทแต่ตัวมานินะดำนางเปียนเจียถูกได้ตะกักเงเลยกระลุงซิมสุงเป็นบองกูดิ่งจีขัดกระลุงสิมังสัวแกงสัวตักเจ้าโตปาดามานงเจียสักเลยเป็นบองขันกูดิ่งหิงที่เป็นลุงดำกูดิ่งก็เข้ามาห่างเห็นนะอดังตำปีก็ในห่างเห็นนะมาดำนาเลียนเบกลุงดำกูดิ่งหิงจีตัวถูเงินนี่นะกีอาปีนะตัวตักเจ้าเห็นนะเกยจงกีอากิกเซลินะตัวเนียสันีเนียทุงจะโตตุงเป็นนี่เนียตัวบางกะลุงซิมสงองซกตักเจียงตัวจิงสังกะไปมาจะโตกะไปมาถูงเงนี่นะกิบสังนาเนกิกนะตัวเจ้เกยจงฮีเบลโตปันกะลุงซิมสงองซกสักให้มันนี่นะเป็นมานเลียนดิ้งฮีโตปันดำดังเป็นดิ้งฮีจีเป็นอุปตะกะไปกะไปเลยตัวนี้จิงสังเป็นอามาจงกระตุ้นเบกเลยนี่ดังจิงสังสิมาตอลเด่นเป็นองไปมิมาบางทีได้อากิมลายตักเลียนะองไปแต่บางเห็นกวนมันเป็นอลามเมนโลเกณฑ์จงลามเมนโลเกย์บางเห็นกลามเมนเป็นอเบยมาตายหม้อละอีมุเทโลจะกาลขัดพัตาซูนเลจานาอีมุเทโลฮิเลียนไอเจียงอันละดูโลบางมาดูโลไอเจียงลุงสิเบยมาไม่นะกิมมาอามาละโตจุดกาตอลตัวตักเจียงตัวนี้จิงสังกะไปเพียงอามาเป็นกระตอลตัวนี้อนวมตัวเจี๋ยโอ้ยเปียวไม่โตปานในทุ่งเงินนางดองไอ้จีเกจงกะเกนอามันจงเกจงตัวด้านขัดองสวกเจี๋ยเด่นแต่อามันจงกิสามาสักแล้วกิสวกสวกร่างแกนแทนหลามอ่ะตัว
ตัวคิดจังอาเจียงจังนี่ถุมนี่แล้วตักจังตัวเป็นองค์ดำองค์นวมตัวมายังหอยเสียงไหนแล้วนี่ถุมนี่แล้วตักจังอีมุเทไหนตัวแล้วไอ้เจียงถูกกังเงินแหละกะลุงซิมสุงทุงเงินที่เป็นสอลตากปอลินะเป็นเจมลายขักสุงอาเกนมาบางเงินปอลปีเสียเตอุปเตทุงเงินสักแลจินนั้นหนาวดำดิ้งฮีจีขัดเป็นกะลุงซิมสุงองจิตกะองไม่เจียงตัวสนีนี้นะเป็นแก้ขัดก็อุดิ้งนี่นะตัวแกตักเจียงบอสเตซัมดิ้งจะตัวองตัวนายแก่และจงทุงเงินหลายที่ดิ้งตัวแต่องตัวและจงลุงดำโกน่ะและดำเสียงโทน่ะดิ้งลุงดำโกน่ะที่ดิ้งเจียนี่ถุมเนี้ยกระทุงเงินนางสวกแล้วแหวะจังหอยเรียนในจีเกนเบลเข็นซัดขึ้นจะตัวกับไปทางเกนอามาเคียงแกนนายแล้วตัวคิดตักเจียงนี่ลีนี่จิงสั่งแล้วเจียงกับไปจะตัวไปดิ้งก็คิดถอยไหลตะกาจะอัปมงลำลิมไปนั่งเฮาปีน่ะก็จริงของเจ้าฮิเลไว้หอมสอมของนั้นนี่ยังไงสุดนั้นนี่ยังจีน่ะตักเจียงก็ต้องตัวกังไงสุดนั่นแต่งเกนไปสนีนี่ตัวด้านนี่นะไว้หอมนี่กะจิกะแกงหนาวพี่เป็นกะจิแล้วก็ต้องกระถูกกังเงินเลยเป็นตัวด้านของสวกนี่นะกะลุงสิมาเทยเราตัวเฮาปีกะหิงเจ้หอยปัสยานินเหลี่ยมซาหินเจ้ตัวได้ลุงดำเปี้ยวมาไงจีตัวตักเจียงมันจงตัวแหละเกนแกหลงสิเดียงหิงจีบางอมโลเวตัวเป็นเกมาเข็นสาหินนั่งจงนั่นลุงนวมเดลินเกมันไวหอมดิ่งเกนจีน่ะกักจีวัวแล้วมันหงโจมาเกนเลเลยนะมันหงไวหอมสักนะสนีนี่มันหงลากสักไอ้มันนี่นะทุกเงินลากสักนะตัวจงหนักพิทักษ์เข็นลุงดำตัวกักเข็นสัตว์นี่เลี้ยนหูกักเข็นสัตว์หนาวเป็นโกกิโฮเพย์เพนจะตัวกระตุ้นเจียงจริงเขียงแกนปันแหนมกายังโกหลำกาลแต่เข็นสัตว์ขินจีนี่ตัวเป็นเสียวันเดนเจียดิ้งน้องจีไอ้ยังมาเป็นอีมุเทงเงียไหนแล้วไอ้ยังตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นินลำดันดันอีเข็นสัตว์ขิดเตเปอร์เซ็นต์นินนาเซฟดันเป็นลำดังกระสังมาตัวตักเจียงบางงอมเพียมจีแต่เสียวันเดนจะตั้งคัดเบะลับเจียวอยู่นะตัวเจียงจานอีมุเทเจียวตัวนิจานะมั้งอีมุเทเจียวอยู่ตัวเจียงนี่ถุมนี่สนีเนียงเจียเทเจียวจีดานเห็นฮิตัวปลาตุงลุงดำกูนาจีของตัวปลาเดียงทุกเม็ดนาจีของอีเข็นสัตว์กิจยังเปอร์เซ็นต์จงหน้าตั้มปิตากระเซมเฮจีขัดกระลุงสิมะงอมินะนักปิตาเห็นลุงดำยังตัวปลามินท่านนางเซมตาเห็นฮาเลลูยาตัวด้านเห็นนะตัวเตะที่ลุงดำกูนั่นลำเละทุดไปด้านต่อมองแกนไล่หนึ่งนะจะตัวปันเจียนะอากาศกระเจียกาลูอากิกเจียงนะก็นี่ตักลูกทุ่งเอ็ดในเซลจิแรงตัวตักเจียงนวมเจียงนี่นะเกยจงจานขัดเป็นกำบังน่าเสียจิตกาเสียนักไก่มุทัยเวทเกยนะถูกกังเอ็ดเลยก็จริงจิตามาของเจียและเป็นสนีนี่ทุ่งเอ็ดแต่อันวากเดียงจีขัดกระลุงสีมาองสวกนี่นะขัดเปรี้ยววากเดียงจีขัดกระลุงสีมังสวกนี่นะตัวเป็นกระวายหอมดิเจียกังไงสุนของเจียเจียงเกยจงกระลุงสิมสุงตัวปากเคียงทุกเห็นนะเกี่ยมนะคัดเป็นอัตานตุนเราดีหอยโลให้มันนี่นะลุงสิมาตัวด้านอ้อมเละแซมสุกเล่นจีนะอามาจงตัวด้านคัดนะแซมสักนะมาบางนุ่งกาละอามันขินหินมั้งเห็นตัวจงอามานี่ตัวงาจงมุงอัปมุงให้จงเห็นนะอันนี้นวมเจียงให้จงเห็นนะตัวลุงดำนาของโกนวมิงกูตัวตุงดำเรานะต้องกิใส่บางเป็นกะลุงสิมาบางอมเฮียมจีเดเจสุยนะเป็นเลยตุงองวากไลนะกุมซ้อมถุมและกุมเกียรติอดัมโลป่าเป็นนลุมนาปวนละเจียอินจีเจียวไว้ไหมพอขั้นแล้วเจียงมิดตัวเตเป็นอมิตรบวนนุสักินะอนุสักตักเจียงน้ำไม้ว่าเพียจินเพียสักินดำพอขั้นเตลองนี่นะดำสักไอ้น่าแค่ใบแต่ของหลองนี่ดำสักจีดานตัวเห็นกะลุงซิมสุงเป็นโตปาตุงนี้น่ะเป็นโตปาฮิเป็นนั่นน่ะเป็นเสียวันได้แค่ไปตะแหลงเทโลหิแหละ
ตัวปานนั่งดำสักทีแต่จีน่ะฮีตุยสิกหายขัดนางอนเป็นดังดำน่าจะตุยให้เป็นสวกสักเปลวเลยจินไปอดำเดียงฮีตัวมันนี่นะฮีอันเนกอดอนตุยดอนเตนงอนเป็นตัวปาจะตุยให้เป็นสวกสักกินเลยตรงนั้นนงฟากลายนะดำโลเตนะดำสังนะอันนำตำปิตะกมาหิมันนี่นะบางด้านนี่นั่งดำสักเดียงจีเป็นเทโลวิงตัวปานังไม่นงดำสักกินเห็นที่ด้านนี่นะกูเป็นอมเดียงกะฮิวยัมจีนะเกี่ยบังคิดตุยนับตุยโตทูเงนี่นะเห็นขัดเวลจิงสังอากิมลวดซุนของอากิมลวดเจียงเกียงนาเซมสันงามโลตัวกาลนี้กาลทุ่มสูงบังเป็นกันได้เซฟกิจเจียนเวทเราไว้ขัดเวลนาเซมเซลออบเซลนาเซมเซลออบเซลจีดานหินะกะลุงซิมเบย์มะเกี่ยงกำมังเสียที่ตะกาเสียใช่ไหมกำมังเป็นมิปีกิของนาของมูเซลตัวคิดแต่บางทีได้ลาของแสลงส่งลุงเล่นของง่ายนาของเบ๊กซัวแกซัวนะเกี่ยเบลส่งอันเนี้ยเดี๋ยวนำส่งหินไอ้ยังเกี่ยเบ๊กกอมจังเกี่ยกับเป็นไอ้ยังอามาเทสักหนวมเราจังอามาส่งตัวด้านมาในที่เอ๋มั้งก็กิเทสักหนวมเรากันนี่วะก็อมเราตัวกูว่าอากับกิเดียมด้านกันแบบว่าตัวนี้นะปัสเซียนี่นะเป็นดำนาองตัวตุงเบลอัตตะกินะนุนต่างนาองเปทักฮีจีขัดกระลุงซิมสงอมเดนะกระไลเสียงโถซิมหานขุกตุงดิงองสวกตะสักินะมูฟานไหลบางอินทางกวนฮีจีมาบางอินะอีทุงเงินนาแต่กูมาเปียวตัวตุงเป็นเลยตุงกิวลีปันมุนเปียวปันกิงเงินสักฮิตงาอมปอดพิมีเตเลเมลเทอุเลนาวเตเลทุงเงินสักกิมินะตัวเป็นโตปานองดองให้มันนั้นหนักพิทักเห็นลุงดำมาเฮียงฮาเลลูยาเอ็นก็เป็นกิลาเมนเวลเราเก็บังเอ็นจะโตปานี่นะจิรามินกับเจียต่ำจีเป็นก็แค่ตุยลวงเงี้ยกันเลยเว้ยฮาเลลูยาโตปานจิรำนางเปียกเป็นนักไปตั้งลุงนำมอตอกะฮอลังมอตอฮอที่น่ะมอตอฮอเลี้ยงส่งเป็นกะลุงซิมเป็นน้ำมะมันนะก็คิดตุยกันเสียเจ้ตัวป่าส่วนเป็นนักเสพผลเฮียจานเป็นอิมุทุนฮิโลเฮียมจีนะส่วนนี่นะนักเสพผลเฮียจานอิมุทุนฮิโลเฮียมตัวมันบางครั้งเห็นอามาอิมุทุนฮิโลเฮียมจีนะก็คิดตุยลวงนี่นะถูกแง่นี่นะเห็นน้ำมีเตเลยตรงนั้นจงจีดำเดียงตักษาจงจีดำเดียงขาจงจีดำเดียงองได้สักฮิโลในเฮียมจีของถูกแง่นี่นะอัตักนี่นะอิตักสามารถมาจงดำและประเสียนทัวจงอคิทหาที่จีเป็นหนักปีตักนี่นะเกบังฮักสันนะตำตัวมากิสากก็ให้มันนี่นะเกตุ่มตักนี่นะเย็นตัวก้อมกาละอิตักสามารถมาจงของจีดำเดียงประเสียนมินอิพัดนบนาเดียงจงอิตักสามารถมาจงองดำและเป็นคิพัดเจ้าฮีจีขัดเป็นกะลุงซิมสงว่าตัวตุงเงินหนักซกมาไหมเว้เห็นตัวเอ็นนี้ของประเสียนมินพัดยอมเป็นนักพิทักษ์นั้นลุงดำโกหวยตัวปลาลุงดำยิ่งดีขัดขัดเวอะตอมเป็นขัดเวเป็นตัวปลาลุงดำยิ่งอิจิเป็นเขียนเราเฮียงจีตัวองแกนนัวมิ่งเห็นนะตัวนี้ก็เป็นฮิบังเห็นนะตัวปลาน่ะดำนาองเปียลุงดำอดัมเบกฮิโรนะกระดำเราตักเสียงเห็นนะลุงดำกับเก้าหูตักเสียงเห็นนะฮิดานะเอเบกินซงลุงดำของกิบอกเก้าเทโลมั้งกิบอกเก้าเทโลนะองปันปีทูเงตปีไอฮิโซนะเสียบเลบอลไอซงเห็นนะองปันปีมีอากมาเปลตุงกันซงนักพิทักษ์เห็นนะลุงดำเห็นนะที่บางเห็นนะดำนะองเปียอีเบียกปัสเซียนินมินทันนาและปาตอยนาตังเฮนละเงลจิงินซงตัวอันนั้นนาเตตุนจานบางอีมุเทนะอันกำซงลิมินะปัสเซียนมินเตพัดเทอินเบียกินนวลตะกินไปเทนะตุนีซงให้บางเห็นนะปัสเซียนมินพัดเทดีงะลุงกะลุงสิมาเป็นลุงดำโกนาของในดีกันองดำเกยเนียงนวงเปรี้ยวมาเลยเบลจีของต้องกระดิบเบลก็มาหลายเว่มั้งก็จะมาใกล้เตตุงของบางกะเกนจีละเป็นเนี่ยตัวลายของเป็นอีมุดนวมตักสนายแล้วไว้เจียงลุงเป็นเฮียงเว่กะลุงซิมคัดกิโจตักแล้วเห็นตัวหนุ่งนี่ปีบ้างแกนหลายไหมลังกะแกนสมแล้วครับหนุ่งนี่ปีบ้างเป็นกิคอมจีแหละ
กิขอมจีเลยนะอัตัวเป็นอามาจงเบลอาหารเจียมมาขัดเลยเห็นอะไรยังจังกันเด็กตะกันลามตัวละกิลาไม่นะมาจงไปเพนอัตัวเล่หอยบางหนูแต่ปอเลยนะองกายก่อแบบมั้งกระลุงซิมขัดไปอดัมหม้อของที่หอยบางหนูทหารมาขัดเดินกายกอบจีเป็นซอมกอบขัดได้จีเกกระลุงขำมาตักเปียนหนุ่งได้ปีนมั้งตัวเจ๊ก็ยังให้บางจีเปออกมาทำจีกระลุงขำมาไม่นะอย่าดิดังงานโตโตเทเห็นอีมุดจงนวมตะกาอีมุดมันนายแล้วว่าเห็นฐานในเดียงมันก็ชีเดเจ๊เจ้งอากิปันเป็นดำละมังมันโนเซมไม่เวฮาเลลูยาโตไปนะองมปีนะแต่กิลังมาฮิฮาเลลูยาเห็นกระลุงสิมาเกกิดงเราตักเปียไอ้ยังปัสเซียนดำนะเป็นฐานนะเปลี่ยนตุนชีดำเซมเป็นตัวยิงสังบังใส่กระไปหัวแล้วเกณฑ์ผาโจเราแหวะเนาะไปมาแม่ดำมาตาเจจนเป็นหลงม้วนหวยมาตาเกณฑ์เจียมาเห็นตัวน่ะโตป้าหวยหนาฮิฮาเลลูยาอาเมนโตปันมินทั้งนางอะตอนตรงตาเห็นจริงจงต้นไม้ละมาจงอดัมโลนาเตต้องไกบ้างไงสุดนี่นอนเราทุกอย่างสั่งบ้างนี่กับไปอุจจาระไกบ้างเห็นอนุงัดเดียวแหละมั้งหาดมาจะใช้ต้นเบลเห็นคนละมาสักคนวันปวดยิงที่บางอะไรเบลวันบุ๋งกุกพระเจ้านี่ใจเจียกเจียมันนี่ใหญ่มั้งแล้วน่ะปัสเซียนี่น่ะดำนางเปียเห็นตัวเตะลำดังกระสังมาเป็นปัสเซียนี่น่ะดำฮิจะตักินะดำโลหิมะทะเลจงเกี่ยมเฟลโลเวอลำดันมั้งปัสเซียนี่เบลขาทัดขัดตัวอมปีมานะขัดตัวจงแกนนัวมิงเห็นอามันจงแกนนับเลยแกนแห่นละแกนตัวเตียงองแกนที่อย่างนี้นะตัวเตะขัดองแกนที่กระชี้ขัดอมลายไม่ตัวตรงลุงน้ำโกนะตัวกิไซนะเกนโกตัวดานาโกเงียจินลุงน้ำโกดิงจีอีทุ่งเงินนาขัดไอเจียงหม้อตัวเฮนะตัวเป็นเก็บังตัวตรงนี้นะอดังลุงน้ำโกนั่นดิ่งตั้มมาเฮียงจิงอีดำนะเบกลุงน้ำโกดิ่งฮิเลียนี่นะตัวเป็นเก็มันไหวหอมดิ่งจากง่ายสุดทีนะทุ่งเงินนาจงกักกี่อาเปตัวป้าจิดามินงเจียสกัดจีน้องดำสักเละบองขัดองเงาดิ่งหิงเจียกระทุ่งเงินนาหิงเยได้เจียงตัวเจียงล้อมเลี้ยกวนเมลไทยเต้นจงปอนขัดเดินเขาบางกงไหวหอมจงดิวเยี่ยมบางสิดินไก่หัวจีงเขาปีตัวตรงแปรน้องไทยเสียมุนจีนะจากขากตันไหนหม้อตัวเองนะเนมันจงฮิโลเนโลมันจงฮิโลนี่นะตัวปัดตรงลุงดำมานะตัวเป็นตุนีตัวจงองแกนนัวมิ่งนะน้องไทยเสียมันจงนักไปตั้งลุงดำนี่นะตัวปัดตรงลุงดำโกนางเงี้ยแต่หิมันนี่นะตัวนี้กี่หวนอันเตจงน้องแนกสักกิมนะเดียงนะจีตัวจงองแกนนัวมิ่งนะตัวเตียงองแกนที่นี่นะนุ่มไม่ลำเต้นจงองพวกองซูนโตเลยจงคิดซ้ำอมเลยจงมาเกยจงองดิ่งนอนเกยดิ่งนะตัวเตียงองแกนที่นี่นะลุงดำมาอย่างนี้นะนี่ฮาเลลูยาเวสกี้องชินอย่างนี้นะตัวเจ้าเห็นนะตัวเตียงองแกนที่นี่นะอาเมนจีเจียวนะฮาเลลูยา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 แม่ลุงน้ำไม่แลตัวปลาหมิ่นทันตอนตุงตาแฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอามาสายนะโนเตตัวฮิจิบังนะลุงดำก็เบียกเปียกนาจังคอมเทเดียงหุ่นมันพาของสักเบียกใจสุเมนทันนาเข้เปียกตังตาเฮนนักพิตากิลุงดำไม่โนเตมาฮิจิบังดิงเทดีนะกักิลาเมลโลหุ่นตามเปียมาเลโตปานหุ่นหอยองเกลสักนะฮิจิบาบุลปิเสียงโทเตหงลวสักหิมันินโตปาตุงลุงดำมาเองตุงเป็นยากมองแกนสาถึงต้องกิจขึ้นมาเลยเทมคัดกันนัดดานหาโตกิใส่มาอิสางกาลายะอิสางกาลายะโจไลสินก็หาหนากระป้าหาหนาจีบังพอกสักหาไม่เงี้ยกูบากกิปันหนาจังมาไอ้นะ
เกยเป็นนี่กะหาดงเป็นน่าเซลดำเซลจีดันนะอมมินะตัวคิดจังฮีดำนะอานาน้ำสร้างเห็นนะจีนะฮีของอาเต้นทรงบทไอจังจีบทสักเห็นนะกับบทสักเลยนี่ถุ่มของอาดัมดีกะสักบทเลยองค์ฮิเปลมาเลยนะก็บางมันได้เนี่ยป่วยเหม็นกะลักนะอุจงนี่ปีนี้ของเปียกนะกิเป็ดเหลาดิ้งเจียก็ง่ายสุดหลวดทุหินะฮิมาเลกาข้าสงองห้อยเทยเลวองห้อยเทยเลวจังกาลนี่องจิงตาห้อยเทยเลวเสียวฮัเสียววันจังไปกิกจะตุยองเปียตัวเต็งมาต่อนวมตัวมกิซาสันนีเบียกินนะทุงเงินไปนะถูกังเงสุงนะกระถาของตอลกระสุงของตอลลินะก็อมนวมเฮลเลวนะบังเจเลก็อมนวมเกยเสจีนะทุงเงินปุลักดิของกิฮอนจังจงปุลักเนาะมังเปะเราเอมาดินจงเปะเราจีดานี่นะอมินะกระเป๋ากระทุงเงินของจงเกยละเกยน่าจะโจเราเอจีดานะอมก็อมนวมเราอินกระตุนุจังเนะลุบหนากิเดนนายอ่านจงดูเรานะกระลูเต็งกระสุงนี่มันกระเบียงบุลคองกระขาคองนัดเรานะอมเราเกินก็ก๋วยเต็งนะจอจีจงเทเราเอเสียวเวนเต้นองดงเลยจงนักก๋วยเต็งไหนยังจะกระงองตุงเส้นนักขี้น่าจะแกนักก๋วยเต็งจอจีจงเกินเต๋อเราเราเอมากระงองตุงเส้นนั้นเรานะอมเราเอน่าจีบางเอน่าอมมันกิมกิสมาไม่แต่จังหังหอยปาดิกิง่ายสุนินะเอากระหอยเทเราจังไอหาตอกกิสายจังจีน่าลุงหิมอเปียนี่นะนี่ปีนี้ emergency ไปนะบางมาลาววยกูรูดบางมาอมเกยจีน่าจะตุยนำขัดเลนีของต้องเจ้าสักนะตัวจังหอยเทยตัวเล่าวินะตัวเจ้าอมโตวินะหอยเทยดำนางาเทยตัวเล่ามิโจกัมปนาองไปอิเสียเตที่แต่งรีบายเบลครูเซอมสูงของเป็นเกยกิมจิตากากิเมไล่ของนะตอนปั้นองคิวคอมโจเล่าวินะกิมจิตากิมโนเบียกินละมาตายงังเงินที่แต่งงานรีไวฟ์นะเสตักินอมเก็บลุกนะตัวงับบุญยิงเดียงเงินอมมินะจิดามาเบียกินไปจิดามาปัสเซียนมินอิพัดของเป็นอิลุงซิมาองทักสวกสารสันเอลุงดำหวยเสียมาลอบหวยเสียอินัดคิดเจียงอินักกิบอลพัทยนอลอินาปัสเซียนอิดำไหลตะกับลอบตะกับเบียกเปียงนาอิเปียกของปัสเซียนมินอิพัดของเป็นอลุงดำหวยเสียเป็นอิลุงซิมาองทักสวกมาใหม่นะจีบางอินะเต้าเสียเตอุปแต่ก็มาเตกินะทวงเงสักอินะดำจะโตไปเซลดำเสียงนาละงะเทยเราตัวบางเอาเต้าอินะก็จะโตตุนกาลูบางอาตัมโซสูนฮิเลจานฮิเลลุมนะตุงะกะหุนเบยนะนี่ขัดินะในนี่ของเบลตุโจเตมาอินตัวเราสูนฮิเลจานฮิเลลุมตัวลินะตัวบางอมอัลลานี่อันนี้ดูเรานะอันของอิหมายะอมเละดูเราเลยจะอีก้าของสวงว่าไปมาจีดันนะอมเต้านะก็จะเต้าลูกตุนกาลูกบางเป็นตัวอาจารย์บางเกยจานขวาอีมูเรากิมกิสลัวใกล้จะกมองเขียงเกยกิมหลวงจะเต้าไปไม่นี่จีนะเขาละจะเต้าเบยต่ำจงไปขึ้นใกล้จังบ่ก๋วยเตี๋ยวจะเต้าไปเรื่องลุงกุลนะเหี่ยงจีจังกะฮาบอมาขัดไล่กะมังเป็นองสวกเวลวาเลกะฮาบอมาขัดไล่กะมังอินะตัวกาตุนักอินหูเป็นมังองเกนพอนี่ขัดไล่นะกะมังเป็นตุนักอินหูฮีน่ายังอากียเป็นสางจอยนะตุนักอมนาหูอินหน่วยอันนี้เราห้างตัวกะมังเป็นอินหน่วยนี่อินเกนอินกิมปวดดานเห็นเกนมังหาเล่นตัวอินไม้ละมังก็หาเลยตัวกำมังหาเป็นเกนเมย์ไปสักขันก็อินน้อยว่าไปสุกันอย่าจีเมย์ไปก็อินกลางโตเขาได้ก็อินหัวกลางโตเขาได้จิกเอเตเลก็อินหัวละโลสามเราอินไปสวกินอักขังมังกิคอมก้อยอินตัวเตโลอินกวงพม่าแม่ตัวเตงเป็นภาษาทุ่มของอามินเกนอดังเตเตลในเราเฮจ่ายนกับปูเบกเกนเตเลจ่ายนกับปูเบกเตเลนตัวเตองนงเพลเก็บแล้วก็อินห่วงโลเตาดีกัจจิเลยจ่ายนกับปูนเพลเราอินคุดเจ็บสารองเงินฮีเทียแต่ก็แห่สวกมาคุดเจ็บสารเอ็นฮีเทียดินเพลเวทเราแบบมาเกนกระทอเบกจงกมวงแข่งแกนในตัวกำมังจงมาแต่เป็นกมวงเงินจะโตไปดิจ้าก๋วยเตี๋ยวหลงกุหลงจีจังตัวกำมังเป็นองกิโลวินเกนอาเบสาเป็นมังคองทุปีบางไงมังคองเก๋กิ้งเลาอาหารเป็นนาง่ายสุดนาและกมูนา
จัดลานของบางทีเลยอาลาหวยของเอลซานของอีมุปีปีอองเทปอลก็จะมาจีนเกยมังกิงะขอโลอินอายังหอยสโลอินอายังไงสุดงอบเดียตัวโลอายังตัวจะตัวไปดิจีจังอ่ะตัวกำมังองซัวกินนะกะลุงสิมาองซัวกินจะตัวไปก้อยอ่ะขัดเวบางเสียส่วนตัวจานขัดจงเบดบิลไปอ่ะเวนดตัวกะอินหัวกะบางขัดกะจีเป็นเวนดบิลจะตัวด้านเกยและเกยนเคียมาเวนดบิลจะตัวด้านเคียนดำนบตัวนากังหางดำเสียงนาตักละมุเทโลจีน่าจะตัวเวนดบิลของป้านาองเพลโจโลจีดีเฮียมองเพลโลองเอ็นฮีเทียจะให้ใส่ยันกับปุตเตปอด้านนักเก็นเคียมาตัวคิดจ้าตัวก็มังตัวคิดกาลคัดคิดจ้ากันมังคันมันแล้วมังคันมันแล้วอินะก็ไก่อินกวนบอกควอลสินี่นะโฮเทลคัดตุงตัวก็โฮเทลตุ้นน้าวเป็นบิลดิ้งเป็นเนี่ยมาไม่เนี่ยมินะอากิวคัดที่นะก็มาตุ้นนะคันเป็นตัวก็มูตั้งฮิตันเซนซิบอลแต่ฮิจีก็ตุ้นนะก็คันกิวองฮาเลยนะอาฮีน่ะอินฮาลเอยมนาสันเลียนที่ไรกลางเป็นมาแล้วอุดมไอจินกระตาแต่งกายคอมันน่ะตายผู้ช่วงมีจงผู้ช่วงไงอินปัวกระตุ้นจังอ่ะกะเอ็ดบ่เลยนักกิเพลคินินไม่เพลแต่ฮีจีฟอร์มสิลนี่อินน่ะเพลินะจีบางแต่งตัวกะลุงสิมาองกะมังองสัวกินะก็มองอินะจะโตกวยแต่งลุงกุลจีจังตัวกะมังอ่ะบิลดิ้งเล่ฮีเนสบิลอ่ะโซเดนฮิลบิลดิ้งกี่บางสโลก็จะเกินโซเดนฮิลไปดิเจียกี่บางสลัวก็จะกันสดนี้เราไปที่เจ็บปอค่ะเต้นอินกีมาจงจะตัวว่ามาบ้านโนเหี่ยเป๊กเอาไปองจิเตะดินะมาตัวหางสกิจิดาสดนี้ลุงกุเลยมาสดนี้เราไปอ้างตัวเป็นก็ตัวกับลุงกุนะกับมังจิดาเด็กก็มั่งแค่ต้องเกณฑ์ตัวล้นกับลุงเสียมาตัวแต่งองกิโลเวมาองกิโลวินะตัวเจ้าอาจจะตัวตรงจีนี่อาจจะตัวตรงนี้นะกระตุ้นเบกว่าแล้วมาจงหงบ่ซ้ำๆอาฮีดิแต่งห่วงฮีซ้ำๆมินะตัวคิดจังกษัตริย์วานุขัดอากิสามอมจีนนะยาทริสตาลซัมมิตามาตัวแต่งกงปวกดิ่งหูจีนนะตัวแต่งกงปวกนะตัวปวกจังตัวหงปวกอัมบูเลนส์ฮอลมินิเตเป็นอาฟอมุกามูจังตัวกำมังไม่เพลหมดตัวไม่เพลตัวโฮเทลกระตุ้นเอากางอาเพลกระจิบตัวเตยฟอร์มเลยตัวปวกอัมบูเลนตัวองพวกมีนี่แต่ฟอร์มกี่บังมาใหม่มากี่บังสลวยโนเงลฟอร์มโนเงลปวดซิลกำมังตัวกี่บังเซกันจีเจมาจีนักลุงซิมินตัวนี้กี่ปันนี่น่าจะตัวลุมตัวสวกจีนี่กี่กินนี่ตัวกี่ตัวกินน่าเฮียNYCคอมพิซิมเตห้องเจ้าห้องตุนนี่ตัวจงกี่ตัวกินน่าเบียกินน่ารีไวเบลน่าเซตักกินน่ามีน่าซ้อมเลยนี่จังบังกี่ขอบเตนั่นเสร็จตักนะมินะตัวนี้เป็นเฮียสังกัมนงไงบ่อยนงเกียกปีนี้ที่นะอามาจงกิคอมเทลไลปันเฮียกเขียงตุยนะตุนนะตุงปันเต็ดจิปันนาของนี่นะอาคิตุยหลวงนี่นะเกยลักยิมมาใหม่นะกตุนนิจานกิกินนี่ตัวลักกิตัวเสียวลักยิมนอเราจิตังตัวเห็นนะอามาจงอาจีนะเดทเฮลจังกับเป็นนะถูกของเอสักเซลจีบางเห็นนะกาลคัดส่งตอนตรงจะตัวว่ากรมสุงเงินได้ยังไงบ่อยเตวน่าวเละยากามลุนมาน่าวเตนองยักปีนักอามาเป็นองยักปีเกยองเกมเบคิโลอินคอมพิสิมองเจนขาตกิดิมินปัสเซียนมีเงี้ยตินะหงไปนักบ่เลยลายเสียงโถบูโตหงไปเงี้ยตินกะลุงกิมมาเอ็นเกเกยเป็นจานส่วนที่ละจานที่ละจีอีมุงไงเราก็จะเกยอีมุเบกอีมุเราเบกที่เราอามาจงอีมุจีเนไงเราอาหารเป็นเกยเป็นอันในเราก็จะตุยดอนตุยเบลดอนเทบิลก็จะตุยดอนส่วนละจานทอลปิกขายเด่นก็จะจุนทักกูตัวจุนกระทักจะเป็นเสียวันเต้นละตูกสักคนอายังอามาทานไปสักคนบางอย่างจิละคุณเล็กแค่สอนตัวเป็นอามาแล้วมาไปแล้วโอ้ยสอนเจ๊จังอามาจงอีมุงไงโลมากับขนุนซักจะมาจงอลูห้องว่าไว้วัดดานี่เอ็นนะนักพิตาลุงดำตัวจังเอ็นนะขัดเวบังอีกครั้งโนเตเป็นเทมขัดเตจิกงบางไอ้เฮียลุงกับลุงดำนาขันมากงปุลักเนาะปะเฮียกามโลนี่นะองยักปีนี้นะอุจิงในอีมุนวมเฮียมองจีนะอีมุดให้ตัวโลเกยเกนจีนในอีมุดดิเกยอะไรเกยเ
เฮลัยปันนี่นะจุมปันนี่นะเขาขังเราแต่ปัสยันถูกกิกุมดิในอิมุนโนปาเลลาเกยลูเราเดียงจินนะกันอิมุทัยตัวเราไกจังลูเต้าจินนะลูตินะอีกครั้งเราเต็มเป็นอาคอมพิซิมุเลฮิตเตงาลิรีไวเดลเต็มเป็นอามาขำโจเวตเราจิกันเทียมาอามาเป็นจูมสุงอาชอมเลนี่ของปันอาเกปันปัสยันทูปัสยันอมปีนาอาคอมพิซิมนาวัวปัสยันห้อยนามูนาแต่เขาคิกุมสุกเงียเงียตินะลายเสียงทูของคิกุมสุกเงียเงียตินะต่ำโจเอาหูกระจากด้านเป็นกะลุ่มมุนปันกระจากด้านเป็นคอมพิซิมแต่ที่เปลี่ยนมาอินะกลัวเต็งจีบัลเตลข้างอินะทุปีสลวยกันทุปีสลวยจานในทุ่มเจียงของบางปัสยันทุกิกุมเจ็ดนะตัวบางอินะอมมินะลายเสียงโถของซิมข้อมินะมาทางนาของเกนข้อมปุลาข้อมินะอามันหูเจียงถูเงินข้อมนี่จีนนะนูเกลจิงอาดิ่งมาถูเงินสังนี่จีนนะเกย์เบคิโลบอลปิสุงาอมดำโลอพอกเถึงของกายข้อมินะถูของในเซตักเงินนี่นะกะลุงดำนะคิดตุยล่วงนี่นะกะลุบก้อมินะโตปาฮิซาตะการนางหงลุงกุลขังนูจีนนะหำพาสลวยอนุวปาจงหำพาสอย่าปอลปีเตมาจงหำพาสลวยมาเกย์จงกระตาเตนางมาให้บางอินนั้นนางหงลุงกุลเนี่ยดิ่งนะทุกพังเปียกสังจิกาลุงสิมาถูเงี้ยนี่นะลุงดำเก่าๆนะจีบางนะตัวตุงองยักปีนาวเตะจงเป็นถูองเงี้ยสักนะอีดำเราจังอีเดน่าเกามองเงี้ยสามารถอีตักสาดำเราจังถูนะตอมกินเงี้ยเจ้าเราหางถูเงี้ยนักกิลุงกุลมากิเดอิมาจีบางนะอมโตนะกิมกิสมาไม่นะขัดไปจานขัดถูก็เงี้ยนะกันนบตัวเดียวจังถูเงี้ยนี่นะตัวปลาก้อยจะตัวกับไปกลัวเสียวันนี่นะองบอลจงเห็นองดำสักดิตักตักนังฮิตเตจีนะปัสยันกาลาไล่เสียงถูอาดไปนะกาลาเลี้ยงถูมันแนวซ้อมนี่เลลีนะอาดนะตัวปลาลงงาเบลดิงในโลกให้มันมาตุงเบกะละเม็ดนากันในฮิจิวิเบกะลุงซิมาของสัวกินนะตัวปลานังลงงาเบลดังดิงในเก่งดำนาตักตะก้อยเสียวันของบอลจงดำนาตักตะของเป็นนังฮิตเตจีนะปัสยันตุงอากิโกวินดำนานองเปียกะฮิเลนางมายะนามิเสียงเท่าเตมายะลุงดำก็เบียกเปียงนางในดิจีเบกกะลุงสิมาของสัวแกตรงช่วงเนี่ยจิงสร้างจังเกาหมองไปจังมันจงตัวแต่งของแกนจังกี่บังโลเกมเบลตัวบังอาบองของโกบะดิจีเบลงสัวแล้ววินมาอายังลุงดำก็เบียกเปียงนางลุยดิจีเบกนี่นะถูเงินนี่นะตัวปัสยันนี่นะจงเลมซาอีดำดิงมาปัสยันนี่มาลำเปียงหนนสักจินะก็ง่ายสุนะอินตัวเต็งหางจงตุนีตัวปานอิทุมนะแต่ของดองตุนีตัวปานของตังตุงสักหิมันจงตัวปาตุงอลุงดำมาเองตัวหินะก็กิมมาจังอินะขัดเบจังลำเอ็ดเบกิสลวยนะตัวดานาเอามอมดิงฮิเลงกันสอดทวกนับนอลเราจีนะส่วนฮิเลจานฮิเลอีมุดให้เราอินะอีมุดให้นาจัดตังของเปียนะเสียบนเต้นหงโจไทยเราอินะตัวจังขัดเวงเงลแล้วอินะหงซุนอินะเมเนตซ้อมของแมงเมซ่ามินะตัวกับแมงเมซุนินเป็นกะฮันกวงที่กำมังมุลายละกะฮันกวงนี่เนี่ยก็มองแล้วก็ปัสสาวะฮันกวงกิจวัตรไหนที่จงกิจุยเพย์เวฮันกวงตำมันมาอากางคาดเป็ดโกหมวงนี่นะจริงที่นางอดีกจีที่เป็นนลุงอากิมเดียวของเจี๊ยองจีนแกนลุงกิมมาเราได้แกนจีนมาอายังหานกวงของมูแรงบางอย่างมังเสียที่เราเจียกี่แกนสักไงก็จะแกนบรรลุคำหัวเด่นตัวเราอาตัวเป็นคาเฟ่ตัวนิลินีบองก็เจียงเป็นเฮียประเดี๋ยวมังต้องบองก็ไว้เจียงอามาแข่งกับมังอังกังแกนั่นแหละมันตัวนี้บองก็อากาศให้เป็นตัวเดียวมุขได้เวองเจียมาไอ้เบกจิกิจิเจียแบบก็มาอีเดียเบกกิจิเจียจีดานี่นะกิมกิสมาไม่นะขัดลาเม็ดเบกกิสาขุนตำปิตาก็แม่กี่ลาเม็ดตุนกันนุยห้างตัวนั่นนุยเจ้าเป็นเราก็ฮีลาเม็ดเบกกิสาขุนตำเวปียมินะฮีจีกะกิมหลวดองตุดจังเป็นเปล่าโจโลกะอสวกโจโลไอจัง
อินความปีแต่ตัวบางมาจงกิโหเทโลกะซีดีของนาซาก็จังอ่ะกันนบตัวเดียวจังกม่วงแข่งบางจีก็ย่ำจีเลยกำของใบคักเรื่องละนูปาของอีกิเตลสาหินคิดตุยของหลวงงังเดจีกระไทยสายจังอ่ะเกยจงกำใบขาวงอบเดียวลิลุงแนวซ้ำงอบคันเรื่องจินไอ้ปัสคัดไปกม่วงแข่งกันนบตัวเดียวจังไอ้ปัสยันตาเตเป็นปัสยันนี่นะอินุนต่างนะไอ้ยาฮิโลวะฮิมันนี่นะอีหมายลำกัลส่วนไหนจงเห็นนาเข้มเปบางเปียงจงปัสยันตุงอ่ะลุงกิมนี่ได้กระเจี๊ยเลยตัวจงคาเซมาใหม่มาหมอกเป้าแกหนงจีนนะปัสยันนี่นะองดำสักดีหมอกเป้าแกหนงจีนนะนาเข้มเปบางไอตัวจงเห็นนะปัสยันตุงอ่ะเปียงบางลุงกิมเรื่องไอต่ำปีเงี้ยสร้างเห็นนะตัวเป็นมันภาษาใกล้จังอ่ะมาตัวด้านคัดของกะลุงสิมองช่วงก็ไปจีด้านในลำเม็ดไปกิสลัวใกล้จังอ่ะจีด้านนี่นะตัวตุงเป็นฮักว่ามาตะกินนะทวงเงิดปีนะกูทวงเงิดนาเบกฮิเกจะโตปันกระเจียวตัวเดนักกระเกนเถมขันตอลปักแรงขังโนเตมาจงจะโตปันกระเจียกาเดี๋ยวงากไล่นั่งเจียแมงไม่ให้ตุนนี่ตากมานะทวงเงิดสักดีจีนะอินของหงนักงากเขาเลยนะจีบางนะมินนักพิทักษ์นะลุงดำตัวคิดจังนะกูทวงเงิดนาเบกจงฮิโลมาเสียเตอุปเตปอลปิมีอันเอวเป็นปันอเลียนเป็นดงสนีทุงเงินเตะขัดทุงเงินเตะฮิจงนั่นนะอมมุนเตะคุปันนี่นะคิดตุยหลวงมาไอ้นะทวงเงินสักินะมุนตัวมาอมคนละมาอมเตะกันหนูเตะกับปาเตะของลุงหิมอยนะทุงเงินของน่าหลักสักเลี้ยงนี่นะตัวเจียงมาเลียมกันหนูเตะกับปะถังเตะนูปลาของบางอินนี่ขัดอันตั้งถูของเงินสักเลี้ยงจีบางนะอากอยมามุนเตะปันอีทูมีเงินนาเตะโตป้าดองดองอินตัวนี้ที่จะบาลุงดำโกเบียงเพียงหนังในสักตัวเบียงเลยซุ่มมินธนาเข้มเปลวต่างตาเห็นนักปีตะกินนะลุงดำไม่อินมุดเทยเรายันกำขอลิมเราเจียงเห็นนะอันของอีดูเราเจียงมุดเทยนะจะตุยขัดเวตัวมุดเทยนะจะตุยหงสุดเป็นเมเนจซ้อมของเมียงเมนตัวคิดจังหงเปเซลินะหงโจเทยนอลอยนะตัวคิดจังเวขัดตังหลีตาหงเปียงหัวเป็นมาหงเปียงหัวเป็นหงโจตัวเราองโจตัวเรามุสเทยตัวเราใกล้จังอ่ะไงสารเกียงอ่ะมอเฮปีนาต้องเงี้ยสักหลายแบบองโจเวทเราเกี่ยมุเราฮิจินะเกี่ยขัววากเซลที่มอจินก็แค่วันตัวนายไม่จังอ่ะนายเน้นเซลนะขัววากเซลนี่ตุ่มเซลจิดันซูนละสอดจานละสอดจิดันนะอมินะหงเงี้ยสักนะองเป็นหนุ่มน้อยเราเอ็มมาเสียวันเต้นเขาโลตาจินนะอามาดีลาวไว้ดิจินนะอาจจะตุยนะตอมเป็นหนุ่มน้อยเราจีบมจังน่าสลวยมาน่าสลวยไอ้สารเคียงถูงเงี้ยสักจินกะเขียงของอาเกนลุมสังออกจีบังน่าอมินะตุยนะปัสยานินะอีทูมิเงี้ยนาเตองดองอินอีจะตุยจะหาเตกูนอเราอินนิตากอีบุตุนองอีมุสักจิงสังองปองตัวเปียกใจสุมินธนาเข้มแบบต่างตาเห็นฮาเลลูยาฮาเลลูยานักพิทักษ์ลุงดำเมกตุนีลุงดำก็นั่งไปกัวมาเข้มเปวินเดนจังอันกิลบาตักินนั่งเน็กสักุนจิกระตอบนาดิงนะบางกิมาหอยพัศยันจิตลอมเตจะยนกวยเตต่อพัศยามินพันนางในนุ่งอิลำไปเทนาอิขมุเทนาอิมุเทนายันกำลิมเทนาพัศยันหางอหินาตัวปานะทักินนั่งเตลสักลงพอกสักเสียมอหิมันตัวปาตรงอลุงดำเอง
งขัดมังให้เราเจเดินเต้นต่อยนี่เองฮาเลลูยาตุนี้ลุงรำกนี้นะจะมัวงี้นะซงทุกเอ็นดีกว่าแต่งยาจีอังดงงี้นะเกี่ยมันขากกบกี่จังเกี่ยขากเกี่ยมันปาลสัตว์ที่นี่งี้นะกะจีนำนาโนกวนเย็นเดลุนนี่ปีนี้ตกิตัวหินหุ่นตำมินกว่ามาเกี่ยกปัดกว่ามาเป็นกันกะจีหินอายังกันปาลสัตว์หิงจีตัวอามาวินกวนซงกว่ามาหุ่นนาขัดดิ่งองเกนเกี่ยขากเละโอเกลกิกุมนาฮีนะเกี่ยทุ่งบังหินเตจิเละปอลปีซงนี่ปีนี้ฮีนะเกี่ยนาเวเวจิไม่นิโมนอสอดดีตัวขัดนาตัวองเกนนัวมิงเอจิตัวขัดนาจิพดนี่นะขัดนี่ทุ่มลิงากุใช้เย็ดกว่าซ้อมตุงเกี่ยเพียรซงนะนะตัวขัดตัวเจียงนะตัวนี้นะลุงดำกูนาโตกิตัวกินะโตปานเล็มเกลนาสักลำเตเป่าจินดันเลโตปานเล็มเกลนาหางมาอินซงยะขวลปันนี่นะกอลกำปันพิลนัสินเสียขายเล็กเละปาร์ติมอลปันตางกิมสันอินซงองเทปีมันนี่นะอ่างตั้งฮิวงจิตัวเงินนัวมึงไงนั่นนี่มันดิ่งสินวัวเลยตัวงตรงนู้นตรงเต้นเทยเราดิ่งจะเสียขายเล็กเป็นเตดิมปันฮีนะดอกเทยสินดิ่งโออาร์ซัวI-20 วีซ่าโตโอ้ยเราหิมะมาต่อI-24ไฮวีของตัวเฮลขายมั่วI-65จิมุนรวยจังตัวร้านเห็นอังง่ายอังไปฮีนะลุงดำมาฮีแต่อยากกิมสันเป็นในปาร์ติมาลาอมฮีนะมาเอาปูตัวไลสีกงกิเฮลเทมันเนี่ยลุงดำฮีจิตัวซงอันนี้นางแกนัวมิงตัวจ่าทุ่มนะมีฮิลดานตกใส่ซงกิคุมตัวนะเกี่ยบังมินใบบางจากสังนาเลยหุ่นกังเลยฮิลำดานเนี่ยนะพุงอาสับดานมาอินะกังไอสุดไอมันเนี่ยนะพุงอาสัมขลวาใบบากิสับเป็นพุงอาสับจามาอีกังไอสุสักเทดิงจีตัวซงมีสับตะกิใส่กิเบลโลฮีจีตัวอินะอันนั้นลายนะตัวองเกนนอมึงแต่อาจจะมาอันนั้นลายซงถูตัมปีตักถูเงสักนะฮิตุยนับตุยโตถูเงินอินะนิสาอาคุมอัลสินิโมลำเป้าดันเละจะมีเป้าดันเละอาคุมอัลตัวเวนะซุมเลปายตัวเวนะตัวซงนักปีตักเห็นะกิลุงดำมาฮีเกณฑ์เบลนุ่งนี่ปีมาซงทัลสานเกณฑ์ขายนะกลุงดำนาก็เจ็บเตนาลายบูเป็นกังไงสุดๆเตองเปเตกลุงดำนาก็เจ็บเตนาฮีนะองเปโลเตก็เจ็บเตนาฮีเปกันจิขมกฮีนะฮีเฮลโลโมเกี่ยมากำเฮียลเซลก็จังตัวไอ้ยังไงนะตัวปันองเจ็บเตสักฮีจิตัวกูกำมังฮิลขาวัวเลยจงโมอันนั้นลายนะบวยปีมาโมโตลุงดำดำมุดจังไงนะองโฮเกเซียจีขาจงอมดีฮีไวบ้างะฮัลโหลเสียจงนินกวยจงนู่นดำปีองดาองลายนัดปีหนคัดอมดิ้งไอ้นะที่บางจังกี่พอคัดให้เราจีเจียดไอ้มันนี่นะตัวเป็นหัวลางไปจงไปเราออนไลน์ปันนี่นะหมายละมะจะง่ายเต้นจงตัวเป็นน้องซันเสียมดีงูกิจินเราหนาแต่น้องไม้สักดีหัวจีจงตัวหังเกนนวมหลายไงตัวจังนี่นะอามาเกนเตลุงดำโกนาตกใส่แบบมาเกนเตมังนี่นะเกี่ยงตัวมากกจีทุกเงินล้างนาลุงดำเงียตาทุอิงเงตมันอิงลุงดำโกนังเงียจีเตเป็นทุดังตกิบังโลอินกวนใหม่ลุงดำบอลลาจีของโทกิลาเป็นกอสลาจีของโมไอกวนมาอีไวหอมพอฮีจีเกินกระเกนหินโกซงมาลคัดซงต่างโลหิงจีตัวเป็นยี่มาอีหอยสังมาฮีตัวไอจังตัวตกใส่ซงตัวร้านมาฮีนะมาเกนสาตัวตอมขัดกองพอหินตัวจังนะจิงตกใส่นะอดัมโลอีนะดำโลจีฮีนะมาเป็นอลุงด้วยฮีนะอลุงดำนา
อดานาคิดวิลวนนาเตซงagain het low again chiang hi ma ke ye sipet ma ve ngo chi chiang a ong pulak hia hi mo kai chiang a to hi ke le a ko keng nam a le ko nam hi le a at lima dam ke ve ngo chi a Facebook ของอาคาดิ้งจะต้องอดัมโลหีนะตัวไล่นะกิเทขากปีโลนะองซอมเตกิเทขากปีนะตัวจ้างเงินนักปีตักเงินหอยดิ้งฮีเมาโหเลยหอยเดียวจินเสียแต่อินก็ว่าเสียแต่อินว่ากับทุ่งเงินก็ไปวัวเลยน่ะซอมเปิ้ลไม่โมตัวเมาตัวนี้นี่ตากกี่หัวสินเรื่องโอ้ยไล่ฮิลเดียเลยอินมังฮิลเลยนะหมายแล้วมังเงินก็มังเงินก็ใช่เชียเชียตั้งอินว่าทุ่งเงินอินตัวนี้ก็ต้มเนื้อก็มันรู้จังกี่ทุ่งขวดกระสินนาครับอามินะอินควันปีเตะแข่งอ่ะโอ้ยไล่เอ็นเอวเสียมั้งไปจะปะตองไอ้ตัวฮีน่ะนี่ตากไปฮิลายอินปะนะอินควันปีเต็นตรงนายโลโมจีอินตรงนายโลจีแรงลงนวมเราเดี๋ยวไอ้เจียงอ่ะอาจจะเรากินไอ้เมื่อฟุ้งของอ่ะตัวอารมณ์นวมสวยตรงฮักสามเดี๋ยวจีเนี่ยตรงฮักลายนู้นไอ้จีแรงไอ้ทั่วเขานวมทั่วเขาฮักซาเดตจะกันไม่ใช่ถูกเราอยู่นะต่อไปอินควันปีเตะแค่นูเกลจึงนั่นเว้ยว่ายิ้มสายก็ยังเจี๋ยก็อินควันจากหน้ามั่วอามาแค่ไปดำโมเวจะยิ้มตักได้จีดีหอยเราเนะตัวด้านน่ะยิ้มสายทุนนั่งเงินนวักสกุลจีนะตัวมาสอเล่นตัวแต่ก็ไปสันนินก็เราหุ่นวมเราจงเกี่ยวเด่นเห็นนะตัวกิกาละยิ้มสลายนะยิ้มสลายนะของยิ้มเจียงก็ลุงซิมเป็นเกี่ยงกะละเม็ดนาส้มงาส้มงาจีดานนี่บางจิตามอจีหีนะเป็นกวนขังทุกของไงชุนเกยกระปูกุมส้มทุ่มเล็กกุมเกยกุมส้มเอโลกุมส้มทุ่มเล็กกุมกัวกุมส้มลีกีมังนุเซียจีดานไงชุนโตกะอูเล็กกุมส้มมาเล็กกุมกัวเฮียตุนที่น้ำมวงเต็งตุงนี่นะสานหอยลังนุเซียจีดานไงชุนโตนูก็บางจีเดียโมเกยไงชุนน่ะลำโตองรู้ทันได้จังอีตอมนะตัวเฮของสวกเพียรินบางตะโมจีดานากิไงสุนเกยนะบางเราคัดเลละบางจิมองดีจีอิลุงเซอมินลุงซิมเป็นเบย์มาชินีตัวกอมกัลลักจงบางเราคัดเลจงจีนบางอาจากเลละองไม่สักว่ากินเกลจึงป้าบางเงินไอ้ปอลปีขององมินจะสักงบไหลทำไมจีดังกันเลยเชื่อมงก็ไปมั้งอีน่าจังเลยจงไปมาจะบางเราคันเลยฮัสเซโลดีไงเจ้าโม่จีนที่เทโลดีนะคือเป่าเขียวเทจีนาหินตัวด้านของกะลุซิอมเต้าโกไปตัวไอ้น่ะต้มนะเต้าปลาน้ำมินเล่นปอลปีนักขวานน่ะจีของกินต้องถูเงินเลี้ยงเหโม่กูเบ่งขวานเข็นลาจีดามันขนาดทุกเงินตัวอยู่นะตัวไอ้จังตัวบางองดำกีกจังนะปีตักไอ้ลุงดำมินป่าตรงนี้หมอเสียนนะเดี๋ยวมันทวนกินหมอกว่าไปหมอเสียนนะเดี๋ยวมันเก็บมันตรงหมอเสียนเปิ้ลมาเราดิ่งไอ้ส่งนี่นะปัสเซียนนี่นะให้บางลำเบ็ดเบย์มาหางนี่นะจัตุยอีมุสวงน่าจะเปียนี่นะอีมุเทโลจีเป็นอาจัตุยน่าจะเราจีจงหิตวันเราอีนะมันละอันนั้นไงนี่ละไงอีมุนนัวมีนะเก็บบังเลยเบลบาเป็นต้นตั้งทุ่มของกันเนี่ยค่ะตุนนาคิเทนอนเราแบบมาตั้งงาของตัวเจียงเบลตอมคันมีสิเดียปันเนี่ยนะอินบางจ่าจะตั้งนาลำอินเอกแต่เขาเทเราที่ไหนเจียงองโจดิเตะเขามาต้องกวนกูลินมาตัวฮิโรอินจีดานเจียงเชวันเตลัดนามูโลจีมาละหิมมาเห็นบางจ่าก็ให้สวกินยำจีเลยเชวันเตมองเห็นเจ้าสักดีก็ชี้จังกันหลายครั้งเรียนเจ้าหนุ่มเราอุดเราดีที่เรียนได้เว้บางห้างดำเราหมู่กี่น้องเจ้าสักกูเป็นอุดเราหิงจีบไปกันน้องเกมนอนครั้งนี้นะไม่ใช่นะเขาปีดันดีที่ตากำเป็นตัวจีนนะไอ้เละ
น้องเจี๊ยสักเตะว่าไก่นัวบังเราคัดอะไรกันเขากะหลงกิมเราดิ่งฮีตาจางสวยดิ่งองสู้ดิ่งจีจะตรงก็ไก่กะหลงหามขึ้นไหนมั้งโนเทโลกาเลยนะกว่ามาเทโลกาเลยนะเห็นมองยังส่งเมเสียขาขึ้นนะจีดันเหตุสวกขึ้นหลายน้ำมาขึ้นนี่ตัวมันเนี่ยนะตัวแต่งเข้มเปลวโตปันอีลุงกุนาเทมาใหม่นะอามาเกลซีนมันในเกตุซีนมันในเกบองซีนมันในเราเฮไอ้ทรงอลุงตังงูเบยกิตำคำจีน่าดิ่งเทโลอลาเขียนนาโตกันอากอดทุ่งเอ็ดอลากดิ่งจีอาเข็นตัดเจียงตัวจะตุยอะตอมมันมาใช่ไหมเรื่องตั้มมันจีจงจีเทียนะยังอาจจะตุยอากินาโลขัดเกณฑ์กันเนกเตะเห็นนิตากสิมาอิมุตเทโลเอลลจีขัดเนกันตัวใกล้สักเลยตัวเตะเปียกหิมอกเลยตัวที่สลังเกณฑ์ในมาให้แบงจีขัดเอาโมเทโลตัวจะตัวอัฐิเขียนเทนั่นเองทุกเอ็ดนาลุงกุลตะกาทุกเอ็ดกันเกลโกวาอิลักนะอิลุงกุลนาห่างตัวปันตัวอาเข็นตัดนี้อาบอดจากสักเจียงตัวองเปียงอินอาจารย์แต่งอิมุทัยนอาจิงจังอังเจียไอ้เวแต่มันเนี่ยนะขัดเวเตมีเตนอัตเตลโลเตนเกลสีบองสีกันสีเตอิระโมนามาฮีดำสักฮีจีอาองลักสักคดีฮีตัวฮิโลจอยนะลุงกุลนาเลียนลัวเบยดงจีนาดิงเทโลอีฮิเทโตปะอิละอีปูโจอีเปียกเขียดอิละเขียดเป็นอินการนินอตัวขี้อาการจงสอดปีนุงทะเลอยู่ทางกันบักอีดมาเสียเห็นมาอินจะกับปูขุดเจ็บเป็นตัวให้เรียนให้แบบมังมออัตตาให้ลูกคันเลยมาขุดเจ็บเพชรลูกเดมอมาจะป่วยมาไม่ละทุดำนาดีงาป่วยมาไม่มังฮีนะตัวมังเกนของนูอัตตักของอันลักสักการทุกอย่างผีสิงชุดสักฟงเงี้ยละสามเกนูจินมอตัวเฮนะกัจจินมนาตัวเป็นตุปันนางเซมินะเสียวอันหอมทอไอฮิซงอันหอมทอเราไว้ซงนะลุงยิมนาสินยิมนาแค่ปุกตุปันตัวลายอังวาดหมายสักไอมันนะทางปีตักลุงดำนาอากิโกฮิที่เป็นลุงดำนาโกไฮสคูลมันนี่นะเบชลามันนี่นะจูเอสตุงนี่นะจีเตจงลุงดำนาโกอัตากมาไอเวไอยังตัวเตนึงดันอินกิงไอสุนโลนะสีนาปันโถกิกนาจะดงลุงดำโกนาอหินาตุนีนะปุลากสักหิงโอลัมปันนี่นะตัวมันนี่นะตัวนี้นะอินเอกเตจงลิมเทอัลลิมโลเทอัลโลเทนะหิมะเลตัวนี้นะน้องเนกสักุเป็นสีนาปนาลาซารัสอัฐเจียงดานาลุงดำกนาเบียกเปียกนาน้องเนกสักดิ่งหุยฮีจีตัวเต็งเกนอัตมินองเกนี่ไงขากไปนะสีการเผาอินะนั่งดังนั่งเกนขายอย่างนี้นะตัวไอ้เจเลยจะอาเกนดิ้งทรงอุเลนดาวจะมุงมาส่งเกนวันดิ้งบ่แต่จะจริงลำปันชิเลงมาอเมริกาบุรุษมาอันนี้ทรงงอาปามุงอาปาตัวลายวิลมจมเรียนอาปามุงเตะทรงแต่จะเสียจินเท้าแต่ต้องเมากินนายมาลายแต่จะวงบ่ส่วนมันหนีส่วนเส้นวงใช่ไหมแต่นะฮะแต่กลัวอามินิเกนนอนเกนินม่วงลำจีแรงอาปูเตตักเตอาปีเตตักเตทรงมั่วจีบังดานที่นะตัวจังขัดองค์กายแหละจินนะหอมดีนักเกณฑ์สังนบดีทำไม่ได้กว่ามาฮิเกนูนูปันเกนุนกัจจิเฮนะกิจิงเราฮิเราหางนะตัวแต่งเกณฑ์องเกณฑ์เบสักยังไงเกณฑ์เขลหอมเขลสักเขลอมเละนูเตมาอินะองฮิลอากิลอมบังองฮิลาหมายสักตัวเต็งหมายสักน้องเกณฑ์ดีหูตัวเต็งองเกณฑ์นี่ไงตัวปานมินทันนาปะตอยนางาตอนตรงตาเฮน
pa hoi na mu hi manin lungdam ma hang in aban yen non kini na obritin danin painin por pilampan lungdam ko na upapi pa sumang samniให้เลยลุงดำไม่ตัวปานทุพองเปียนะหุ่นเตะปัดปานินะอะไรจังตอบตันดงองค์จอปีนะตูนี้นะอิมุงาเงยลุอิมุปักลุยะจินตั้มปีจงในหางนะฮิเชียงจอปีตัวปาตัวลุงดำก็มาสาหังตัวฮิเชียงนะตูนี้เป็นลุงดำก็นาโตฮิไซนะลายเชียงทุ่งสวงอาเกนมาบางนะลุงคำนักความปีละเม็ดนะคงเปียงสวกสักตัวปาตัวอามาสานะลุงดำก็หางเอ็นะเดินเอาเงินเชียงนะนุชิงไงจงนะปั๊มมัวไงจงนะอีกขัดเสียดปีมาตูนี่นะลุงดำนานี่ไอ้มันนี่นะเฮียองไปเข้มปุอีลุงดำก็นาเข้มปุตัวบ้านองสางไอ้มันนี่นะลุงดำก็พาหังตัวคิดเชียงนะฮิลุงดำก็นาต้องใส่นะทำผ้ากระซ่าปั๊มมัวเตเฮียจินตั้มปีจงไปเป็นทำเราวินะเสียขายเล็กไอ้จงนะต่างกิมสันไอ้จงนะองเคียวเทนะหุ่นนวมเละเข้าหุ่นอาคีปันตัวปานหุ่นนวมตั้งจอปีไอ้มันนี่นะฮัมพาจงกษาตัวคิดเชียงนะนุชิงเป็นเดนาเซียส่วนชิดดักนะมิกิมามิจิตักมาขัดหินะอเบสาหุนินะหุมเซลเวงะอามากายปีหินะลุงด้วยมามีกว่ามาไปตะเกเลจงอาตาเตตองกิหินตัวเลียนะลุงเกเฮลวินะตูนีลายเสียงโทซิมดิ้งจีของไอ้จนองมากายนะฮิบังนุปีทุปิตะเกจิจะกะเอ็ดขัดหินะปั๊มวงเป็นฮัมพมาไม่นะอันนั้นนาอากิมมานังวันอาเกนเฮลโลขัดหินะนุปีหอยมาขัดจีหอยมาขัดอ่างไอ้มันนี่นะฮัมพาหินะขันสาวมาดิ่งฮีจิตุนีนะปูลาขี้ยังไงบางไอ้จงนะอีปูใจย้อนกับปูเป็นมาตัวกว่ามาเฮนอนเราดิ่งเฮียงฮาเลลูยานี่นะตู้จิงเป็นกูตัวเทโลใครเจียงว่าอันบางอันเป็นคนละใครแบบบ่นี่นะบางไอ้จงนะปอลปีนะอิงจัดไงสาอมมาบางนะเฮียบางนะลุงดำกูเตเลสส่งเป็นหัวมีหิมานินะองเปียสักดิ่งนะซีเนียปาสตาเสียไม่เกี่ยวงกาโตเฮนลายาปั๊มวงไอ้จงนะนุชิงไอ้จงนะใจสุมินโตองซานสักดิ่งนะอาสัมเฮียงปอลปีลำปันลุงดำกูนะฮิตเตอร์เกนฮินี่เลยตัวหน้าบ้านตัวนี้ดงดำโกนังนี่เต้นกวนอดีตทุงเอสังนาเสียส่วนโขปินะนี่เห็นละตอบนาอดีตได้อันกวงอดีตไอ้ทรงนี้นะมาเอาไว้แค่นปมอาพินี่นูเกลจิงปอลปีนูปีเต็งเข้มปอลักปันอจิดำเป็นข้าทีบอลุงสุจงหัดเป็นลามจงหัดละสักนาเข้มเปวะเฮนะอีหัดเป็นลายตักจีอากินาเทฮีอินนูอจินัดนีนะป้าดำโลฮีนูอมโลตักเชียงนะปามิตะกว่ามาคิมเทลวินะเกลงไปมาใส่ตัวจังบองไปอินองดำเกลายเปี้ยวมาเลยบางตึงไปลายตำกิเทลวีไอ้ตรงนี้นะดำนาโตปานลุงดำนาลุงดำโกนาโตตัวนี้นะเบียกเป็นนางเปสักโตปานมินชนะเข้มปุตังตาเฮนลายเสียงทงมุนขัดองซิมนิ่งนะ
thu tam gen non loina lai puai lak ngam za ding na thu ngen ngai tu ni mo biak pia na ding in lungdam piak na hong pai pi mi in ke hong pa toy a hi ka thu amang mi te khem pe ka hon khiding hi ibek na ding to ni akigen khem pe kiching ka sa a ilungdam ko na tau pan zong ong san sak hin ding na ke bang na lian pi kanai a tunia lungdam ko na a bong akigo abong zong ham pha saing bong khong apula si tam pe main ma to mi kilo te mok tha go pa si yong tham pe main pasien tung ai lungdam ko na ki go in ami siang no ten ne khom di chepet a sang yat jong abong ya jong ham pha sai nge hi ipol pi sunga i kho sunga lungnam ko biak pe na akizom pai so din to pan thu phang pe ta hen tu pa hong pia Abraham pa sia tu pa hong pia Isaac pa sia no tu pa hong pia Jacob pasiano ko lungdam nong piak tu pahang ko lungdam to pa nang tung lungdamu ko lungdam to pa nang tung lungdamu ko lungdam to pa nang tung lungdamu ko lungdamu nong piak tu pahang hi intek te ya pamwang te nu ching te ilungdam ko na ilungdam pi a lungdam e ko pi lai di a to ke tak chiang ina adam na hanga sina guam thuk sung pan to pa in azialam khut to ong kai thau ki longnam ko na hi a ai zong ina amau tunga thupa tampi tak zong ipenuam a den again sama abangna Malaysia zong nu te sangam te on khat hilam ung zuan ding na to ikai ding zong khat om idei sak zong khat om ai chiang naw te zong sang ka lai zong hina amau tunga idei sak bang thunget na zong thupa piak na zong inei di a sia te ai zong ina popi mi te khon nga thei amau lu tunga khon nga thei yomal zong thu inget sak di a atom na amen chi thein kin kong khop di a anne ina i hun te nuam tang jang to ni chi thong ge nuam ing ibekina thunget na hun jang khom ni amayong pai ve wala mo anuam din a he thungen khom nei le wang lian in min than na khem to kidim in awang lian het lo athane ma zong khal ma te ong donin namin nau ta bangin to pa nong kema nong chinga na tu te bang nong huaya to pa na tunga lungdam thu kong ko hi kadam lo lai ta khun to pa dam na mang pa pasian nang ma kong ki samua ko le ko kidam thei kidam sak thei lo ka hilai ta kun to pa nang ma kong ki tang sam nang main jong na gena dam lo te za to ki sam hi na chi hi oh hallelujah amen nugel ching o adam lo na hangin lamet bein hilei tunga zong human pha zang zonol lo za khop ni ming lampang pan lamet be hun lai takin to pa o za to te khat khit khat sewan siama te kyang azuan in za tui hoi pen za hoi za ha hoi pen te ne in don phialma ta sele tua te tunga dam na om loin himale to pa o nang ma khyang dam na om lam o lung sim kitam zan mi te nang mana sim mo lo lam to pa
โอนาตานูตุงตนเลโตปาโออามาดีงานาตักปีโตทุงเงินมีเข้มโปเตมายาโตปัดดำน้ำมังปัสเยสุนะฮิลำนงกิลัดสักนาหางนาตุงะลุงน้ำชูกงโกไอฮาเลลูยาอาเมนนังมาตุงะชูเงตากินนังมาตุงะละเม็ดนาโกยตากาบางหางเฮียมสิอนุงตาปัสเชียนฮีอินนาตาเทวนุเสงเอโลนะฮินามันนะฮินาฮิไอมันกะลุงอดามฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนอาเมนโตปาโอนังอมโลฮิเลจินโอโตปาโกเตไลซังนามินเซดิงฮีนาโปลเปียนามินเซดิงฮีโอขัดเวเวนังมานังโอนโอ้กลัวมันเบียกตาองสนอนโลดิงฮีฮิมาเลโตปาเบียกตาปัสเซียนฮีนาเตเลโตปาอนุงตาปัสเซียนฮีนาตนงกิลัดสักมันนาตงอนุนัมชุกงโกฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมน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 ลุงดำโกเบียกเป็นองเป็นมีนเกียงป่าโตยฮีนาจียาโอฮิเลตุงฮักษณะตั้มเซมเพียนมาตเซเลนาชุพาเตเลียนเซมโอนังมานุโฮปีนักโกเตนงอมปีนักคุมเซมเซลาคิสามาบังอินโตปาเวซีอันตุนีนาโตปาโอยาปมวงเตนูเกจิงเตอินกวนซุงเบกะฮิลวินปอลซุงะอูซุงนาอูซุงะควาเลตุยซุงะna hoi na le na happy na nang manasem na lam nang te hanga lungdam na tuniin kipulagin kitang ko nang mamin ong kitang sa kahimanin to pa hiteng kem pe to pa nang made na hidingin sin to pa kaumua o hallelujah hun bay sain o za to ti alung kham na haksan na le lamet ben ko mu hangin to pa o dam na le lamet na kem pe nang matung adim no mahilam na ta tele na misyan o tema nong pulak man natung alung nam tu kong ko ki ko hi tunia lungnam ko na biak pe na khem pe wa hi songin o to pa nang mana sem pa sia khai lek tung to na nang ma thu thuk te ka zak te wa khipan biak pe na phan na biak khen na bang kim khem pe te tu tan chiang nong zo pi man na tunga lungnam thu kong ko hi o to pa pamuang ten to pa o nu ge chingi dam lo lai takin dam ding lungulin lung sim kitam khamin to pa thunget na te na don na te le dam sian tho na ha na te angei ban na te o hi te khem po manang makhut mai chi lungdam ko na nita kan kuang lui na te zong to pa o asyang tho alim chiong san sak bek tham lawin aza tambin to bang jip sak kikin la mai lama main kwan sunga o to pa thupa lungdam ko na kizom to suak pai suak ding in zong khat ven he pe na kongen pha pha hi ane azang di mal khache tung taksa khache na din chupang piak sakin la ase ma bor gim mi mal khache tung azong nang ma chupam ta hen chi in Jesus Christ nang ma min to thu ko ngen hi amen lung na me to pa thu pa